ที่มาสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับมนุษย์ในการที่จะใช้ประโยชน์เนี่ยก็คือหลักอริยสัจสี่เพราะฉะนั้นพูดโดยรวบรัดก็บอกว่าเมื่อถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะพระรัตนตรัยก็จะมาโยงเราเข้าหาอริยสัจสี่ทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการกับชีวิตและปฏิบัติต่อสิ่งแวดล้อมได้โดยถูกต้องให้เกิดผลดีแก่ชีวิตและสิ่งที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทีนี้ว่าพระรัตนตรัยโยงเราเข้าหาอริยสัจสี่อย่างไรก็มาดูที่คำว่าธรรมะนี่แหละเพราะว่าอริยสัจก็บอกแล้วว่าเป็นการนำเอาธรรมะนี่มาใช้ประโยชน์แก่มนุษย์อันนี้ธรรมะนั้นก็ได้พูดไปแล้วว่ามีความหมาย4ประการถ้าเข้าใจความหมาย4ประการนั้นเวลาพูดถึงคำว่าธรรมะนี่ก็จะมีภาพที่เกิดความชัดเจนในที่นี้ก็จะไม่ไปทบทวนความหมาย4อย่างของธรรมะอีกเอาเป็นว่าง่ายๆก็คือว่าเราเนี่ยมีชีวิตที่เป็นธรรมะด้วยอยู่ท่ามกลางธรรมะนะเห็นว่าเราจะต้องปฏิบัติเป็นจริงเรียกว่าธรรมะอันเนี้ยนะมีความเป็นไปอย่างเนี้ยก็บอกแล้วว่าชีวิตของเราก็เป็นอย่างนี้สิ่งทั้งหลายก็เป็นอย่างนี้เราดำรงชีวิตท่ามกลางสิ่งเหล่านี้เราจะให้ชีวิตของเราดำเนินอยู่ได้ดีเป็นไปได้ดีได้รับผลดีจะคือสิ่งแรกที่มนุษย์จะต้องเข้าใจเลยว่าในการเข้าไปสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆนั้นเราจะสัมพันธ์อย่างไรจึงถูกต้องถ้าเราเข้าไปสัมพันธ์ด้วยความอยากความต้องการของเรามันก็จะมีลักษณะเป็นตัณหาแล้วก็อุปาทานตามมาแล้วก็จะได้ซึ่งความทุกข์ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเราไม่รู้เข้าใจความจริงของมันถูกไหมการที่เราจะปฏิบัติต่อสิ่งเหล่านั้นให้เกิดผลดีกับชีวิตบอกแล้วว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามธรรมฉะนั้นเราจะมาเอาแต่ความอยากความปรารถนาของเราไม่ได้หน้าที่ของเราที่จะทำที่บอกแล้วว่าจะต้องทำให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของมันที่มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยเป็นต้นจะทำไงให้สอดคล้องได้ให้เกิดผลดีก็ต้องรู้เหตุปัจจัยนั้นรู้ความจริงเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนจากการที่มาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสิ่งทั้งหลายด้วยตัณหาอุปาทานเปลี่ยนเป็นเอาปัญญาเข้ามาใช่ไหมเจ้าตัณหาอุปาทานนี่เอาความอยากความยึดเข้าว่ามันไม่ได้เกิดจากปัญญาไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นมันมาจากตัวสำคัญที่เป็นฐานรองรับอยู่คืออวิชชาความไม่รู้ฉะนั้นถ้าสืบก้นบึ้งลงไปจากตัณหาอุปาทานก็คือมีอวิชชาความไม่รู้แล้วไปสัมพันธ์เอาแต่อยากเอาแต่ยึดจะให้หมายมั่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โดยไม่รู้เข้าใจเลยนะเพราะนั้นอวิชชาตัณหาอุปาทานก็มาเข้าชุดกันนี่เพราะฉะนั้นก็เราก็จะเปลี่ยนแปลงใหม่ว่าเราจะต้องการให้เกิดผลดีกับชีวิตดำเนินชีวิตให้ได้ผลดีนะสิ่งทั้งหลายมันก็เป็นธรรมชาติของมันอย่างเงี้ยมันเป็นไปตามธรรมคือความเป็นจริงตามเหตุปัจจัยมีการที่เกิดดับไม่คงอยู่ในภาวะเดิมมีการเปลี่ยนแปลงเป็นไปอยู่เสมอนะเราก็ต้องรู้เท่าทันความจริงเข้ามาอันนี้นะแล้วเสร็จแล้วเมื่อรู้เข้าใจความจริงแล้วนะเราต้องการจะให้เป็นยังไงเรากำหนดความต้องการอย่าไปอยู่ใต้อำนาจความต้องการแล้วก็ไปศึกษาเหตุปัจจัยใช่ไหมศึกษาเหตุปัจจัยจับเหตุปัจจัยได้นะเราก็สามารถปฏิบัติต่อมันให้เกิดผลดีตามที่ต้องการนี่เรียกว่าเป็นการสัมพันธ์ด้วยปัญญาก็เปลี่ยนจากการที่ว่าสัมพันธ์ด้วยตัณหารวมทั้งอุปาทานและอวิชชาด้วยเนี่ยมาเป็นความสัมพันธ์ด้วยปัญญานะความสัมพันธ์ด้วยปัญญานะก็จะทำให้เกิดผลที่ดีแก่เรานะก็คือว่าหนึ่งก็คือว่าเราเป็นอิสระจากการที่ว่ามองสิ่งทั้งหลายเนี่ยรู้ตามความเป็นจริงว่ามันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันจะเป็นยังไงก็ขึ้นต่อเหตุปัจจัยนั้นมันไม่ขึ้นต่อความปรารถนาของเราเนี่ย
เราจะพ้นจากอำนาจความอยากหรือตัณหาของเราได้คือเราจะไม่ปล่อยใจของเราให้มันขึ้นต่อไอ้ตัวความอยากพอเราตัวของเราพ้นจากความอยากมาได้อยู่ได้ปัญญามองตามความเป็นจริงก็จิตใจก็เริ่มเป็นอิสระตั้งท่าทีที่เป็นอิสระขึ้นมาได้นะเสร็จแล้วพอมีท่าทีเป็นอิสระแล้วก็อย่างที่รู้แล้วนี่ว่าสิ่งทั้งหลายจะเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันจะทำไงก็ทำไปตามเหตุปัจจัยศึกษามันก็เข้าไปศึกษาเหตุปัจจัยจับเหตุปัจจัยให้ได้แล้วทำที่เหตุปัจจัยแก้ไขตามเหตุปัจจัยได้แค่ไรก็แค่นั้นตามเหตุปัจจัยใช่ไหมก็ต้องมาพัฒนาตนอยู่เรื่อยสิเพราะนั้นเราจะรู้เข้าใจเหตุปัจจัยจะทำการให้สำเร็จตามเหตุปัจจัยเราก็ต้องพัฒนาตัวเราตัวสำคัญก็คือพัฒนาปัญญาเนี่ยขึ้นมาให้มีปัญญารู้เข้าใจความจริงมากขึ้นแล้วเราก็ปฏิบัติต่อสิ่งเหล่านั้นถูกต้องก็ได้ผลขึ้นมานะอันนี้ก็หลักการใหญ่ก็มี2 อันแล้วนะหนึ่งมีท่าทีที่เป็นอิสระไม่ขึ้นต่อตัณหาของตนเองเพราะว่าท่าทีการมองตามความจริงเนี่ยทำให้จิตใจเป็นอิสระอยู่แล้วแล้วก็จะพ้นจากเรื่องของความทุกข์การที่สิ่งทั้งหลายจะไม่คงอยู่ในภาวะนั้นตามปรารถนามันไม่มีไอ้ตัวความปรารถนามาบังคับตัวเองเราไม่ขึ้นต่อความปรารถนาเราก็พ้นจากความทุกข์ไปได้ขั้นหนึ่งอันนี้2ก็คือเอาปัญญามาใช้ในการที่ศึกษาเหตุปัจจัยปฏิบัติกับมันตามเหตุปัจจัยก็จะทำการนั้นได้ผลดีขึ้นอันนี้เมื่อได้ผลได้แค่ไหนก็ตามเหตุปัจจัยเราก็รู้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราก็เมื่อทำไปแล้วได้ผลไม่ได้ผลเราจะไปโยงเข้ากับเรื่องความเป็นไปตามเหตุปัจจัยแล้วเราก็จะไม่ทุกข์ที่ไม่ได้ตามที่ต้องการหรือทุกข์น้อยนะนี่การที่จะทำให้ได้ผลดีนี้ก็เราจะต้องมีความเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายที่เป็นไปตามเหตุปัจจัยเนี่ยบอกแล้วว่ามันอยู่ในระบบความสัมพันธ์กันเมื่อมันอยู่ในระบบความสัมพันธ์เนี่ยสิ่งทั้งหลายสัมพันธ์กันออกไปเนี่ยสัมพันธ์กับสิ่งนี้ในด้านนี้แต่พร้อมกันนั้นไอ้เจ้าสิ่งที่ไปสัมพันธ์นั้นมันก็สัมพันธ์กับสิ่งอื่นอีกพอทำอะไรไปกระทบต่อไอ้เจ้าตัวนี้ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ส่งผลกระทบจากตัวโน้นต่อกันออกไปนอกจากนั้นพอไปทำกับไอ้ตัวนี้อย่างนี้แล้วนะอีกด้านหนึ่งของเราเนี่ยเราก็มีความสัมพันธ์กับอื่นอีกเยอะแยะนะพอความสัมพันธ์กับอันนี้อย่างนี้ไอ้ความสัมพันธ์กับอื่นของเราก็เปลี่ยนด้วยนะโดยเราเป็นไปเองเลยพอเราสัมพันธ์กับสิ่งนี้อย่างนี้ไอ้ความสัมพันธ์ของเราที่มีต่อสิ่งนี้อย่างนี้ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์กับอีกสิ่งหนึ่งนั้นผลมันจะเกิดขึ้นจากหลายด้านในระบบความสัมพันธ์นั้นในการที่จะทำอะไรให้ได้ผลดีเนี่ยเราต้องตระหนักความจริงอันนี้คือมองระบบความสัมพันธ์อย่างกว้างขวางทั่วถึงที่สุดนั้นจะต้องมองกว้างถ้าเรามองเฉพาะตัวสัมพันธ์เช่นปัจจัยตัวเดียวเนี่ยอาจจะเกิดผลพ่วงอย่างอื่นได้ผลอันนี้ที่ต้องการในขอบเขตอันหนึ่งแต่ปรากฏว่าผลพ่วงอื่นตามมาซึ่งอาจจะเกิดเป็นผลร้ายไม่คุ้มกับผลดีที่เกิดก็ได้ดังนั้นก็จะต้องมองให้กว้างนะมองให้ทั่วถึงระบบความสัมพันธ์เท่าที่เป็นไปได้อย่าคิดมองแคบๆเอาแค่เหตุปัจจัยอันเดียวนี่ก็เป็นหลักการอันหนึ่งในการดำเนินชีวิตและปฏิบัติต่อสิ่งทั้งหลายดังนั้นท่านจึงให้หลักในการพัฒนามนุษย์อย่างเรื่องไตรสิกขาเนี่ยที่มันเป็นภาพรวมความสัมพันธ์ทั้งระบบของชีวิตใช่ไหมไม่ใช่ไปพัฒนาแต่ด้านใดด้านหนึ่งต้องมองว่าพฤติกรรมจิตใจและปัญญานี่สัมพันธ์กันทั้งหมดนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั้นจะต้องมองระบบความสัมพันธ์ให้กว้างให้ทั่วถึงเท่าที่เป็นไปได้ซึ่งอันนี้จะขึ้นต่อการพัฒนาปัญญาของเราด้วยและอีกอันหนึ่งก็คือว่ามองการปฏิบัติของเราในระบบความสัมพันธ์นี้ในด้วยเจตจำนงความตั้งใจในทางที่ดีในทางเกื้อกูลอย่าไปมองในแง่ทำลายหรือเป็นปฏิปักษ์อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเมื่อเรามองในแง่ของการที่จะเป็นปฏิปักษ์จะไปจัดการกับมันให้เป็นไปตามความปรารถนาของเราอะไรอย่างนี้นะคล้ายๆว่ามองในท่าทีที่ว่าไปทำลายมันหรือทำร้ายอันเนี้ยจะส่งผลในระบบเหตุปัจจัยที่ว่าบางทีไม่รู้ตัวเองจะได้ผลที่ต้องการอันนั้นแต่เกิดผลร้ายอื่นๆนั้นในขณะที่เรายังมองความสัมพันธ์ในระบบเหตุปัจจัยไม่ต้องขวางทั่วถึงเนี่ยความปลอดภัยก็คือการพยายามปฏิบัติ
ในความสัมพันธ์ในการทำเหตุปัจจัยในลักษณะที่เป็นไปทางเกื้อกูลอันนี้จะปลอดภัยที่สุดใช่ไหมอันนั้นก็ตั้งจิตในการปฏิบัติในระบบเหตุปัจจัยในทางเกื้อกูลอันนี้เราจะมองเห็นว่ามนุษย์ปัจจุบันเนี่ยมีความเจริญด้วยวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์นี้ทำให้มนุษย์ค้นพบความจริงในระบบเหตุปัจจัยของสิ่งทั้งหลายนะแต่ว่าเป็นด้านวัตถุก็ทำให้มนุษย์มีอำนาจมีความสามารถไปทำให้เกิดผลที่ต้องการได้ใช่ไหมนี่ก็เข้าหลักการในเรื่องธรรมะเนี่ยก็คือพอรู้เหตุปัจจัยแล้วไปจัดการกับเหตุปัจจัยนั้นแต่ว่ามนุษย์ไม่รู้ความสัมพันธ์ทั้งระบบเนี่ยพอทำไปแล้วเกิดผลพ่วงที่ร้ายแต่ว่าตัวสำคัญก็คือมนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยท่าทีของจิตใจที่เป็นปฏิปักษ์อย่างตะวันตกทั้งหมดมีแนวคิดว่าจะพิชิตธรรมชาติใช่ไหมเพราะนั้นมันสูญเสียไอ้ตัวหลักประกันที่จะช่วยให้เกิดความปลอดภัยนี้ไปเพราะมันไปสัมพันธ์ด้วยความตั้งใจท่าทีที่เป็นปฏิปักษ์นั้นเพื่อให้เราปลอดภัยในขณะที่เรายังไม่รู้ไม่เข้าใจทั่วถึงระบบความสัมพันธ์เนี่ยให้สัมพันธ์ได้เจตนาดีเกื้อกูลกระทำต่อสิ่งทั้งหลายในระบบความสัมพันธ์ในลักษณะด้วยเจตจำนงที่ตั้งใจดีให้เกื้อหนุนต่อกันเพื่อผลดีแก่เราในขณะที่ให้เกิดผลดีกับสิ่งเหล่านั้นด้วยอันนี้จะช่วยให้เกิดความปลอดภัยผลที่เกิดขึ้นต่อสิ่งอื่นๆที่ย้อนกลับมาหาเราซึ่งเราไม่รู้มันก็จะเกิดเป็นในทางผลดีมากกว่าใช่ไหมก็ไปอ่านว่าได้หลักปฏิบัติ4อันแล้วนะฮะในระบบความสัมพันธ์ความเป็นไปตามเหตุปัจจัยเรื่องของสิ่งทั้งหลายที่เป็นความจริงเป็นพระไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี้หนึ่งก็คือการมีท่าทีของจิตใจที่เป็นอิสระด้วยการที่ไม่เอาตัวเข้าไปอยู่ใต้อำนาจความปรารถนาหรือตัณหาอุปาทานให้มีท่าทีของปัญญาการมองสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงว่าอย่างน้อยมีท่าทีที่เป็นหลักการที่ยึดถือไว้เป็นสัมมาทิฏฐิว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันนะไม่ได้เป็นไปตามความอยากความปรารถนาความยึดมั่นหมายมั่นของเรานะหนึ่งละได้ท่าทีที่เป็นอิสระเราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นสองก็คือว่าเข้าไปศึกษาและปฏิบัติที่เหตุปัจจัยตามเหตุปัจจัยนี่ทำการและภาคปฏิบัติอันที่หนึ่งนี้ได้ความรู้เท่าทันมีท่าทีเป็นอิสระสองภาคปฏิบัติการเข้าไปทำตามเหตุปัจจัยให้ตรงเหตุปัจจัยก็จะเกิดผลดีขึ้นตามที่เราต้องการได้ด้วยแล้วจิตใจของเราก็ไม่มีทุกข์ด้วยเท่าไรก็เท่านั้นตามเหตุปัจจัยนะสองปฏิบัติการละสามในการปฏิบัติการอย่างนี้ให้เข้าใจว่าระบบความสัมพันธ์นี้มันไปมีความเกี่ยวเนื่องโยงกันมากมายกว้างขวางเพราะฉะนั้นมองกว้างมองกว้างว่าอย่าเอาเฉพาะแคบแค่ปัจจัยอันหนึ่งอันเดียวระบบความสัมพันธ์นี้กว้างขวางมองให้กว้างไว้นะอันที่สามนี่มองระบบความสัมพันธ์ให้กว้างขวางทั่วถึงเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วมันจะมากระตุ้นให้เราต้องศึกษาเหตุปัจจัยให้กว้างขวางขึ้นแล้วก็สี่ในการปฏิบัติการนั้นต้องตั้งใจตั้งเจตจำนงให้การปฏิบัตินั้นเป็นไปในทางที่มุ่งเกื้อกูลเกื้อหนุนไม่ใช่เป็นปฏิปักษ์หรือทำลายนะก็ได้หลัก4ประการทีนี้ย้อนกลับไปพูดถึงความเป็นไปของสิ่งทั้งหลายที่เป็นความจริงอย่างที่ว่ามาทั้งหมดเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหล่านี้นะมันเป็นความจริงที่เป็นกลางๆนะมันก็เป็นของมันอย่างนั้นมันไม่ดีไม่ชั่วนะไม่ใช่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้มันจะดีหรือเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้จะชั่วหรือแม้แต่เจริญหรือเสื่อมสิ่งทั้งหลายที่เป็นตัวความจริงมันก็เป็นไปของมันตามเหตุปัจจัยอย่างนั้นนะดีหรือชั่วเจริญหรือเสื่อมไม่มีมันปรากฏขึ้นในความยึดและความอยากและเรื่องของความคิดของมนุษย์ว่ามันดีมันชั่วหรือมันเจริญมันเสื่อมใ
ใช่ไหมเมื่อเหตุปัจจัยมันเป็นอย่างนี้มันก็ปรากฏผลออกมาอย่างเงี้ยเหมือนอย่างปัจจุบันเนี่ยเราบอกว่าธรรมชาติเสื่อมโทรมต้นไม้หายไปต้นไม้ถูกตัดเราเรียกว่าธรรมชาติเสื่อมโทรมนี่สายตามนุษย์นะมองความจริงอะไรมันเสื่อมมีที่ไหนใช่ไหมมันก็มีแต่ความเป็นไปตามเหตุปัจจัย เมื่อมีการทำเหตุปัจจัยให้ต้นไม้หมดต้นไม้ก็หมดเมื่อต้นไม้หมดก็เกิดภาวะอื่นที่การขาดต้นไม้เป็นปัจจัยเช่นให้เกิดความร้อนความแรงหรือน้ำท่วมเกินไปมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยมันก็เป็นภาวะที่เป็นไปตามเหตุปัจจัยหรือแม้โลกนี้มันจะพินาศมันก็เป็นความเป็นไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้นนะใช่ไหมมันก็ปรากฏในรูปอื่นนะถ้ามนุษย์ไม่มีมนุษย์มาไอ้ความเสื่อมความเจริญนี่ไม่มีความหมายใช่ไหม มันก็เป็นความเป็นไปตามเหตุปัจจัยทีนี้ไอ้ที่มันเสื่อมมันเจริญมันดีมันชั่วมันมีเป็นความหมายสำหรับมนุษย์ใช่ไหมมนุษย์มองตีความหมายขึ้นมาเพราะมีผลต่อตัวเองตามที่เกี่ยวกับความต้องการหรือผลดีต่อชีวิตของตนเองเป็นต้นแม้แต่มนุษย์ไม่มีมันก็ไม่เป็นเสื่อมเจริญใช่ไหมมนุษย์ไม่มีก็เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้นแหละธรรมชาตินี่ไม่จำเป็นต้องมีมนุษย์นะดังนั้นธรรมชาติมันเสื่อมโทรมก็หมายความว่ามันไม่เป็นผลดีต่อมนุษย์ใช่ไหมมันก็มีแต่ความเป็นไปตามเหตุปัจจัยเรื่อยไปไม่มีเจริญไม่มีเสื่อมทั้งสิ้นไม่มีดีมีชั่วดีชั่วนี่ก็เป็นเรื่องของมนุษย์ตั้งความหมายให้มันนะดังนั้นถึงมันจะเรียกว่าเจริญนะมันก็คือความเปลี่ยนแปลงมันเจริญยิ่งขึ้นไปก็เป็นความเปลี่ยนแปลงนะมันเสื่อมมันก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปตามเหตุปัจจัยเสื่อมต่อไปก็เป็นความเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นมนุษย์นึกว่าเจริญแล้วเสื่อมคือเปลี่ยนแปลงเสื่อมแล้วเจริญเปลี่ยนแปลงเปล่าไม่ถูกนะเสื่อมแล้วมันก็เสื่อมต่อไปก็เปลี่ยนแปลงอยู่นั่นแหละเจริญแล้วเจริญต่อไปก็เปลี่ยนแปลงเจริญแล้วเสื่อมก็เปลี่ยนแปลงเสื่อมแล้วเจริญก็เปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นเรื่องของมนุษย์นะสำหรับคำว่าเจริญว่าเสื่อมนะมันดีมันชั่วก็ดีต่อมนุษย์ตรงปรารถนามนุษย์ก็ว่าดีไม่ตรงปรารถนาก็ว่าไม่ดีว่าชั่วนี่คือเรื่องของความเป็นจริงในธรรมชาติพูดง่ายๆก็คือมีภาวะที่เป็นกลางๆของมันอย่างนั้นนะแต่คำว่าไม่ดีไม่ชั่วกับคำว่าไม่มีความดีไม่มีความชั่วคนละอย่างนะครับนะความดีความชั่วมีนะไม่ใช่ไม่มีมันกลายเป็นสภาวะไอ้สภาวะนี้ต้องมาพูดอีกระดับหนึ่งคือในแง่ของมนุษย์มันก็มีความจริงในความเป็นไปในชีวิตของมนุษย์นะตอนนี้เราก็จะมาพูดในระดับที่ว่ามันดีมันชั่วภาวะในจิตใจของมนุษย์เองที่ว่าเป็นคุณสมบัติเกิดมีขึ้นมาแล้วมันก็เกิดผลนะในทางที่เกื้อหนุนอย่างนี้นะในตัวของเราเองภาวะอันนั้นเราก็เรียกว่าดีถ้ามันเกิดผลร้ายเราก็เรียกว่าชั่วนะแต่ก็ถือว่าเป็นบัญญัติอีกเหมือนกันนะถ้าเอาเข้าจริงๆถึงที่สุดมันก็ไม่มีดีมีชั่วอีกแหละแต่ว่ามันเป็นอีกขั้นหนึ่งแต่ในระดับนี้ต้องยอมรับในแง่ของการที่ว่าเพราะในที่สุดเราต้องการเอามาใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ใช่ไหมฮะมนุษย์จะดำเนินชีวิตได้ดีเนี่ยก็ต้องรู้เข้าใจองค์ประกอบต่างๆที่จะมาเป็นปัจจัยซึ่งจะใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองใช่ว่าอะไรเป็นผลดีแก่ชีวิตจิตใจของตนเองอะไรไม่เป็นผลดีในแง่นี้แล้วก็เป็นบัญญัติในระดับหนึ่งซึ่งก็เป็นความจริงในแง่ว่ามันเป็นปัจจัยส่งผลในทางที่เกื้อหนุนเราก็เรียกว่าดีตกลงนะบัญญัตินี้ยอมรับถ้ามันเกิดขึ้นเป็นปัจจัยส่งผลในทางทำลายบั่นทอนเราก็เรียกว่าไม่ดีนะเพื่อจะให้ปลอดภัยใช้ศัพท์ว่ากุศลอกุศลกุศลก็เกื้อหนุนถ้าเป็นอกุศลก็ไม่เกื้อหนุนนะแล้วก็นี่เป็นการพูดที่เดี๋ยวจะละเอียดเกินไปแต่เอาความเป็นจริงก็คือว่า
ในแง่ความจริงทั่วๆไปเนี่ยเราพูดว่ามันก็มีแต่ภาวะที่สิ่งทั้งหลายมีความเป็นไปเปลี่ยนแปลงเกิดดับนะไม่คงอยู่ในภาวะเดิมแล้วเป็นไปตามสภาพของมันซึ่งสิ่งที่เป็นสังขารก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันไม่เข้าใครออกใครนะไม่ขึ้นต่อใครไม่มีใครเป็นเจ้าของครอบครองบังคับเท่านั้นไปของมันอย่างเงี้ยเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับมันก็อยู่ที่เราและเราจะปฏิบัติต่อมันอย่างไรให้ถูกต้องถ้าปฏิบัติไม่ดีเอาความอยากความยึดตัณหาอุปาทานเข้าไปจับมันนะแล้วก็โดยไม่มีความรู้เป็นอวิชชาก็ต้องเกิดผลร้ายกับตัวเองเนี่ยอันนั้นก็เป็นอันว่าให้ใช้ปัญญาเนี่ยพัฒนาขึ้นมาจะได้รู้ความจริงปฏิบัติต่อมันได้ถูกต้องตามเหตุปัจจัยนะนี่คือการที่ว่าเราจะเอาธรรมะมาใช้ประโยชน์เอาเลยนะฮะนี่ก็คือหลักความจริงธรรมะที่ไปมีอาการปรากฏซึ่งจะมาเกี่ยวข้องกับเราและนะก็ดูความจริงของมันที่เป็นไตรลักษณ์มีลักษณะ3ประการนะแล้วก็จะปฏิบัติต่อมันตามที่ว่ามาทั้งหมดนะให้ปลอดภัยก็ใช้หลัก4ประการที่ว่ามานั้นนะฮะแล้วก็พูดไปแล้วว่าความเป็นไปอันนี้ทำไมจึงเรียกว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทเรียกว่าตถาตาแล้วในความเป็นไปอย่างนี้อาการที่เป็นอย่างนั้นเรียกว่าอนิจจตาอาการที่เป็นอย่างนั้นเรียกว่าทุกขตาอาการที่เป็นอย่างนั้นเรียกว่าอนัตตานะฮะเป็นอันว่าตอนนี้ตัดตอนไปได้ตอนหนึ่งแล้วถือว่าพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทแล้วก็พูดเรื่องไตรลักษณ์จบโดยย่อนะทีนี้พอได้อันนี้แล้วเนี่ยทีนี้จะเข้าสู่อริยสัจได้ชัดเจนขึ้นทีนี้ตอนนี้มีอะไรสงสัยไหมครับพูดกันซะก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะไปสู่อีกหลักหนึ่งเป็นหลักใหญ่เรื่องอริยสัจแล้วเดี๋ยวถ้าไม่ชัดเจนแล้วพี่พูดต่อไปก็จะพลอยไม่ชัดไปด้วยแล้วก็ปัญหาเก่าๆข้อสงสัยเก่าๆก็จะลืมไปเสียมีอะไรไหมครับตอนนี้ครับอุปทานกับข้ออุปทานตัดตานี่ผมว่าตัวอย่างที่ชัดๆนะครับอย่างกรณีถ้าเราอ่านข่าวนะว่ามีคนตายนะฮะหรือว่ามีดาวดวงไหนแตกนะฮะถ้าเมื่อไหร่ไม่ใช่ญาติของเราเที่ยวโรคหรือปัญหาของโรคเนี่ยเรารู้สึกว่าเราก็อ่านแค่ข่าวเท่านั้นความรู้สึกไม่ไปยึดถือไม่รู้สึกอะไรเลยที่มันเกิดขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่เรื่องนั้นเป็นเรื่องของญาติโดยเฉพาะบุพการีหรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือจะเป็นเรื่องของโรคที่กำลังจะวิกฤตที่จะผลกระทบกับเราเนี่ยเพราะว่าอุปทานเนี่ยจะทำงานทันทีอัตตาจะเห็นชัดเลยเป็นเจ้าพระเดชคุณก็แน่นอนแหละเพราะว่าเรามีความยึดอันเนี้ยยึดหมักหมมสะสมฝังลึกลงมาจนกระทั่งว่าไม่ต้องรู้สึกตัวไม่ต้องคิดมันทำงานปั๊บทันทีเลยเนี่ยมันลงสู่จิตไร้สำนึกเลยกระทบปั๊บเป็นได้ความเหมือนอย่างกับเข้าป่านี่พอก็เสือมาเท่านั้นแหละตัวสั่นโดยไม่ต้องไปคิดเลยใช่ไหมใครต้องไปคิดบ้างบอกเสือมาแล้วตัวเองอยู่ในภาวะที่ไม่มีหลักประกันความปลอดภัยใช่ไหมไม่ต้องไปคิดว่าเสือคืออะไรรูปร่างมันเป็นยังไงมันน่ากลัวยังไงมันจะทำอะไรเราใช่ไหมมันปั๊บตัวสั่นทันทีเลยเนี่ยหรือถ้าเราเกิดไปอยู่ในที่มั่นคงปลอดภัยนะอยู่ในที่ถ้ำหรือว่ามีกรงเหล็กอยู่ใช่ไหมนะเสือทำอะไรเราไม่ได้แน่นอนบอกเสือมาเราก็เฉยได้ถูกไหมไม่ต้องไปนึกเนี่ยไอ้นี่มันความตระหนักอันนี้มันพลั่งพร้อมทีเดียวเลยผมก็พิจารณาว่ามันเป็นการยากนะที่เราเนี่ยจะใช้ปัญญาไปจัดการกับจิตใต้สำนึกส่วนนี้เพราะว่าเรื่องมันจะฝังลึกเราก็มองในมุมกลับสิมันสะสมมาได้ยังไงใช่ไหมมันก็แก้ในการที่ค่อยๆแก้ความสั่งสมนี้คล้ายๆว่าสร้างความเคยชินใหม่สร้างความสะสมใหม่ไอ้สะสมฝ่ายปัญญาขึ้นมาสิแต่ก่อนมันสั่งสมหมักหมมฝ่ายตัณหาอุปาทานใช่ไหมโดยอาศัยวิชาเป็นเชื้อเป็นมูลเป็นฐานให้อันนี้เราก็มาสะสมฝ่ายปัญญาใช่ไหมอันนี้พอฝ่ายสติปัญญามันมามันก็ค่อยๆดีขึ้นตีตื้นขึ้นไปถ้าไม่มีอะไรสงสัยก็ต่อไปนะในเมื่อเรารู้ความจริงของสิ่งทั้งหลายอย่างที่ว่ามาแล้วเนี่ย
เราก็มาจัดเป็นหลักการขึ้นมาเพื่อให้เกิดผลดีในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในการที่ไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสิ่งทั้งหลายที่ว่าเอาธรรมะหลักความจริงนี้มาจัดวางเป็นหลักการปฏิบัติอันเนี้ยไม่ใช่เราพระพุทธเจ้าวางนะคือพระพุทธเจ้าทรงค้นพบความจริงอันนี้แล้วเนี่ยพระองค์ก็มาจัดวางเป็นหลักก็หลักการนี้ก็เริ่มจากจุดที่ว่าเมื่อกี้คือจุดที่หนึ่งก็คือว่าสิ่งทั้งหลายที่ปรากฏแก่เรานะบอกแล้วนี่นะเราอยู่ในโลกเราเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสิ่งทั้งหลายก็คือเราเห็นความเป็นไปของสิ่งต่างๆสิ่งทั้งหลายปรากฏแก่เราในภาวะที่ว่าเมื่อกี้คือมันมีความเป็นไปตลอดเวลาเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่คงอยู่ในภาวะนั้นๆอาการที่มันไม่คงอยู่ในภาวะนั้นๆเนี่ยปรากฏชัดใช่ไหมเราเรียกนี่คือศัพท์ที่พระเรียกว่าทุกข์นี่คือภาวะภาพที่สิ่งทั้งหลายปรากฏแก่เราและไอ้จุดนี้แหละที่มันมาสัมพันธ์กับตัวเราก็คือว่าเราจะมีท่าทีต่อไอ้ความเป็นไปนี้อย่างไรเราก็จะมีความทีก็คือเรามีความต้องการของเราอยู่แล้วเราก็ปรารถนาให้อยู่ในภาวะอันหนึ่งที่เราต้องการและอันเนี้ยจุดขัดกันเลยเพราะนั้นจุดเริ่มเนี่ยคือว่าเมื่อมนุษย์วางท่าทีผิดอันนี้ปั๊บเกิดเรื่องทันทีนั้นถ้าแก้อันนี้ถูกก็เป็นอันว่าหมดปัญหานี่ก็แปลว่าหนึ่งภาวะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นทุกข์คือไม่คงอยู่ในภาวะนั้นๆมีความเปลี่ยนแปลงเป็นไปอันนี้เมื่อมาสัมพันธ์กับมนุษย์เข้าไปสัมพันธ์ด้วยความอยากมนุษย์มีความต้องการมันก็จะเกิดความขัดแย้งเพราะฉะนั้นมันก็เป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายนี่เป็นทุกข์ในตัวมันและเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์สำหรับมนุษย์ที่เข้าไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในวงเล็บว่าด้วยตัณหาอุปาทานใช่ไหมพระพุทธเจ้าจะตรัสถึงว่าเราจะมองถึงความเป็นไปของสิ่งทั้งหลายมองที่ไหนก่อนก็มองที่ความปรารถนาของเราต่อชีวิตของเราก่อนใช่ไหมเนี่ยมองชีวิตของเรานี่ก็มีความเป็นไปไม่คงอยู่เนี่ยไม่คงอยู่กับภาวะเดิมแม้แต่ในขณะขั้นตอนหนึ่งของชีวิตแล้วในที่สุดทั้งชีวิตนี่แหละก็ไม่คงอยู่ก็คือตายใช่ไหมเกิดแก่เจ็บตายนี่ภาวะนี้ปรากฏขึ้นก่อนเลยในความจริงในความสัมพันธ์กับสิ่งทั้งหลายมนุษย์ก็มองเอาความต้องการมาจับที่ชีวิตของตัวเองก่อนก็มีความเกิดขึ้นแก่เจ็บตายนี่เป็นภาวะที่ไม่คงที่ไม่คงในภาวะเดิมเปลี่ยนแปลงนะไอ้นี่คือตัวความเป็นไปของมันแหละแล้วเสร็จแล้วก็ได้ความสัมพันธ์ในตัณหาก็จะมีว่าเกิดความพลัดพรากจากสิ่งที่ต้องการที่ชอบนี่ตัณหามันนะหรือว่าไปประจวบเข้ากับไอ้สิ่งที่ไม่ชอบใจนะแล้วก็อะไรล่ะปรารถนาสิ่งใดไม่ได้อย่างนั้นนะใช่ไหมแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสสรุปบอกว่าขันธ์ห้าหมดแหละทั้งชีวิตเนี่ยรวมทั้งทุกสิ่งที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานเป็นทุกข์ทั้งสิ้นเพราะนั้นต้องตัดตัวอุปาทานนี้ออกไปความสัมพันธ์นี้ที่ผิดเพราะนั้นก็เลยโยงไปหาข้อที่สองก็ตั้งหลักขึ้นมาว่าไอ้ตัวเหตุก็คือความสัมพันธ์ที่ผิดการที่เข้าไปสัมพันธ์ด้วยความอยากความปรารถนาความต้องการโดยไม่มีความรู้เข้าใจนะคือมีวิชชาเป็นฐานแล้วเอาตัณหานี่เข้าไปเกี่ยวข้องนั้นความต้องการตัวเนี้ยที่อยากจะให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นอยู่ในภาวะนั้นนี้เนี่ยที่ไปขัดกับความจริงของธรรมชาติเข้าเป็นตัวมูลเหตุของทุกข์ซึ่งสืบลึกลงไปก็ถึงตัวอวิชชาแล้วไปโยงเข้ากับไอ้ตัวภาวะข้างนอกก็คือตอนเป็นอุปาทานถูกไหมอุปาทานนั้นบอกว่าในข้อหนึ่งแล้วข้อทุกข์ทีนี้ข้อสองนี่บอกไอ้ตัวเนี้ยตัวเจ้าบทบาทสำคัญก็คือตัวตัณหาความต้องการมนุษย์มีความต้องการอันนี้อยู่แล้วก็ไปยึดไปอยากหมายมั่นให้สิ่งนั้นอยู่ในภาวะที่ตนต้องการนะและเพราะไม่ได้ประกอบด้วยความรู้นะก็แปลว่าข้อสองนี่ก็คือท่าทีความสัมพันธ์การเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายที่ผิดอันนี้ต้องแก้อันนี้การแก้ก็ต้อง
ดูว่ากระบวนการทั้งหมดนี่มันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันนั่นแหละก็ต้องสืบลึกลงไปว่าไอ้เจ้าตัวความต้องการนี้มาจากไหนท่านก็ให้กระบวนการของชีวิตจิตใจของมนุษย์นะที่มันทำให้เกิดไอ้ภาวะนี้จนกระทั่งเกิดผลในการเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายเป็นเรียกว่าเป็นภาวะที่เป็นทุกข์ขึ้นมาเนี่ยมันสืบมาตั้งแต่อวิชชาความไม่รู้เนี่ยนะซึ่งเมื่อกี้เราก็พูดไปแล้วแต่คราวนี้ต้องการให้เห็นการสืบทอดต่อเนื่องความสัมพันธ์ในระบบที่ว่ามีองค์ประกอบอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างในการเป็นปัจจัยแก่กันที่ทำให้เกิดภาวะอันนี้นะอันนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มนุษย์จะต้องจัดการให้ถูกจัดการกับไอ้กระบวนการที่ทำให้ตัณหาแสดงตัวออกมาทำให้ปรารถนาต่อสิ่งทั้งหลายในแง่ตามความอยากความต้องการของตัวเองเป็นความสัมพันธ์ที่ผิดเนี่ยมันไปอย่างไรกระบวนการของชีวิตจิตใจนะก็ต้องจัดการกับภาวะนี้ให้ถูกดังนั้นถ้าจัดการกับภาวะนี้ถูกมันก็กลายเป็นว่าทำลายวงจรหรือกระบวนการนี้เสียใช่ไหมก็กลายเป็นการแก้ปัญหาไปเลยนะหรือการทำให้ปัญหาไม่เกิดขึ้นภาวะที่ไม่เกิดปัญหาอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมแล้วภาวะนี้ก็เพื่อจะให้มนุษย์นี้นะเห็นว่ามันมีคุณค่าท่านก็อาจจะบรรยายเห็นว่ามันดีอย่างไรด้วยนะให้มนุษย์เห็นว่ามีคุณค่าเป็นสิ่งที่พึงประสงค์เป็นสิ่งที่พึงบรรลุถึงเข้าถึงอันนี้ก็เลยเป็นอริยสัจข้อที่สามอริยสัจข้อหนึ่งก็แปลว่าหมายถึงภาวะที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องนี่นะที่ปรากฏแก่เราที่เราเป็นจุดของความสัมพันธ์อันที่สองก็เป็นอริยสัจคือการเข้าไปสัมพันธ์ที่ผิดพลาดใช่ไหมคือสัมพันธ์ด้วยตัณหาเอาความอยากเข้าไปเกี่ยวข้องซึ่งมีอวิชชาเป็นมูลเป็นฐานและสามก็คือภาวะที่จะไม่มีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นนะซึ่งก็คือการที่ไม่เป็นไปตามกระบวนการที่ว่ามาก็คือมีกระบวนการที่ถูกนะมันก็คือการกลับกันนั่นเองถ้าหากว่ากระบวนการที่ผิดระบบความสัมพันธ์ที่ผิดเป็นอย่างนี้ก็ต้องกลับตรงข้ามสมัยใช่ไหมก็เป็นการปฏิบัติที่ถูกจากฐานของการปฏิบัติด้วยตัณหาเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นด้วยปัญญาซึ่งก็หมายถึงการลบล้างอวิชชาด้วยที่ว่าการปฏิบัติที่เกิดจากอวิชชาก็มาเป็นการปฏิบัติที่เกิดจากวิชชาใช่ไหมอันนี้ก็จะอยู่ในภาวะที่ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะเพราะนั้นอันนี้ตั้งเป็นจุดหมายเลยเป็นภาวะที่หลุดพ้นจากวงจรที่มันผิดพลาดนั้นเรียกว่าวิมุตติหรือความเป็นอิสระเป็นสันติเป็นความสงบเป็นวิสุทธิ์เป็นความหมดจดนะเรียกว่าเป็นนิพพานนะจะเรียกว่าเป็นความดับความเย็นก็แล้วแต่ใช้ศัพท์เรียกได้หลายอย่างก็เรียกศัพท์สุดท้ายก็เรียกว่านิพพานทีนี้เพื่อจะให้เกิดผลจริงให้มันเข้าถึงภาวะอันเนี้ยซึ่งเรามองในแง่ของความเป็นจริงเนี่ยเราพูดได้ก็เราเลิกปฏิบัติต่อสิ่งทั้งหลายด้วยอวิชชาตัณหาอย่าไปเอาความอยากความต้องการเข้าไปเป็นตัวกำหนดสิเราก็พูดได้แต่ทำยังไงจะให้เกิดผลอย่างนั้นล่ะมันต้องมีวิธีปฏิบัติใช่ไหมยกอุปมาบอกว่าเหมือนกับไฟไหม้ไฟไหม้ก็เป็นสภาวะที่ไม่พึงประสงค์ใช่ไหมก็เทียบได้กับทุกข์จะแก้ปัญหาไฟไหม้ก็ต้องแก้ที่เหตุของมันซึ่งเราเรียกว่าสมุทัยอะไรล่ะเป็นเหตุให้ไฟลุกไหม้ได้มีเชื้อมีออกซิเจนมีอุณหภูมิสูงนะศึกษาไปศึกษามาจับได้3ตัวนี่สำคัญที่สุดเลยนะจะแก้ไงก็ไม่ยากก็ไม่ให้มีออกซิเจนซะมันก็ดับใช่ไหมหรือไม่ให้มันมีเชื้อซะมันก็ดับ
หรือให้อุณหภูมิมันต่ำกว่าจุดลุกไหม้มันก็ดับพูดง่ายใช่ไหมอันนี้ภาวะเนี่ยใช่ไหมภาวะนี้ก็คือข้อสามนิโรธภาวะที่ว่ามันไม่มีเชื้อมันไม่มีออกซิเจนหรือว่าอุณหภูมิมันต่ำกว่าจุดลุกไหม้นะภาวะนี้จะไม่เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาเป็นภาวะที่เรียกว่านิโรธข้อที่สามเราพูดได้แต่ทำไงจะทำได้ก็ต้องมีวิธีปฏิบัติใช่ไหมอันนี้แหละเพื่อจะให้ทำได้ตามนิโรธให้บรรลุผลนั้นก็เลยต้องวางวิธีปฏิบัติวางวิธีปฏิบัติขึ้นมาโอ้โหต้องไม่ได้ต้องหารถฉีดน้ำต้องหาทางเอาน้ำไปฉีดเนี่ยให้อุณหภูมิมันต่ำเย็นลงมาเนี่ยทำไงล่ะเอาก็ต้องมีคนฉีดสิคนฉีดเข้าไปง่ายๆมันอะไรล่ะไฟลุกอันตรายต้องฝึกคนใช่ไหมแล้วน้ำเอาไปก็ได้ไงเดี๋ยวนิดเดียวไปถังเดียวไม่พอดับแล้วต้องมีรถต้องมีเครื่องฉีดเป็นเรื่องใหญ่กลายเป็นว่าแค่จะทำให้อุณหภูมิต่ำกว่าจุดลุกไหม้นี่เป็นเรื่องใหญ่ในวิธีปฏิบัติของมนุษย์นะพูดง่ายทำยากพูดว่าให้อุณหภูมิต่ำแต่เวลาปฏิบัติการนี่มันต้องมาวางกำหนดนะต้องมาหาทางทำให้มีน้ำจำนวนมากๆมีที่เก็บน้ำไว้ในยามปกติใช่ไหมเพื่อเวลาไฟไหม้จะได้มีน้ำสำรองใช้ทันทีต้องมีเครื่องมือในการที่จะฉีดน้ำต้องมีท่อน้ำต้องมีคนที่ฝึกไว้อย่างดีไอ้คนนั้นก็ยังแถมต้องมีเครื่องมือป้องกันตัวเองอีกต้องใส่เสื้อพิเศษอะไรต่างๆโอ้ยวุ่นวายเรื่องใหญ่นะหรือว่าจะทำให้ออกซิเจนหมดก็ต้องประดิษฐ์เครื่องมือใช่ไหมต้องประดิษฐ์ไอ้พวกสารเคมีอย่างอื่นที่จะมาแก๊สเกิดอะไรก็ว่าไปหรือว่าจะทำให้หมดเชื้อก็ต้องมีเครื่องมืออีกแหละต้องมีปฏิบัติการกระบวนการปฏิบัติทั้งหมดที่วางขึ้นเพื่อจะให้บรรลุจุดหมายเพื่อจะทำแก้ปัญหาทั้งหมดเนี่ยเรียกว่ามรรคเป็นข้อที่สี่นะเป็นวิธีปฏิบัติของคนแหละข้อหนึ่งเป็นเรื่องของธรรมชาติข้อสองก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเหมือนกันแต่ธรรมชาติที่เจตจำนงของมนุษย์ข้อที่สองนี่ขึ้นแต่เจตจำนงของมนุษย์นะเรียกว่ามันมีเจตนาเข้าไปสัมผัสด้วยตัณหาก็เป็นกรรมขึ้นมาเลยนะแต่ข้อที่สามก็เป็นธรรมชาติอีกข้อที่สี่นี่เป็นปฏิบัติการของมนุษย์เองเลยเพื่อจะให้เกิดผลตามธรรมชาติพอมนุษย์ใช้วิธีปฏิบัติอย่างนี้นะมีตำรวจดับเพลิงมีกลองมีกรมมีผู้รับผิดชอบมีจัดระบบการบังคับบัญชาเวลาเกิดไฟไหม้จะแจ้งข่าวอย่างไรและจะให้รีบไปได้ไวยังไงจะมีใครบังคับบัญชาอะไรต่างๆว่ากันไปมีเครื่องรถดับเพลิงมีเครื่องยนต์มีปั๊มมีไอ้สายท่ออะไรต่างๆฝึกกันมายังไงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยเวลาไปทำแล้วเนี่ยนะเวลาเกิดผลเนี่ยสามข้อเกิดทีเดียวหมดถูกไหมคือใช่ว่าทำให้อุณหภูมิต่ำลงไปนะซึ่งได้ผลนั้นก็เป็นการทำให้ไฟดับด้วยใช่ไหมแล้วทำลายเหตุของปัญหาด้วยบรรลุผลที่ต้องการด้วยใช่ไหมหมดทีเดียวสามข้อเลยด้วยวิธีปฏิบัติข้อสี่คือมรรคอันนี้สามข้อต้นไม่ต้องไปทำอะไรวิธีปฏิบัติของมนุษย์อยู่ที่ข้อที่สี่แต่ว่าสามข้อต้นนี่มนุษย์ต้องรู้นะไม่รู้ก็ทำไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมแต่เวลาปฏิบัติแล้วทำที่ข้อสี่ข้อเดียวแล้วไอ้สามข้อต้นมันเสร็จผลมันเองอันนี้ก็คือวิธีปฏิบัติที่เรียกว่าอริยสัจสี่ก็จึงเริ่มด้วยหนึ่งทุกข์คือสภาพที่ปรากฏนะที่มันจะเป็นปัญหาเป็นทุกข์ก่อเรื่องก่อราวแก่มนุษย์ได้ซึ่งสืบเนื่องมาจากข้อที่สองมนุษย์เข้าไปมีความสัมพันธ์ไม่ถูกต้องเอาความอยากความต้องการของตัวเองไปกำหนดนะแล้วตัวเองก็เกิดปัญหาขึ้นเองแล้วก็ข้อสามก็คือว่าอย่างนั้นต้องตั้งจุดหมายใหม่ให้ถูกต้องแล้วกำหนดระบบความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกระบวนการที่ถูกต้องแล้วก็สี่เพื่อให้กระบวนการนี้บรรลุผลสำเร็จก็วางวิธีปฏิบัติของมนุษย์ขึ้นมาตอนนี้ละมากมายไม่รู้เท่าไหร่เลยรายละเอียดนะแยกเป็นมรรคมีองค์8ประการสรุปเป็นศีลสมาธิปัญญาศีลก็แยกไปอีกเป็นศีลระดับศีล5ศีล8
ศีล10ศีล227ศีล311อะไรก็ว่าไปหรือจะแยกไปเป็นในระดับของการปฏิบัติต่อสิ่งบริโภคปัจจัย4เป็นโภชเนมัตตัญญุตาปฏิบัติต่อสิ่งแวดล้อมที่ตาเห็นหูฟังเป็นอินทรียสังวรเป็นการประกอบอาชีพเป็นอาชีวะปาริสุทธิศีลสัมมาชีพยังไงอีกใช่ไหมเรื่องจิตเรื่องกรรมฐานเรื่องสมาธิเรื่องสติเรื่องความเพียรเรื่องไปหมดเลยปัญญาปัญเยพัฒนาเป็นปฏิสัมภิทาเป็นโกศลเป็นวิปัสสนาเป็นญาณระดับต่างๆไม่รู้สารพัดโอ้โหนี่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเรื่องมรรคหมดเลยนะก็เพื่ออะไรก็เพื่ออันนี้เท่านั้นเองเพื่อ3ข้อต้นจัดการให้มันถูกใช่ไหมมันเหมือนอย่างที่ว่าเพื่อจะแก้ปัญหาแค่ให้ไฟมันดับโดยให้อุณหภูมิมันต่ำหรือให้มันหมดเชื้อไม่มีออกซิเจนก็วุ่นวายเป็นเรื่องของกิจการในสังคมมนุษย์มากมายเหลือเกินนะอันนี้เราได้แล้วนะฮะอริยสัจ4นะอันนี้อริยสัจ4เนี่ยก็บอกแล้วว่าเป็นตัวธรรมะความจริงที่เอามาประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่มนุษย์เพื่อมนุษย์จะได้ประโยชน์จากธรรมะเอาธรรมะมาใช้แล้วเกิดผลดีกับชีวิตของตนเองอันนั้นในการนี้ก็เลยอริยสัจนี่เป็นธรรมะภาคปฏิบัตินะและความจริงนั้นในธรรมชาติมันก็มีแต่เพียงอะไรพระพุทธเจ้าจะแยกแบบง่ายๆก็แยก2ก็ได้คือ1ภาวะที่สิ่งทั้งหลายมันเป็นระบบความสัมพันธ์แห่งความเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทนี่คือความจริงมีเท่านี้2ก็คือนิพพานใช่ไหมอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทนี่เป็นฝ่ายของสังขารสังขารธรรมนี่อยู่ในอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทแล้วก็นิพพานนี่เป็นฝ่ายวิสังขารอสังคตธรรมความจริงทั้งหมดมีเท่านี้เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเวลาพระองค์ปรารภว่าเราได้ตรัสรู้ธรรมะซึ่งทุรานุโพธาหรือทุระนุโพธาคนจะตรัสรู้ตามได้ยากพระองค์ก็บอกคืออิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทและนิพพานพระองค์ตรัสท่านี้นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เวลาปรารภกับพระองค์เองเอาตัวสภาวะแท้ๆเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรเอาจากพระดำรัสที่ทรงพระปรารภในพระทัยของพระองค์เองก็แค่นี้1อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท2นิพพานใช่ไหมที่เราพูดไปแล้วไงเมื่อกี้เราบอกว่าธรรมะเนี่ยเราไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายก็คือเกี่ยวข้องกับธรรมะความเป็นไปไอ้ความเป็นไปนี่คืออะไรเราพูดไปแล้วความเป็นไปนี้ก็คืออิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทก็คืออาการที่สิ่งทั้งหลายเนี่ยมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยในระบบความสัมพันธ์ของมันใช่ไหมแล้วก็อาการปรากฏขึ้นมาเป็นไม่เที่ยงเกิดดับไม่คงอยู่ในภาวะเดิมนั่นเป็นทุกขังแล้วไม่มีใครเป็นเจ้าของบังคับบัญชาสั่งการได้ไม่อยู่ในอำนาจใครเป็นอนัตตานะก็อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทนั่นเนี่ยทั้งหมดอันเดียวแต่พูดในแง่ต่างๆก็ออกเป็นไตรลักษณ์บ้างเป็นอะไรบ้างแล้วก็อีกอันก็นิพพานทุกทั้งนี้แต่เวลาจะเอามาทำให้เกิดประโยชน์แก่มนุษย์เป็นภาคปฏิบัติการจากอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทกับนิพพานเนี่ยก็มาวางเป็นอริยสัจ4ข้อเพื่อให้มนุษย์นี่เข้าถึงได้มนุษย์ก็จะได้เริ่มในภาคปฏิบัติจะเริ่มไปจับเอาที่โลกนี้ที่ปรากฏกับตนเองที่ตนจะเข้าไปสัมพันธ์นี่คือภาวะที่เราเรียกว่าทุกข์รู้เลยว่าอันนี้นะที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยมันคือภาวะที่เป็นไปตลอดเวลาไม่อยู่ในภาวะนั้นๆอย่างเดิมนี่เรียกว่าอาการที่สิ่งทั้งหลายเป็นทุกข์แล้วถ้าคุณสัมพันธ์ผิดปั๊บต้องเกิดผลปฏิกิริยาขึ้นในชีวิตในจิตใจของคุณทันทีเป็นทุกข์ขึ้นมาภาวะขัดแย้งฝืนความปรารถนานะอันนี้ก็จากจุดเริ่มนี้ก็ต่อไปก็อย่างนั้นก็สัมพันธ์ให้ถูกต้องนะต้องแก้ความสัมพันธ์ที่ผิดต้องรู้ว่าเหตุมาจากความสัมพันธ์ที่ผิดนี้คือตัณหารวมทั้งโยงไปอุปาทานแล้วก็จากอวิชชาแล้วคุณจะต้องปรับระบบความสัมพันธ์ใหม่ซึ่งจะต้องจัดการแก้กระบวนการที่ผิดนั้นหมดเลยใช่ไหมก็เลยด้านนี้ก็เข้าสู่ข้อที่3ซึ่งจะมีจุดหมายวางไว้เห็นเลยว่ากระบวนการที่มันถูกต้องนั้นจะเข้าถึงจุดหมายอะไรนี่เรียกว่านิโรธแล้วก็4ก็วางวิธีปฏิบัติของมนุษย์ขึ้นมา
เป็นระบบที่เรียกว่ามรรคทั้งหมดแล้วก็เพื่อจะให้เป็นตามนั้นเพื่อจะให้ดำเนินชีวิตไปได้ตามมรรคก็เลยกำหนดไตรสิกขาระบบการฝึกฝนมนุษย์ระบบการศึกษาขึ้นมานี่ก็เลยเป็นทั้งหมดของพุทธศาสนานะเอาแล้วนะเป็นอริยสัจสี่เพราะอริยสัจสี่ก็เป็นหลักการที่บอกแล้วว่าเป็นการนำเอาธรรมะมาใช้ประโยชน์แก่มนุษย์ให้ออกผลในเชิงปฏิบัติได้ไม่งั้นถ้าพูดแค่อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทและนิพพานนี่คนไม่รู้จะไปเข้าไปเกี่ยวข้องยังไงเลยจับจุดไม่ถูกนะเอานะไปอันว่าอริยสัจสี่ก็เป็นการเอาธรรมะซึ่งจะแยกเป็นสองเป็นอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทกับนิพพานก็ได้แล้วก็เอามาโยงเข้ากับการใช้ประโยชน์ของมนุษย์เพื่อให้มนุษย์ได้รับประโยชน์จากธรรมชาติหรือธรรมะนั้นได้ผลดีกับชีวิตของตนเองพอมาเป็นหลักอริยสัจสี่ก็ปฏิบัติได้เลยนะถ้ามองไปในแง่เหตุผลก็ได้มองแบบง่ายที่สุดนะไม่ให้ลึกซึ้งก็มองในแง่ระบบเหตุผลนี่ธรรมะนั้นมันเป็นเหตุเป็นผลในตัวเองแล้วระบบอริยสัจทั้งระบบนี้ก็มันก็เป็นระบบแห่งเหตุและผลนะแต่ว่าแปลกธรรมดาว่ามนุษย์เนี่ยจะคิดว่าเหตุต้องก่อนผลเหตุแล้วก็ผลเหตุแล้วก็ผลแต่ว่าอริยสัจนี้กลับกันเป็นผลละมเหตุผลละมเหตุใช่ไหมเพราะทุกภาวะที่ปรากฏนะภาวะที่ปรากฏของธรรมชาติที่มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันใช่ไหมหรือว่าผลที่เกิดขึ้นในจิตของมนุษย์จากการที่เหตุคือความสัมพันธ์ไม่ถูกต้องใช่ไหมนี่มันเป็นฝ่ายผลนี่แล้วจึงข้อหนึ่งเป็นผลเป็นทุกข์แล้วจึงสืบไปถึงข้อหนึ่งเป็นเหตุก็คือสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์คือความสัมพันธ์ที่ผิดด้วยตัณหาหรือสืบลึกไปในภาวะสิ่งต่างๆก็คือการที่สิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเป็นกระบวนการทั้งหมดอันนี้กลายเป็นว่าเอาผลมาแล้วก็เหตุแล้วต่อไปข้อที่สามเป็นภาวะที่เป็นจุดหมายนะก็คือสิ่งที่เราต้องการอีกแหละแล้วก็ข้อ4เป็นวิธีปฏิบัติเพื่อให้ถึงจุดหมายนี้เพื่อให้เกิดผลตามกระบวนการนี้อย่างนั้นข้อ3ก็เป็นผลอีกข้อ4ก็เป็นเหตุอีกใช่ไหมเป็นเหตุผล2ชุดหรือ2คู่คู่ที่1ทุกข์เป็นผลสมุทัยเป็นเหตุคู่ที่2นิโรธเป็นผลมรรคเป็นเหตุทำไมพระพุทธเจ้าไปตรัสผลก่อนเหตุไม่ตรัสเหตุก่อนผลนี่แหละต้องตัดอย่างนี้เพราะว่าบอกแล้วว่าเป็นภาคปฏิบัติการของมนุษย์จะปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติไปจากการเจอปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาอย่างไรเราไปเจอปัญหาแล้วจึงจะไปสืบค้นหาเหตุของมันแล้วเราจึงจะวางจุดหมายแล้วเราจึงปฏิบัติการเพื่อให้บรรลุจุดหมายนี่ปฏิบัติการก็ต้องเป็นอย่างนี้ถูกไหมเพราะนั้นมันเป็นเรื่องของการเอามาจัดเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่มนุษย์ก็ปฏิบัติต้องจัดเหตุผลในเชิงปฏิบัติการเหตุผลเชิงปฏิบัติการกลายต้องเอาผลก่อนเหตุ1แล้วนะในเชิงปฏิบัติ2ในเชิงการสอนเป็นความสามารถในการสอนให้ได้ผลนั้นต้องไปจากสิ่งที่ปรากฏแล้วจึงโยงไปหาสิ่งที่ไม่ปรากฏสิ่งที่ไม่ปรากฏก็ไปสอนขึ้นมาคนไม่รู้เรื่องไม่รู้จะไปนึกภาพอะไรต่ออะไรได้ยังไงเลยมันต้องมีตัวโยงให้ก่อนตัวจากสิ่งที่รู้เข้าใจหรือมองเห็นเนี่ยแล้วโยงไปหาสิ่งที่ยังมองไม่เห็นอันนั้นทุกข์คือภาวะสภาพที่ปรากฏใช่ไหมความเป็นไปของสิ่งต่างๆอาการที่สิ่งทั้งหลายปรากฏแก่เราหรือปัญหาที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราแล้วก็ตามเนี่ยทั้งหมดนี้คือเป็นสิ่งที่ปรากฏสิ่งที่มองเห็นการสอนต้องเริ่มจากสิ่งที่มองเห็นซึ่งง่ายแล้วจึงโยงไปหาสิ่งที่มองไม่เห็นใช่ไหมก็สืบสาวหาเหตุปัจจัยเพราะนั้นพระพุทธเจ้าสอนนี่สอนตามหลักการทรงวางวิธีสอนมาให้ด้วยแล้วสอนจากสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับคนไปหาสิ่งที่ยังไม่เกี่ยวข้องสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคนก็คือปัญหาที่เขาต้องสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆทุกข์ของเขาปัญหาในใจของเขานี่สิ่งที่เขาเกี่ยวข้องสิ่งที่เขาสนใจอยู่แล้วเนี่ยคนเรานี่ปัญหาเกิดขึ้นใครมาพูดถึงปัญหาก็สนใจแน่เพราะเรามีปัญหาอยู่แล้วอันนั้นการสอนต้องเริ่มจากสิ่งที่มองเห็นไปหาสิ่งที่มองไม่เห็นจากสิ่งที่เกี่ยวข้องจากสิ่งที่สนใจอยู่แล้ว
ไปหาแล้วจากสิ่งที่ง่ายไปหาสิ่งที่ยากเพราะนั้นพระพุทธเจ้าก็เริ่มจากทุกข์ก็เป็นจุดกระตุ้นพอพูดถึงปัญหาของคุณปั๊บก็สนใจทันทีแล้วจึงโยงไปหาเบื้องหลังว่าคุณมีปัญหาอย่างนี้คุณต้องแก้ที่เหตุมันนะแล้วทำไงล่ะเหตุมันเป็นเพราะอะไรเขาสนใจแล้วนี่ปัญหาของเขาจึงจะมาสนใจถึงเหตุของมันที่จะแก้ได้ถ้าอยู่ๆไปพูดเหตุขึ้นมาเลื่อนลอยเลยใช่ไหมดังนั้นหลักการสอนก็ถูกต้องเอาแล้วนะไปเอาเริ่มจากทุกข์คือสภาพที่ปรากฏมองเห็นง่ายน่าสนใจเกี่ยวข้องกับตัวเขาก็จึงสืบไปหาสิ่งที่ยังมองไม่เห็นไม่ปรากฏยากนี้ต่อไปข้อ3นิโรธนะพอนิโรธนี่เป็นจุดหมายวิธีปฏิบัติข้อ4วิธีปฏิบัตินี่อาจจะยากนะเป็นเรื่องเราจะต้องทำแล้วโอ้พอเป็นเรื่องที่ต้องทำนี่คนพอจะต้องทำอะไรมันเริ่มกลัวแล้วแหละมันไม่อยากทำแล้วแหละใช่ไหมอันนั้นอุกอาจไปบอกเขาว่าให้ทำโน่นทำนี่โอ้มันไม่เอาด้วยละอันนั้นพูดถึงจุดหมายก่อนพูดถึงผลที่ต้องการว่าโอ้มันดีอย่างนี้นะจุดหมายนี่ดีอย่างนี้ผลที่เราจะได้เนี่ยดีอย่างนั้นอย่างนี้นะยิ่งคนชอบอยากได้เห็นว่าจุดหมายนั้นดีเท่าไหร่นะตอนนี้แหละมันจะพร้อมที่จะปฏิบัติให้วิธีปฏิบัติยากเท่าไหร่ไม่กลัวเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจะต้องเอานิโรธมาก่อนว่าโอ้คุณมีทุกข์นะแก้ปัญหาเขาก็อยากอยู่แล้วแหละนะต้องแก้ที่เหตุแล้วพระองค์แก้ได้นะแก้ได้ว่านะการแก้ทุกข์นี้ชีวิตที่ดีงามเป็นอิสระเป็นสุขแท้ๆเนี่ยเป็นไปได้จริงมันมีเป็นอย่างงี้นะบอกให้เลยพอบอกว่ามันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้คนโอ้โหอยากจะไปเต็มที่แล้วตอนนี้พออยากจะไปเต็มที่ก็มันอยากจะไปมันก็หาวิธีปฏิบัติพระพุทธเจ้าก็บอกเลยสนองความต้องการบอกวิธีปฏิบัติไอ้ตอนนี้ถ้ามันชอบจุดหมายนั้นเท่าไหร่มันยากก็ไม่กลัวนะยิ่งชอบจุดหมายนั้นมากยากเท่าไหร่ไม่มีพลันเลยใช่ไหมดังนั้นพระพุทธเจ้าสอนในวิธีสอนของพระองค์นี่ดีที่สุดแหละเป็นวิธีสอนที่ยอดเยี่ยมที่สุดวิธีอริยสัจพอบอกเป้าหมายก็ให้เห็นจุดหมายดีแล้วก็บอกวิธีปฏิบัติคราวนี้ยากเย็นอย่างไรก็ไม่กลัวสู้หมดแต่ถ้าไปบอกการปฏิบัติก่อนคนถอยตั้งแต่ต้นแล้วไม่เอาด้วยเลยก็ไปอ่านว่าโดยปฏิบัติการก็ต้องใช้วิธีอริยสัจหมายความวิธีการที่พระพุทธเจ้าสอนหลักอริยสัจมีการนำธรรมะหรือความจริงนั้นมาประยุกต์เข้ากับการปฏิบัติการของมนุษย์นะและการสอนให้ได้ผลทั้งในแง่ปฏิบัติการและการสอนนะทีนี้แม้แต่ว่าจะใช้ในการปลุกระดมมวลชนเลยก็ต้องใช้วิธีอริยสัจนะทำไมล่ะอย่างเราจะมาปลุกระดมคนเนี่ยอย่างนักปลุกระดมทั้งหลายเนี่ยต้องเริ่มได้ชี้โทษชี้ความบกพร่องความเสียหายโอ้ดูสิในประเทศไทยสังคมไทยเวลานี้มันเลวร้ายมันมีแต่ปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้นะชี้ให้เห็นไอ้ตัวทุกข์เนี่ยความไม่เรียบร้อยความเลวร้ายชั่วร้ายทั้งหลายเนี่ยว่าคนเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหใจมันเกิดความไม่ชอบใจอย่างมากเลยใช่ไหมอันนี้ความสนใจเอาใจใส่มันเต็มที่ทีนี้พอบอกอย่างนี้นะสิ่งชั่วร้ายมันไม่ชอบใจเต็มที่แล้วชี้เหตุแล้วทีนี้นะสมุทัยมาตัวการมันอยู่ที่นั่นเอาเลยสินี่นะพอบอกตัวการไอ้เจ้านั้นไอ้กลุ่มนั้นโอ้โหคราวนี้มันอยากกำจัดทันทีใช่ไหมเนี่ยเพราะทุกข์มันมาแล้วเนี่ยมันเห็นความชั่วร้ายไม่ดีไอ้ตัวการนี่ไอ้พวกนี้เองมันทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นคราวนี้แหละกระเฮี้ยนกระหือรือเลยใช่ไหมจะต้องจัดการกำจัดไอ้พวกนี้เนี่ยทีนี้เอาแล้วนะพร้อมแล้วนะใจนี่เต็มที่แล้วทีนี้บอกจุดหมายบอกเนี่ยที่เราจะต้องจัดการในพวกนี้นะเพื่อเราจะได้สังคมที่เป็นอย่างนี้มันดีอย่างนี้สังคมนี้มันดีอย่างนี้นะพูดให้เห็นแหมมันเป็นแสงทองผ่องอำไพใช่ไหมโอ้มันแสนจะดีโอ้โหดีชอบใจทีนี้มันก็ยิ่งอยากไปใหญ่ที่ทีนี้จะไปถึงจุดหมายนี้ยังไงต้องจัดการไอ้เจ้าตัวการนี้จึงจะแก้ปัญหานี้ได้หมดโอ้ตอนนี้พร้อมเลยเต็มที่นะคราวนี้บอกวิธีปฏิบัติเลยใช่ไหมพอพร้อมอย่างนี้แล้วบอกวิธีปฏิบัติต้องทำอย่างนั้นงั้นตอนนี้ยากยังไงเอาหมดสู้บางทีกลายเป็นว่าแม้แต่วิธีการร้ายแรงรุนแรงที่ปกติถือว่าชั่วร้ายก็เอาใช่ไหม
ทำได้เต็มที่เลยเพราะมันปลุกมาได้ถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวิทยาอริยสัจเนี่ยนะถ้าเอาไปใช้ไม่ดีก็กลายเป็นเรื่องของการปลุกระดมไปเลยนักปลุกระดมก็ต้องใช้อย่างนี้เหมือนกันนะไอ้วิธีปฏิบัตินั้นจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่เนี่ยพอวิธีปฏิบัติมาก็ได้ผล3ข้อมันไปด้วยกันทีเดียวหมดคงจะเข้าใจนะฮะเรื่องของธรรมะวันนี้พูดซะทีเดียว3เรื่องเลยแบบสั้นๆนะพอให้เห็นภาพให้ได้ความเข้าใจแบบกว้างๆนะแล้วเราได้ภาพนี้แล้วเราจะไปศึกษารายละเอียดก็ง่ายขึ้นนะก็แปลวันนี้พูดถึงเรื่องจากเรื่องเก่าที่โยงพระรัตนตรัยนะมาเป็นสรณะเพื่อโยงเราเข้าหาธรรมะนะเพื่อจะได้เกิดประโยชน์กับสังคมมนุษย์ธรรมะก็ประยุกต์มาเป็นปฏิบัติการเป็นหลักสำหรับปฏิบัติก็เป็นอริยสัจสี่นะแต่ว่าเดี๋ยวเราโยงมาหาธรรมะเราพูดถึงธรรมะก่อนว่าธรรมะความจริงนั้นที่มาสัมพันธ์กับมนุษย์เนี่ยก็ออกในลักษณะที่จะต้องรู้ความจริงของการที่มันเป็นระบบความสัมพันธ์เหตุปัจจัยที่เรียกว่าอิทธปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทเรื่องตถาตาแล้วก็ในความเป็นจริงอันนี้มีอาการปรากฏก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วเราจะเข้าไปปฏิบัติต่อสิ่งเหล่านี้ให้เกิดผลดีก็มาวางหลักความจริงนี้ในภาคปฏิบัติเป็นอริยสัจสี่ก็เป็นระบบแห่งเหตุผลที่ว่านี้ซึ่งขอพูดต่ออีกสักนิดหนึ่งว่าหลักอริยสัจเนี่ยเป็นหลักที่สืบเนื่องมาจากตัวธรรมคือความจริงที่เป็นของมีอยู่ตามธรรมดาในธรรมชาติดังนั้นก็จะมีความพิเศษมีคุณค่าหรือลักษณะที่พิเศษก็คือว่าหนึ่งมันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการที่มนุษย์ถ้าต้องการมีชีวิตที่ดีงามต้องการจะแก้ปัญหาของมนุษย์เนี่ยอันนี้ขาดไม่ได้เราอาจจะไปสนใจอะไรแต่อะไรเรื่องอะไรแต่อะไรมากมายในโลกนี้มากมายนะฮะมีการประดิษฐ์คิดค้นมีโลกเจริญขึ้นอะไรต่างๆมีสิ่งที่เกี่ยวข้องในชีวิตมนุษย์มากมายแต่ถ้ามนุษย์ต้องการจะมีชีวิตที่ดีงามนะอะไรแต่อะไรอื่นที่สร้างขึ้นมาอาจจะขาดได้สมัยนี้มีอันนี้สมัยนั้นไม่มีอันนี้อะไรก็เป็นเรื่องของมนุษย์แต่ว่าหลักการ4อย่างในการแก้ปัญหาและเพื่อจะให้มนุษย์มีชีวิตที่ดีงาม4อันเนี่ยขาดไม่ได้นะอันนั้นต้องเป็นเรื่องที่ยืนตัวอยู่อย่างเงี้ยนะ2ก็คือว่ามันเป็นของยั่งยืนอยู่หรือยืนยงตลอดไปตราบใดที่มนุษย์ยังมีชีวิตอยู่และต้องการมีชีวิตที่ดีงามมนุษย์อาจจะสร้างสรรค์วัฒนธรรมอารยธรรมนะมีวิชาการอะไรต่างๆวิชาการอื่นๆมีเยอะแยะวิศวกรรมศาสตร์เศรษฐศาสตร์สถาปัตยกรรมศาสตร์วิชาการเหล่านี้จะมีจะเจริญจะเสื่อมยังไงก็ตามวิชาการเหล่านี้จะเป็นเรื่องของส่วนประกอบปลีกย่อยไปหมดเลยส่วนวิชาความรู้ที่แท้เนี่ยจะต้องอยู่ที่อริยสัจสี่นะยืนยงตลอดไปนะไม่เป็นวิชาที่เจริญเสื่อมไปอย่างอื่นนะอันนี้ก็2แล้วนะ1เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้2เป็นสิ่งที่ยืนยงอยู่ตลอดไป3เป็นวิธีการแห่งปัญญาใช่ไหมเป็นวิธีการแห่งปัญญาใช้ความรู้ในความจริงของธรรมชาตินี่แหละมาปฏิบัติในการดำเนินชีวิตและแก้ปัญหาต่างๆให้เรามีชีวิตที่ดีงามได้นะเป็นวิธีการแห่งปัญญาแล้วก็4ก็คือว่ามันเกณฑ์การปฏิบัติให้สำเร็จผลด้วยฝีมือมนุษย์เองนะหมายความว่ายอมรับศักยภาพของมนุษย์ให้มนุษย์ได้แก้ปัญหาได้ด้วยตนเองไม่ต้องไปพึ่งพาอำนาจดลบันดาลของเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรภายนอกใช่ไหมนี่เป็นการแก้ปัญหาด้วยฝีมือมนุษย์ก็ได้ปัญญามนุษย์นั่นแหละนะตกลงว่าเป็นคุณค่าพิเศษของอริยสัจสี่นะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าถ้าเรามาเปรียบเทียบแล้วจะต่างจากเรื่องของวิธีการแก้ปัญหาเรื่องของการนับถือศาสนาอะไรต่างๆทั่วๆไปและแม้แต่การแก้ปัญหาในสังคมมนุษย์ปัจจุบันนะ
เอานะเนี่ยก็ถามอาจารย์พูดว่าวิธีการของอริยสัจหรือว่าที่ผมข้อสุดท้ายนะครับเนี่ยมันมีด้วยกันหลายวิธีที่จะเลือกโดยใช้ปัญญาเข้าไปแก้ปัญหานั้นคือมรรคมันก็มรรคเดียวนั่นแหละแต่ว่าองค์ประกอบมันเยอะมีวิธีปฏิบัติอันนี้ยักเยื้องไปวิธีการแต่ว่าหลักใหญ่มันอันเดียวใช่ว่าหลักศีลสมาธิปัญญาก็เป็นหลักการใหญ่ที่เหมือนกันหมดแต่ว่าเราจะไปยักเยื้องอันนี้ต้องขึ้นต่อสภาพแวดล้อมบ้างเรื่องของปัจจัยภายในของบุคคลบ้างความแตกต่างระหว่างบุคคลจริตอัธยาศัยความแตกต่างในอินทรีย์หมายว่าคนแต่ละคนนี้ก็มีความแตกต่างกันทั้งแนวตั้งและแนวนอนแนวราบหรือแนวนอนแนวตั้งก็คือระดับการพัฒนาไม่เท่ากันที่เราเรียกว่าอินทรีย์แก่กล้าอ่อนกว่ากันนะปัญญาอ่อนปัญญาแก่ศรัทธามากศรัทธาน้อยสมาธิจิตกำลังจิตอะไรเข้มแข็งน้อยมากกับกันนี่ระดับการพัฒนาแนวตั้งไม่เท่ากันแนวนอนแนวโน้มความสนใจความถนัดอัธยาศัยไม่เหมือนกันนะอย่างพระพุทธเจ้าจะไปสอนคนระดับเดียวกันในอินทรีย์พัฒนาเท่ากันแต่คนนี้เขาเป็นนักรบคนนี้เขาเป็นชาวนาคนนี้เขาเป็นอะไรเป็นพวกนักอุตสาหกรรมพ่อค้าพาณิชย์หรือคนนี้เป็นนักวิชาการเป็นพราหมณ์พระพุทธเจ้าก็จัดไอ้สิ่งที่จะสอนให้เหมาะกับคนประเภทนั้นๆใช่ไหมอันนี้เรียกว่าแนวราบก็ไม่เหมือนกันอันนี้อย่างการที่จะไปให้เรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาคนนี้จะมาเริ่มวิปัสสนาจุดไหนดีอาจจะได้สมาธิเท่านี้ก็เริ่มได้แต่คนนั้นควรจะสมาธิอีกระดับหนึ่งจึงเริ่มใช่ไหมไม่เหมือนกันศีลเสริญก็ต่างกันไปใช่ไหมแต่ว่าหลักการใหญ่เหมือนกันหมดก็ต้องมีครบศีลสมาธิปัญญาแต่จะเอาแค่ไหนจุดไหนจะใช้วิธีการยักเยื้องนี้ต่างไปตามบุคคลครบแน่นอนก็คือว่าไอ้ตัวหลักการใหญ่นี่มันเป็นหลักการเดียวกันนะเพราะว่ามันเป็นหลักความจริงที่มาจากชีวิตนี้ มาจากความจริงของธรรมชาติชีวิตนี้ถ้าปฏิบัติต่อชีวิตไม่ถูกต้องตามธรรมชาติของมันผลก็ไม่เกิดดังนั้นมรรคนั้นก็ดีสิกขา3ก็ดีเนี่ยวางขึ้นมาจากความเป็นจริงของชีวิตของมนุษย์ที่เป็นธรรมชาติใช่ไหม เอานะงั้นก็วันนี้เท่านี้ก่อนกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภีก็พระนางน่ะสิราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือนชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิเจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนักเพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่นแต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้วราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้วมันจึ้งมากไม่มีฝุ่นเลย wow. คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วนปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์คัมภีร์อุปาทสันติเป็นวรรณกรรมภาษาบาลีของล้านนาไทยแต่งโดยพระมหามังคละศีละวังสะพระเถระนักปราชญ์ของชาวเชียงใหม่รูปหนึ่งในสมัยของพระเจ้าสิริธรรมจักรวรรดิลกะราชาธิราชหรือพระเจ้าติโลกราชรัชกาลที่11แห่งราชวงศ์มังรายเป็น
เป็นพระคาถาล้วนจำนวน271คาถาคัมภีร์นี้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในหมู่ชนชาวล้านนามาแต่โบราณกาลทั้งพระสงฆ์สามเณรและชาวบ้านพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อกลับความร้ายให้กลายเป็นความดีมีคำเล่าว่าสมัยที่ท่านแต่งอุปาทสันตินั้นที่เชียงใหม่มีโจรผู้ร้ายและคนอันธพาลชุกชุมผิดปกติมีเหตุร้ายและสิ่งกระทบกระเทือนอยู่เสมอพระมหาเถระศีละวังสะจึงให้พระสงฆ์สามเณรและประชาชนพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อสงบเหตุร้ายทั้งมวลที่เกิดขึ้นในเมืองคณะสงฆ์วัดราชภาติการามกรุงเทพมหานครได้นำบทสวดอุปาทสันติคาถาสวดถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนื่องในวโรกาสฉลองกาญจนาภิเษกเป็นครั้งแรกณเสนาสนะป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนไทยทุกท่านได้ร่วมกันสวดพระคาถานี้ถวายเป็นราชสักการะบูชาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสอันเป็นมหามงคลครั้งนี้และเพื่อยังความสุขสงบอันยิ่งใหญ่ให้แก่แผ่นดินเพื่อความสงบระงับจากภัยพิบัติทั้งปวงและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวหมู่คณะชาวไทยและชาวโลกทั้งมวลสรัจฉังสเสนังสะพันธุงนรินทางปริตตานุภาโวสทารักขตุติภริตวานเมตตังสเมตตาภทานตาอวิคิตจิตตาปริตตังพนันตุสักเขกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมให้เขตเตภูมิมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขกันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสานทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เทสิโตมหาสันติกโรโอนเกสัมปัสสัมปันติทายโกสัมภูมิปันตุปัสสมโนภูตยังคณิวารโนอาการมันจุสมโนโสกโรกวินาสโนปราจังกัปมันตโนรัญโยวิจัยวันตโนสัมปันนินทหโรสันโตธัมมังวังคามิปุตตะโตวันตุตยานสยโยยันตสังวันเนติกุณโนตเมตันสตันตสุขาโรกายโสติโยโหติสัมปทาตันหังกโรมหาเวโรสัมภโลกานุกรรมปโกวันตสังสารกรรมโนสัมปกรรมทัตโตสัทธาสัมภาภิกขุสัมภวินโทสัมปเทวะคารตตโมสัมปัสสวะคาริกิโนตตาโสทิงกโรตุโนวรรังคณสัมปันโนเมตังกโรมหามุนิจุตินตโรมหาสิริสุวรรณกิริสันนิโพธิพรุปมหากายโยมหานาโทมหาพโลมหาการุณิโกสัทธามหาสันติงกโรตุโนมหาโมหตมังหันตวายโยนาโทสรนังกโรเทวาเทวมนุสานังโลกานันจะอิตังกโรพยามาปภาภิรุจิตโตนิโครตปริมันทโลนิโครตปังกปิมโพนโทสัทธาโสทิงกโรตุโนอาสิติรตโนเพโตติปังกโรมหามุนิปปานินทาวเตตันสถาเนทวัฏสโยจะเนวัสัตตะสหัสสานิตตวานโนเกวินายโกโลกาโลกัสโรสันทาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติหันตุเปโตโกนทันโยนามนายโกสัมปทามเมหิอัสสมโมสัมภปารมิตาคัมโมวัสสัตตสหัสสานิอายุตัสสมเหสิโนโมเจตุโตสัมภปยาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐ
ทาสิติรัตนานิอาจุกโตจุตินทโรมังคโลนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกจัปปันนรังปิโยทัสสะสหัสสะโลกธาตุโยปรันตาตาสัจจาเทติเอสะโสทิงกโรตุโนนาวุติรัตโนเปโตสุมโนนามนายโกกัญจนาจรสังกาโสนาวุติสหัสสายุโกอุเปโตปุณฑกุณเนหิสัมปสันตหิเตสโกกโรตุโนมหาสันติงอโรกยัญจะสุขังสัตตาอสิติรัตโนเพโทสัตติสหัสสะอายุโกเรวโตนามาสัมพุทโธสัมภโลกุตตโรมุนิตาสัสริเรเนพัตตาปภามาลาอนุตตราปรันตายโยชเนนิจังสัทธาโสทิงกโรตุโนโสภิโตนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกสังสารสังคเรสันเตภะหุโมเจติทุกขโตอัตตปัญญาสารตนังอาจุกโตมหามุนิโอภาเสติติสาสัมภาสัทธาโสติงกโรตุโนอโนมัทานสิสัมพุทโธเตชันสิทุรติกัมโมอันตปันนาสรตโนโอภาเสนโตสเทวเกนิพพานปาปโกโลเกวัสสัสตสหัสสายุกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาปทุโมนามาสัมพุทโธโลกเจตโธนราสโพอันตปัญญาสารตโนอาทิตโยววิโรจติวัสสัสตสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนโสปิปุณโธการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอัตตาสิติรัตโนเปโทนารโทสัมปตามโทนิรันตรังติวาราติงโยชนังภรเตปภานาวติวันสหสานิทัตวาโลเกวินายโกโมเจติตุกโตสัตเตโสภิสุทธิงกโรตุโนอัตตปันนาสรตโนปทุโมตโรมหามุนิตาสัพพกติการังสิภรันติทวาทัสโยชเนวัสสัสตสหัสสานิทัตวาโลเกมตันทโทโมเจติพันธนา
สัตเตโตปิปาเลตุโนสัตตาอัฏฐาสิติรัตนานิอาจุขโตมหามุนิสุเมโทนามัสสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกตัสสะปาตติการังสีปรันติโยชนังสัทธาปาเลตุโนสัทธาพุทโธปเยหิวิวิเทหิจปัญญาสรตโนเพโทสุชาโตนามนายโกเหมวันโนมหาเวโรมหาธรรมวิโนตโนนาวุติวัสสหัสสานิอายุตาสมเหติโนโสติปุตโตการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอาสิติรัตโนเพโทปิยทัสสิมหามุนินาวุติวัสสหัสสานิทัตวานโลกาคณายโกโสติสัพพคุณโนเปโตสัพพโลกสุขัมปโตสัมปโตสังวินาเสนโตสัพพังโสติงกโรตุโนอาสิติรัตโนเปโตอันตตาสินราสโพวาสัสตสหัสสานิโลเกอันทาสินายโกตัสสะปากติการังสีปรันติโยชนังสัทธานิรันตรังทิวาราติงนาโทโสติงกโรตุโนธรรมทัสสิจะสัมพุทโธอาสิติหัตถโมคขโตอติโรจติเตเจนะสะเทวะสุรมานุเสวะสัสตตสหัสสานิทัตวาโลเกมหายโสสัมปสันเตปโมเจติพยาราคตุโนสัทธาสิทธานโทนามาสัมพุทโตสัตติรัตนโมคโตติภเวโสติชนะโกสัตตาสหัสสะอายุโกสังสารสาคาราโลเกสันตาเรตวาสเทวเกนิพพาเปติจโสสันตาสัทธาโสติงกโรตุโนสัตติรัตนโมเปโทติโสโรกากนายโกอนุปโมอัสสติโสอตุโลอุตตโมชิโนวาสัสตสหัสสานิอายุตาสมเหติโนอาโรกยัญจะมหาสุขังโหตุโนตัสสะเตจะสาอัตตปันนาสรตโนพุทโตโลกาคณายโกจะนำผู้จังวิโรเทนตนิพพาเป็นตัวสัตเทวะเกนาวุติวัสสหัสสานิทัตวานโมเกมหายโสอุตตรันโตปะโหสัตเตสัทธาโสติงกโรตุโนอาสิติรัตโนเปโตวิปัสสิโลกนายโกป
พานิทาวเตตาสัสมันตาสัตตโยชเนโสปิเทวมโนสนังพันธนาปริโมจลิอสิติสหัสสายุโกนาโทสุขิงกโรตุโนสัตตติหัตโมเพโทสิกินาเมสนายโกปภานิทาวเตตาสัสมันตาโยชนาตเยโสปิอตุลโยสัมพุทโธสัตตติสหัสสายุโกกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาเวสสปุณามสัมพุทโธเหมรูปสมุปโมสันติรัตนมุตเตโทสันติจะสหัสสายุโกพระมเทวมโนเสหินาคาสุรติเชหิวาปุจิโตปิสัทธานาโทสัทธาโสติงกโรตุโนตาลิสรตโนเพโทกกุสันโทมหามุนิตาสกายานิจรันติปภาตวาตสโยชเนจัตตาลิสสหัสสานิตาสอายุอนุตตโรกโรตุโสสถานาโทอายุงสุขังพลัญจโนโกนาคัมมนะสามพุทโธติงสหัสสมุขโตติงสวาสสหัสสานิอายุตาสมเหสิโนธรรมามเตนะตาเปตาเทวสังฆังสุราลเยมหิตะเลจะชนะตังตถาโสติงกโรตุโนกัสสะโปนามสัมพุทโธธรรมราชาปพังกโรวิสติหัตถโมเพโทวิสัสสหัสสอายุโกอนุปโมสมสโมเทวสัทธาอนุตตโรกโรตุโนมหาสันติงคโรกยัญจะชยังสัทธาอัฏฐารสหัสโทเพโทโพตโมสักกยวาตโนสัพพัญโยสัพพติลโกสัพพโลกสุขาปโทสัมพุทโธสัพพธัมมานังปะเกหิภาคยวายุโตวิชชาจรณะสัมปันโนโสตยาโรกยังตถาตุโนอัมปาติตาจะสัมพุทธาอเนกสัตตโกติโยสัพพโลกมพิญญายสัพพสันตานุกรรมปิโนสัพพเวรปยาติตาสัพพโลกสุขาปทานสัพพโทสังวินาเสนตาสัพพโสติงกโรนตุโนอนาคเตจะสัมพุทโธเมตตโยเทวปุจิตโตมหิติโกมหาเทวมหาสันติงกโรตุโนสัพเพปัจเจกสัมพุทธานิโรธชานโกวิธานิราลยานิราสังฆาอัปปมายามเหสโยทุเรปิวินัยเยติสวาสัมปัตตาตังกเนนะเตสันเทติกะปะเลกัตวาสัทธาสันติงกโรตุโนสวากขาตาติสัมปันโนธัมโมสัพปริยติโก
สังสารสาการาโลเกตาเรติจินโคจโรกิเลสชาลวิทังสีวิสุทโธปุตตะเสวิโตนิพพานกัมมโนสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนศีลาติคุณสัมปันโนสังโฆมัคคะปะเลติโตจิตตินทริโยจิตตปาปอนตากินายโยอนุตตรโรอนาสวะปริสุทธโธนิราสาโสภวาภเวนิพพานโคจโรสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนอัญญาตะโกนทัญญาเถโรรัตตัญโยนังอะโกอาหุธรรมจักกาภิตมโยสัทธาโสติงกโรตุโนวาปัสเถโรมหาปัญโยมหาตมวิโนทโนมหาสันติกโรโลเกมหาสันติงกโรตุโนภัสติโยภัสสติโลจตากินายโยอนุตตรโรโลกัสสจริโตเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนมหานามโมมหาปัญโยมหาธรรมวิทูสุโตมหาขีนาสวะเถโรมหาสันติงกโรตุโนอันตจิตเถโรมหาปัญโยจิตตมาโรจิตตินทริโยจิตตปัญจติโกโลเกสัทธาโสติงกโรตุโนอนุปปิกทังสุตวายโสเอกากมานะโสอาคธรรมมโนปัตโตโสทาโรคยังตถาตุโนจัตวาติกาจปัญญาสเถรังกิสหายกาปัตวานะปรมังสันติงสัทธาโสติงกโรตุโนเยติงสัพพัทธวาคิยาโรเปนะตุระวันนิโนขีนาสวาวสิปุตตาเตกโรตุอนามยังอุรุเวลกาสโปปิมหาปริสานโมตตโมตปิโตอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนโยนะติกาสปัตเถโรปุญญาเกโตอนุตตรโรตสังโฆศีลสัมปันโนตตาโสติงกโรตุโนธรรมปัจจลิโตสันโตโยเถโรขยากาสโพสังยุตโตภวนิเตเหสทาโสติงกโรตุโนโตกนาทังสเปตวานปัญญวันตานปานินางปัญญายสาลิปุตตัสสกลังนาคติโสลสิงสาลิปุตโตมหาปัญโยปัตโมอาคสาวโกธรรมเสนาปฏิเสธโทสัทธาโสติงกโรตุโนปาทังกุลิกมันเตนะเวชยันตปกรรมปโนปัตเวงมหาติงสัพพังสมัตโถปริวัติตุงโมกัลลาโนมหาเถโรทุติโยอาคาสาวโกอิทธิมันตานังโสอาโคสัตตาโสติงกโรตุโนมหากาสปัตเถโรปิโอตัสสะนาการนิโพตุตะกุณากานิกิตโตตติโยสัตตุสาวโกอรัญญวาสาภิรโตปังสุโก
รัตโรมุนิสุขตัสสะสนัตโรสัทธาโสติงกโรตุโนอาปาติอนาปาติยาสเตกิจจายโกวิโตวินัยเยอาคเนกิตโตอุปาลิสัตตุวันนิโตวินัยเยปารมิปัตโตวินัยโกจโรมุนิกโรตุโนมหาสันติงโสทยาโรขยังตถาตุโนอนุโรธมหาเถโรเทปจักขุนโมตโมยาติเศษโตภะคะวะโตโสทยาโรขยังตถาตุโนโอจากุริกานังอาโคปติโยสุตมาหิโตกาลิโกทายาปุตโตจัตตาโสติงกโรตุโนอานันโตปุตตุปัฏฐาโกสังกิติสาตุสัมมโตปะหุสุโตธัมมตโรสัทธาโสติงกโรตุโนกิมิโลสิริสัมปันโนมหาสุขสมาปิโตมหาขีนาสวจาโตมหาสันติงกโรตุโนครุวาสังวติตวานปัสสันโนพุทธศาสเนภคุจารหตังปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกุลาปัสสะทัชนะโกกาลุทายเยมหิตติโกเอตตังคาติโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนเตโตธรรมกติกานังเป็นนางเวทานปารโกปุณโนมันตานิยาปุตโตเทโรโสติงกโรตุโนปารทวาโจมหาเทโรสิหนาทานโมตโมทัปิโตอาคาธานามิตถาโสติงกโรตุโนตังเกตปาสิตมัจฉังเวทาเรนวิชานโกกัจจานโนภวนิสเนโหเทโรโสติงกโรตุโนละกุณตปาติโยเทโรมันจุสรานโมตโมทัปิโตอาคาธานัมหิตถาโสติงกโรตุโนอรณวิหารินังอาโคตากินายโยอนุตตโรสุโพธิปุตตธรรมโนเทโรโสติงกโรตุโนอรัญญวาสินังอาโคเรวะโตคติรวันิโยวิเวกาภิรโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนยาเยนังอุตตโมเทโรกังคาเรวตนามโกสมาธิญาณกุสโลสัทธาโสติงกโรตุโนโสโนจักโกเลวิโสปิอารัตถวิริยานโมตโมปหิตันโตสัทธาเทโรโสติงภาสุงกโรตุโนกัลยาณวากรณานังโสโนกุติกันโนปิจอักโคติวันนิโตเทโรโสติงภาสุงกโรตุโนลาภินโมตโมเทโรสิวลิอิสิวิสุตโตโสรโตปัญจยาเทมิสัทธาโสติงกโรตุโนสัทธาทิโมตานังอาโควังกะลิอิตินามโกปาโมจปะหุโรเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนราหุโรปุถทะปุตโตปิเกขากามานโมตโมทา
ยาโทสัพพธัมเมสุมหาสันติงกโรตุโนสัทธายาปาปจิตวานรัตถปาโลปรังกมิเอตทังเขติโตเยวตถาโสติงกโรตุโนกุณฑทานโนมหาเถโรสลากังปัตมังคโตตติโตเยวทานามิตถาโสติงกโรตุโนปฏิภาณวันตานัมปิอาโคติตุตวันนิโตวังกีโสอะระหะเสทโธสัทธาโสติงกโรตุโนสมันตปาสาธิกานังอาคาธานัมอิตาปิโตอุปเสโนวังคันตะปุตโตสัทธาโสติงกโรตุโนทัพโพมันละปุตโตเทโรเสนาสนปัญญาปโกทปิโตอาคาธานัมมิสัทธาโสติงกโรตุโนปิลินทวันจะสมโนเทวตานังปิโยอาหุทปิโตอาคาธานัมมิโสทยาโรกยังตถาตุโนภาหิโยทารุจิริโยขิปปาภิญญานโมตตโมตโรตุโนมหาสันติงอาโรคยัญจะชยังสัทธากุมารกัสสปัตเถโรจิตตกถินโมตตโมมิจาวิตากุปัจเจโทสัทธาโสติงกโรตุโนปฏิสัมปิตาปัตตานังอาการตานัมมิตาปิโตโกติโตอะระหะเศธโธสัทธาโสติงกโรตุโนอัปปาภาโทมหาเถโรอัปปาภาทานโมตตโมภากุโลอะระหะชาโตสัทธาโสติงกโรตุโนปุพเพนิวาสเวทีนังอัคโคติพุทธวันนิโตโสติโตนามโสเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนมหากัปปินาเถโรปิภิกขุโอวาทโกอาหุกุตโลโอวาททานเนสัทธาโสติงกโรตุโนภิกขุโนวาทกานาโคนันทโกอิติวิสุโตปาเลตุโนสัทธาเถโรโสติงภาสุงกโรตุโนอินทริเยสุพุตตตวารโรอาคาธาเนติโตอาหุนันทาเถโรวสิปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนเตโชธาตุกุสลานังอาคาธานามิตาปิโตสาคโตนามโสเถโรโสติงภาสุงกโรตุโนสัญญาวิวัตกุสโลปทานโนภาวนารโตปุตตสิโสมหาปันโทมหาสันติงกโรตุโนจุลปันตกันเถโรปิมโนมยาปินิมิโตทปิโตอาคาธานัมมิสัทธาโสติงกโรตุโนปฏิภาณยกานังตุอาคาธานัมมิตปิโตราโทเถโรมหาโสติงกโรตุโนอนามยังโลกจิวรธรานังภิกขุนังอุตตโมอาหุโมกราชมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิมโลวิมลปัญโยสุโรปสุสมาหิโตระโชนลิมปฏิขันเทมหาสันติงกโรตุโนธรรมปาโลมหาปาโลมหาธรรมตโรยติมหาขีนาสวโลเกมหาสันติงก
โรตุโนจักขุปาโลมหาเถโรปทานโนศีลสังวุตโตปหิตัตโตมหากายโยมหาสันติงกโรตุโนสัพพเวรพยาติโตนารโตอาสวะขโยมหาสันติกโรโลเกสัทธาโสทิงกโรตุโนปุถทปูชายนิรโตจินปัตติปรายโนสัทธรรมสวโนเทโลสัทธาโสทิงกโรตุโนปัจจิมภวสัมปัตโตโคตโมภาวนารโตราคะขยมโนปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนเสนาสเนสุสัพพายังลัทธาจานังสมารปิโคติโกโพธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนโพเทปสันนมานโสสุปาอุปัญจลีกโตขีนาสววติปุตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสนายปัสสุโตวันนิโยสุสมาหิโตสัตโตยาเยวเนวาสิสัทธาโสทิงกโรตุโนโอติโยวินัยตโรอติกันโตนรามเรธาเรนโตอันติมังเทหังสัทธาโสทิงกโรตุโนวิมโรวิรโชจันโลชาโตปันตระเกตุนาพิมพิสาราตโจเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนรัมมารัญเยวติตวานภาเวนโตกุสลังปะหุงโยกาเขมมโนปัตโตสัพพิโยสันติงกโรตุโนปุเพนิวาสังจานันโตเทปจักขุวิโสทโนนาคิโตระระหังปัตโตโสทยาโรขยังตถาตุโนปาติโมกมโนปัตโตวิจโยรัญญโคจโรลาภาลาภิตถาสังสีสัทธาโสทิงกโรตุโนตันหาชตังวิชเตตวาวัตเตตวานวิปัสสนังสังกราคิโตมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนอรัญญวาสาภิรโตภวเนติสมุหโตธัมมานังปารมิปัตโตอุตตโรปาตุโนพยาปุเปปุญญานิกัตวานปุปโยคังสมารปิอุตโพระหตังปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสมาปันติสมาปันโนจรพินโยมหิติโกสิวโกพุทธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสัตตาริยธโนเทโรตนิโยตัมมสาคโรวันตสังสารคมโนสัทธาโสทิงกโรตุโนปัญจขันเตปริญญายภาวยิตวานเนปุติงปัตตวานปรมังสันติงโพธิโยปาตุโนพยาอุปนิสยสัมปันโนอุจจโยปุตตมามะโกโลกาตปสุโตเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนปุตตาปัสสะทสัมปันโนปัปปเจกินัสสาสเนสัญจโยนามโสเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนมารัญจโยมหาเถโรรามเนยโยมหิตติโกนิพพานนินนจิตโตโสสัทธาโสทิงกโรตุโนอุปปาปัญจปุญญัญจเวติวัตโตอนาสวเวรัตเถโรระหัปปัตโต
สัทธาโสติงกโรตุโนปุณณมาสมหาเถโรปังสุโกรัตโรยติปุปปกิจจวิติงกัตตวามหาสันติงกโรตุโนปัญจชินโนปัญจชโหปัญจจุตตริภาวโนปัญจสังฆาติโคเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนโพเปราคังวิจาเรนโตจินปันติปรายโนเมลันทสิโสวังสัทธโรสัทธาโสติงกโรตุโนปัญโยปันนานิอภโยนิกันตินาติชีวิเตอจิโตโสมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิวัตเนสเยปุญเยกัตวาสัมพุทธปฏิมากุลาเถโรระหัปปัตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสิธรรมทายาโทเถโรนิโครธนามโกนิปานากรรมสันติโทสัทธาสันติงกโรตุโนติโสเวจาอนุปัตโตสุขันโทนามโสระหาสัพพปะปะปริขีโนสัทธาโสติงกโรตุโนนันติโยสัทธาสัมปันโนจิตกะเลโสมหาเถโรอภิญญาปารมิปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกิเลสาชาปิตาเยนะจิตธรรมรเตนะโสธรรมาระปุตตวิมโรสัทธาโสติงกโรตุโนเทวโรกัมมโนเสสุอนุพุทธวาวิโพติโยติสัทเถโรมหาปุตโตมหาสันติงกโรตุโนสุวิมุตโตมหานาโคติหิวังเกหิมุตตะโกสุมังกโรมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนนิราคโรนิราสาโสมลคีระวิโสทโนวิเวกาปิรโตโคโตสัทธาโสติงกโรตุโนปวิเวกมโนปัตโตกิริมานันทนามโกภาเวนโตกุสเลธรรมเมสัทธาโสติงกโรตุโนพุทธศาสนามารัตโตสมิติภาวนารัตโตสมิติคุณสัมปันโนสัทธาโสติงกโรตุโนอาราจิตชิโนสันโตโชติเถโรมหาระหาวิมุตโตสัพพสังสาราสัทธาโสติงกโรตุโนเสนาสนานิปันตานิเสวันโตชานมารปิชลปิญโยมหาจุนโทสัทธาโสติงกโรตุโนชันนาเถโรสหชาโตสุนันโตจินสาสนังโยกะเขมมโนปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนเมขิโยปุตโตปัฏฐาโกจินปาติปรายโนมิจาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสติงกโรตุโนอุปวานโนมหาเถโรมหากายโยมหาระหามหิติโกมหาเตโชสัทธาโสติงกโรตุโนสังกิโยโจรธรรมโนสัพพสังโยชนะขโยปาเลตุโนสัพพพยาโสทยาโรขยังตถาตุโนปัญหาพยากรเนเจโกเมตตาจานรโตยติโสปาโกปายสัมปัน
นโนสัทธาโสทิงกโรตุโนเขตสัมปัตติสัมปัตโตวัฏมาโนวโสตินาสุมโนอรหาชาโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปิโยเทวมนุสสานังสานุเตโรปโหตุโตเมตตายายิตโมคาติสัทธาโสทิงกโรตุโนโยจะปุเพกตังปาปังกุสเลนะปิติยติอังคุลิมาโลโสเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนวิปัสสนาทุราเยปิเทราสมัทยานิกาขีนาสวามหาเตชามหาตมวิโนทนาชานิกาชานิกาเยปิธรรมาปิสมยาทโยสัพเพโสทิงสัทธาเทนตุชยมาโรคยมายุโนราตัญโยนังภิกขุนีนังโคตมิจินมาตุจาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนมหาปัญญานมัคคันธาเขมาเทริติปาตตาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสทิงกโรตุโนเทริอุปรวันนาจะอิทธิมันเตนะมุตตมาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสทิงกโรตุโนวินัยทารีนังอัคคาปตาจาราติเวสุตาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนธรรมกติกปวราธรรมทินนาตินามิกาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนชายิกานังภิกขุนีนังนันทาเทริตินาเมสาอาคาธาเนติตาอหุจธาโสทิงกโรตุโนอาราทเวริยานังอาคาโสนาเทริตินามิกาทปิตาตาตถานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนเทปจักขุกานังอาคาภคุลาอิติวิสุตาวิสุตตนยนาสาปิสัทธาโสทิงกโรตุโนกุณฑลเกสีภิกขุนีจิปปาปิญญาณมุตตมาทปิตาเยวทานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนเทรีภัตตกาปิลานิปุปปชาติมนุสสริตาสังเยวภิกขุนีนังอัคคาโสทิงกโรตุโนเทรีตุปัตตกัจจานามหาปิญญาณมุตตมาจิเนนะสุขทุกขังสาสตาโสทิงกโรตุโนโลกจิวรธารีนังอัคคากิสาปิโคตเมตปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนสิงคาลมาตาภิกขุนีสัตตาติมุตตานมุตตมากโรตุโนมหาสันติงอาโรกยัญจะสุขังสัตตาอัญญาภิกขุนิโยสัพพานานาคุณตราภะโอปาเลนตุโนสัพพปยาโสกโรคาติสัมภวาโสตาปันนาทโยเสขาสัทธาปัญญาศีลาธิกาภาคโสกะเลสัทหนาสัทธาโสทิงกโรตุโนสุมาโนสุมาณจโรอรวาเลระปัตตโกจัมเปยโยมุจลินโทจะกัมปโลปุจกิสโรกาลนาโกมหากาโลสังฆปาโลมโหทโรมณิกันโทมณิอาคินันทนาโกปนันทโกวรุโนตตรัสโทจะกุงกุวิโลปลาลโกจิตนาโกมหาวีโรจัพยาปุตโตจวาสุเก
ติการหาโคตโมปุจกินโตอากิตุมัติโกตถาจุโลตโรหะอิจัตโตนาคาเอราปทาทโยอาสิวิสาโครวิสาเยสัพเพนยนาวุธาชรัตถาวาตลัตถาวาปัปปะเตยานทิจารากรณตุโนมหาโสติงอายุมาโรกิยังสัทธานิจจามตันติกาเปตาอุสุสัตติจโรมกามังสปินทาทโยเปตาเปตาเวมานิกาทโยปาเลนตุโนสัพพยาสัทธาเตสุขิโนสัทธาเยปหาราตสัมภรภรยาสุรคนาจะเยเวปจิตตาสุรคนาจันทาสุรคนาทโยสัพเพเตติมหาเตชะภูตยากนิวารณากรณตุโนมหาโสติงอารโรคยันจัจยังสัทธาเยยันขาสัตตหัสสะกุมมากาปิลวัตถุกาอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนสัพเพติสรณายาขามเหสักขาจุตินทรากรณตุโนมหาโสติงอารโรคยันจัจยังสัทธาจะสหัสสาเหมวตายาขานานาตวันนิโนโพตปูชายนิรัตตาสัทธาโสติงกรณตุโนสาตาธิราติสหัสสายาขานิราติวันนิโนนานาปปายสัมปันนาสัทธาโสติงกรณตุโนเวสามิตาปัญจสตายาขานานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิตามุงสัทธาโสติงกรณตุโนกุมพีโรราชกหิโกเวปุลลาสนิเวสนังปริโยนังสัตตสหัสสังยาขานังปยิโรอาสติโสยาเขหิปริวารโรสัทธาโสติงกรณตุโนปุริมันจติสังราชาทตรัสโสปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสติโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาโสราชาสหโพเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตังปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาวิรุณโหสหโพเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปาโคปัสสาสตินาคานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาวิโรปาโคสปุตเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนอุตรัญจติสังราชากุเวโรตังปัสสาสติยาขานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลากุเวโรสหปุตเตหิสัทธาโสติงกรณตุโนปุริมังติสังตตรัสโสทักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิโรปาโคกุเวโรอุตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาตมันตาจตุโรติสาทัพพันนามานาอัตถังสุตตาโสติงกรณตุโนเตสังมายาวิโนทาสาอาคงวันจันิกาสัทธามายาปุเทนตุวิเทนตุวิโตจวิตุโตสหจันทโนก
ามเศษโทจะกินลุคันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิกินตเสโนจะคันทาโพนโรราชาจะเนตโพวโรปัญจสิกโขเจวติมปรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาจะมหาพลาโมตมานาสัทธาโสติงโนกรณตุอานามยังมหันตานาคสานาคาเวสาลาสหตาชกากรรมพลาสตลาจาปิเมรุปาตสิตาพลายามุนาตตราธาจะสัพเพนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโนกรณตุอานามยังมหิตติกาสุปันนาเยนาคราเจมหาภเลกเหตวาจินเกเตวะปะขันติงตุนเพปลาเตพุทธสรณาสัพเพโสติงกรณตุโนสัทธาปัทพยาโพจะเตโชจะวาโยเทวามหิตติกาอุปจาเรนนิพพัตตาสัทธาโสติงกรณตุโนวรุณาวารณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตาการุณิกาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนปันนาสโยชนายาเมวิมาเนรัตนามะเยติโตตเมวิหันตวานาสุริโยโสติงกรณตุโนจันโทสีตกโรโลเกปปายุจริโตทโยมหันตการวิทังสีสัทธาโสติงกรณตุโนเวนตุจัสหัสสีเทวาอัตมาจตุเวยมาจันทาสุปนิสาเทวาสุริยนิสิตาพุทธสมามกาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนนาคาตานิปุระคัตวาเทวามันทวลาหากาสักโกปุรินทโทเศธโทสัทธาโสติงกรณตุโนมหันตาสหภูเทวาชลมากิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุมปนิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเรยรุติราเทวาวาสวเนสิโนตเสเททัสทากายาสัทธาโสติงกรณตุโนสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิตาปโทติกาเทวามโนปโทติกาอัฏฐาปิหารโยเทวาโลหิตวาจิโนปารคามหาปารคาสัพเพเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัทธาโสติงกรณตุโนสงกากรัมภาอรุณาอาคุงเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคุงเทวาวิจักขณาสัทธามันตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคปัญชุนโนโยติสาสววิวัสสติกเสเตตัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันละวันโตยสัสสิโนโมทมานาจินทานาสัทธาโสติงกโรตุโนโลกตาตุสหัสเสสุตสัสเววสมันตโตเทวาทโยปานคณาสัทธาโสติงกโรตุโนเขมิยากันตกายาจัโชตินามามหิติกาลัมพีตกาลามเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนชลัทธาจักรัตถันเยเท
วากาสัตตกาทโยยากคันตาปกุมพันธาปิสาจาเยมโหรคาเมตจิตตาจะสัพเพเตโสถิงปาสุงกโรนตุโนตาวติงสาจะเยเทวายามาเทวามหิทธิกาตุสิตาจะมหาเทวานิมมานรติโนมราวสวัตติสุรติโนสัพเพเทวาสวาสวาพุทธปูชายนิรตาสัทธาโสทิงกโรตุโนพระมาโนปาริสัชชาจะเยจะพระมปุโรหิตามหาพระมาจะสัพเพเกปตมัชฌานสันติโนเมตตาวิหาริโนสันตาสัมพุทธัสสะปรายนากโรนตุโนมหาโสทิงเสกขาเสกปุตุชนาปริตาภาปมานาภาพระมาจาภาสราตถาพุทธปูชายนิรตาตุติยาชาณสันติโนเมตตากรุณิกาสัมเพตาปัสสัสสะอิเตสิโนกโรนตุโนมหาสันติงโสติมาโรกยมายุวังปริตตสุภาพระมาโนอัปปมาณสุภาจะเยสุปกินหาจะพระมาโนตติยาชาณสันติโนปปายปรณาโลเกพุตตชานรตาสัทธาอหิงสาสัพพสัตเตตุสัทธาสันติงกโรนตุโนเวหะพลาปิพระมาโนจตุทัชชานสันติโนเสกปุถุชนาเสกขาตถาสันติงกโรนตุโนสัมปัตติยานะหายันติพระมาโนจินสาวกาอวิหานามกาสัพเพสัทธาสันติงกโรนตุโนอัตตปานามพระมาโนจตุทัชชานสันติโนพระมวิหาริกาสัพเพโสทิงภาสุงกโรนตุโนสุทัสสานามพระมาโนพิรูปาชานโพธิโนอภุนากัมมนากาเมสันติงภาสุงกโรนตุโนพระมวิหารสัมปันนาจินพันติปรายนาพระมาโนสุทัสสีนามสัทธาโสติงกโรนตุโนอากานิฐาจะพระมาโนเจตาสัพพกุเนหิจะปะหินภวนิสเลหาสัทธาโสติงกโรนตุโนปัตมารูปพระมาโนสัพพรูปวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสติงกโรนตุโนตุติยารูปพระมาโนเหตาชานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสติงกโรนตุโนตติยารูปพระมาโนเหตาชานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสติงกโรนตุโนจตุถารูปพระมาโนเหตาชานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสติงกโรนตุโนเวเทเหบรโมยานเนจัมปุหิเปปุรุมพิจเทวยัคขปิสาเจหิสัตถิงวิชชาธราทโยอากาสัทธาจะพระมาโนชรัตถาจันตลิกขจาทวิปัฏฐาทโยเยสัตตาสัทธาโสถิงกโรนตุโนมารเตนวิกาตัสสตินาสตุปัจจายโนเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนนานาคุณวิจิตัสสรูป
ปกายาสัสสะตุโนสัพพเทวมนุษสานังมารพันธวิโมจิโนเมตตาภเลนะมหตาสัทธามังคลมัตตุโนสัพพัญญุตาธิกายาสัทธรรมกายาสัสสะตุโนจักขาทยโคจรัสสาปิโคจรัสเสวะภูริยาเตโจปะเลนะมหตาสัพพมังคลมัตตุโนรูปกายสัทธิสัสสนิมิตาสมเหสิโนธรรมัสสวะตุโนสักเกเทวานังสุขตาปฏิเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัตตุโนสิกิตวามานุเสเทเวโมจยิตวาสเทวะเกสังขาเรปัจหันตัสสเนปุตตัสสมเหสิโนมหันเตนานุภาเวนัสสัพพมังคลมัตตุโนจตุราสีติสหัสสธรรมขันธัสสะเตชัสสานวังคัสสะสนัสสะปินวโรปุตตรัสสะจะสัพพปะปะปะวะเหนะสัพพมังคลมัตตุโนมหาโตริยสังฆาสปุญญาเขตัสสะตาทิโนปะหินะสัพพปะปัสสะสีราติขันธสาริโนมหาเตชานุภาเวนะสัพพมังคลมัตตุโนปาตาเลภูตลากาเสเทวยาคปิสัจกาวิชชาตราจคันทัพพานาคกุมพันธรักขสาสัพเพสมานุภาเวนะสัพพมังคลมัตตุโนอิเจวะมุปปาตสันติงโยวัฏยตุเนยวาวิเชยสัพพปาปานิวุฒาตัญจะภวิสสติสุทิกามโอลเพสุทิงสุขกามโมสุขังลเพอายุกามโมลเพยายงปุนตกามโมลเพสุเตนะตัสสะโรธาภาเทนติวาตาปิตาทิสัมภวะอาการมรณังนันตินาเทววิสมโมสเรนะโจปัตปยังตัสสะโนปิปัตปยังตัทานาสันติทุนนิมิตานิปาปตามาติตานิจติขมายุมหาโสติงอารทยัญจะสัทธาภเวโยสุตวาปิมหาสันติงสังฆามังปวิเทนโรวิจเยเวริโนสัพเพนัสสัจเจหยปิโกยเตสัพพทาลปเตปิติงวิปัสติงนาวคาหติโรเกหินาปิโพยเตสวัสตุหิวิวัตเตยัตระเตเสวะโกวะกามพันหการะกัสสะทโยอุปปาตสันติโกเสนะสัพเพตันตสมันติเตยโมทิสวัตเตสันติงสัจจิวันจาปยชีวิตังโสโมจเตมหาทุกขาปป
ปติสุขติงสัทธาเทวันทานเนนักเรวานิจโมปายตัสสันติยาปาลกาเทวราชาโนเตจสิริวิวันตนาปัตถปยาปาทิสัญญาตาอุปาตาจันตลิกาจาอินทาติจานิตุมปาตาปาปะกรรมสมุติตาตาภูมิปาตาวินาสันติเตชะสุปาตสันติยานติทุกขปัฏฐานเนทุกขพยาปัฏฐานเนพยาโสกปัฏฐานเนโสกโหนตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปันติสิทธิยาทานังตถานตุสัพพายสิรังรักขันตุสัมปทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโสภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตอานุภาพของอุปปาตสันติผู้ใดสวดหรือฟังอุปปาตสันติอันกล่าวแล้วด้วยประการชนี้บุคคลนั้นจะพึงชนะจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงจักเจริญด้วยคุณ5ประการคืออายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณความวิบัติย่อมไม่มาแผ่วพานย่อมได้รับความอิ่มใจในการทุกเมื่อยาพิษและศาสตราวุธย่อมไม่กล้ำกลายย่อมชนะข้าศึกทั้งมวลโรคาพยาธิย่อมไม่เบียดเบียนย่อมเจริญด้วยทรัพย์สินคารภัยจากมนุษย์อมนุษย์และสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ย่อมสงบไปด้วยเสียงแห่งการสวดอุปาทสันติผู้ที่สวดอุปาทสันติแล้วอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปก็ดีที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีจะช่วยให้เขาเหล่านั้นพ้นจากมหันตทุกข์ย่อมเข้าถึงสุขในการทุกเมื่อทวยเทพเทวดาทั้งหลายท้าวพระยามหากษัตริย์ทั้งหลายจักเป็นผู้เจริญด้วยเดชและสิริมงคลด้วยกฤตยานุภาพแห่งพระคาถาอุปปาตสันติเหตุร้ายอันเกิดจากภัยธรรมชาติมีแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเป็นต้นเหตุร้ายอันเกิดจากฟากฟ้าเหตุร้ายอันเกิดจากสุริยุปราคาจันทรุปราคาเหตุร้ายอันเกิดจากบาปกรรมเหตุร้ายทั้งปวงจักพินาศไปด้วยเดชแห่งอุปปาตสันติ ขอกราบถวายความ
นอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันแรม14 ค่ำเดือน 4วันนี้ตรงกับวันอังคารที่17มีนาคมพระพุทธศักราช2569รายการคดีโลกคดีธรรมมีให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นต่างๆท่านผู้ฟังสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้ทุกวันและในวันหนึ่งนั้นรายการคดีโลกคดีธรรมออกอากาศ6 เวลาสาธุชนที่ติดตามรับฟังรายการมาโดยตลอดจะไม่พลาดโอกาสจากการฟังในแต่ละวันแน่นอนถ้าหากว่าท่านไม่ทิ้งโทรศัพท์มือถือของท่านไว้ที่อื่นเพราะเมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไว้ได้แล้วท่านก็จะสามารถรับฟังรายการคดีโลกคดีธรรมออกอากาศสดในช่วงเวลาทั้งหมด6 เวลาตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาตอนเช้า10 นาฬิกา11 นาฬิกาและช่วงบ่าย13 นาฬิกา17 นาฬิกาและช่วงดึกเที่ยงคืนถึงตี 1หรือตี 1ถึงตี 2นี่คือช่วงเวลาที่สาธุชนสามารถติดตามรับฟังรายการคดีโลกคดีธรรมผ่านแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยได้ต้องกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติทุกสถานีที่ได้เมตตาให้พื้นที่ทางอากาศแก่รายการคดีโลกคดีธรรมมาโดยตลอดเพื่อให้ทางรายการนั้นนำเสนอเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมให้พี่น้องประชาชนคนไทยของเราได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจเพื่อนำไปสู่ความเข้าใจที่ตรงกันเป็นไปในทิศทางเดียวกันไม่ขัดแย้งกันเพื่อให้เกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในประเด็นที่ทางรายการนำเสนอเชื่อว่าสาธุชนที่ติดตามรับฟังรายการคดีโลกคดีธรรมมาโดยตลอดก็จะทราบในข้อนี้เป็นอย่างดีแล้วก็ไม่มีความตะขิดตะขวงใจกับรายการแม้แต่นิดเดียวเพราะถ้าตะขิดตะขวงใจนั่นก็หมายความว่าจิตใจความรู้สึกนึกคิดของท่านเริ่มผิดปกติไม่ใช่ทางรายการผิดปกตินะแต่ทางท่านผู้ฟังที่มีอาการผิดปกตินั่นแหละมีอาการผิดปกติฟังมาอยู่ดีๆอยู่มาวันหนึ่งเกิดความรู้สึกไม่พอใจรายการคดีโลกคดีธรรมขึ้นมา
อันเนี้ยแปลกถามว่ามีไหมมีทำไมจะไม่มีล่ะพออาตมาภาพไปสืบสาวราวเรื่องดูสอบถามดูปรากฏว่าไปฟังสื่อแมลงวันพอได้ยินเสียงสื่อแมลงวันพูดในลักษณะที่ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นในใจผู้ที่เคยฟังรายการคดีโลกคดีธรรมคนนั้นก็ไปคล้อยตามสื่อแมลงวันซะนี่จบเลยฮะเลิกฟังแล้วก็ไปหลงสื่อแมลงวันอยู่นั่นน่ะไปช่วยเขาดมเขาดอมเขาตอมสิ่งที่แมลงวันชอบแล้วก็ตอมกันอยู่ทุกวันทุกวันจนกระทั่งใจเน่าใจบูดใจเสียใจเพลียใจร้ายแล้วก็หันมาทำลายรายการคดีโลกคดีธรรมซะอย่างนั้นแหละอย่างนี้ก็มีนะโยมไม่ใช่ไม่มีนะอาตมาภาพทราบดีเสมอมาว่าการพูดออกอากาศในลักษณะที่รายการคดีโลกคดีธรรมทำอยู่ทุกวันเนี้ยแน่นอนต้องมีบุคคลที่ไม่พอใจแต่อาตมาภาพก็ไม่ได้หวั่นใจหรอกเพราะคนที่ไม่พอใจนั้นน่ะเขาเป็นพวกเดียวกันกับกลุ่มคนที่กระทำต่อชาติบ้านเมืองต่อพระพุทธศาสนาต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราไม่ด้วยวิธีการใดก็วิธีการหนึ่งแล้วเมื่อเราหรือใครก็ตามไปฟังสื่อพวกนี้เข้าฟังมากเข้ามากเข้าก็คล้อยตามก็เชื่อตามได้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาญาติโยมเพราะโดยธรรมชาติของคนเราที่เกิดมาในโลกใบนี้นะเกิดมาด้วยอาการหูเบาเป็นพื้นทุกคนเลยใครใส่อะไรให้ก็รับหมดเลยตั้งแต่เล็กๆเด็กๆมาเนี่ยเพราะฉะนั้นนักวิชาการด้านจิตวิทยาของฝรั่งมังค่าเขาเห็นความสำคัญกับการให้ความรู้แก่เด็กๆเยาวชนมากที่สุดเพราะเป็นการปลูกฝังตั้งแต่วัยเยาว์ทำให้เด็กเหล่านั้นเนี่ยรับสิ่งที่เขาป้อนใส่ไปในสมองได้ง่ายแล้วจดจำได้ตลอดกาลกระบวนการให้ความรู้ให้แนวคิดแนวทางความเชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาเริ่มให้กันตั้งแต่เด็กๆเล็กๆกันทั้งนั้นแหละแต่ประเทศไทยเรานี่ก็มีเหมือนกันให้เหมือนกันโยมแต่ไม่รู้ให้อะไรกันเด็กไทยจึงกลายเป็นเด็กอะไรไปก็ไม่รู้ทุกวันนี้นี่แหละสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่เรารุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นน้ารุ่นอารุ่นยายรุ่นตารุ่นพ่อรุ่นแม่หนักอกหนักใจกับเด็กสมัยนี้เหลือเกินจริงๆแล้วพ่อแม่ในยุคนี้นะเขาไม่ต้องการให้ลูกของเขาเนี่ยต้องโดดเด่นต้องโด่งดังต้องดีอะไรต่างๆไม่จำเป็นมีชื่อเสียงกิตติยศขอเพียงแค่ให้ลูกของเขาเป็นคนดีว่านอนสอนง่ายรู้จักสัมมาคารวะเคารพผู้หลักผู้ใหญ่แค่นี้พ่อแม่ก็เป็นสุขแล้วจริงไหมโยมแต่เดี๋ยวนี้มีมากน้อยเพียงใดล่ะเด็กสายพันธุ์แบบเนี้ยสายพันธุ์ที่ว่านอนสอนง่ายเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่มีใจเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนมีความขยันหมั่นเพียรเป็นระเบียบเรียบร้อยมีสักกี่คนละโยม
แล้วทำไมมันจึงมีไม่ได้ล่ะประเทศไทยเนี่ยประเทศอื่นๆเขามีกันทั้งนั้นเด็กๆเยาวชนอยู่ในระเบียบวินัยเวลาทำอะไรก็เป็นระเบียบเรียบร้อยก็เพราะประเทศเหล่านั้นเขาฝึกเด็กของเขาตั้งแต่เล็กๆให้รู้จักเข้าแถวเข้าคิวให้รู้จักรอให้เป็นระเบียบเรียบร้อยทำอะไรที่เป็นเรื่องปกติธรรมชาติธรรมดาเช่นถอดรองเท้าอาบน้ำรับประทานอาหารเข้านอนตื่นนอนมีระเบียบวินัยกันเป๊ะหมดเลยเพราะผู้ใหญ่เขาฝึกเด็กๆของเขาให้เป็นคนว่านอนสอนง่ายเคารพผู้หลักผู้ใหญ่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีสัมมาคารวะรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเขาปลูกฝังกันตั้งแต่เล็กๆเลยแต่บ้านเราเป็นยังไงโยมครูก็ปลูกฝังมาดีหรอกที่โรงเรียนน่ะ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงแต่พอกลับมาอยู่บ้านประมาณ18 ชั่วโมง8 ชั่วโมงไม่ใช่สิ18 ชั่วโมงโยมพ่อแม่ให้อะไรกับลูกพี่น้องญาติให้อะไรกับหลานแล้วทำไมเด็กจึงเป็นกันอย่างนี้อันเนี้ยเราต้องรู้จักวิเคราะห์แล้วก็ทำรีเสิร์ชเฉพาะตัวในครอบครัวของเรามันจะเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะเราจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนแล้วก็รู้ถึงสาเหตุของความเป็นอย่างนั้นของเด็กเยาวชนของเราเนี่ยว่ามันเกิดมาจากอะไรเราก็จะได้แก้ปัญหาตรงนั้นให้ตรงจุดทุกวันนี้เขามีวิธีการแก้เด็กขี้งอแงร้องไห้กระจองอแงเด็กเล็กๆเขาทำไงรู้ไหมโยมพ่อแม่สมัยเนี้ยยื่นโทรศัพท์มือถือให้เงียบกริบพ่อแม่ก็สบายใจดีจังเงียบดีจังเลยเว้ยแต่หารู้ไหมว่ากำลังฆ่าลูกตัวเองทั้งเป็นอยู่เนี่ยเอามือถือให้กับเด็กเล็กๆที่ยังเป็นทารกอยู่เนี่ยตั้งแต่เด็กอนุบาลมาเนี่ยนั่นคือสร้างนรกในใจให้แก่เด็กโดยไม่รู้ตัวรู้ไหมในต่างประเทศเนี่ยเขากำชับเรื่องนี้มากออกเป็นกฎหมายบังคับเลยเด็กเยาวชนอายุตั้งแต่เท่านี้ถึงเท่านี้ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือมีนะในบางประเทศและหลายๆประเทศในโลกนะเพราะเขาเห็นโทษของการที่เด็กๆที่ไม่มีวุฒิภาวะทางสมองเมื่อไปหยิบไปจับไปดูไปติดตามไปเสพไปบริโภคสื่อในโทรศัพท์มือถือเองเนี่ยเด็กคนนั้นก็จะสูญเสียความเป็นคนไปเลยกลายเป็นยักษ์เป็นมารไปก็มีเกิดปัญหาสังคมมากมายเพราะการกระทำเช่นนี้กับเด็กกับเยาวชนนี่แหละประเทศไทยเนี่ยไปดูเถอะบ้านไหนก็เหมือนกันทั้งนั้นยกเว้นบางบ้านที่อาจจะเข้าใจแล้วก็กำชับลูกหลานเยาวชนสอนเขาอบรมเขาให้เข้าใจก็มีอยู่บ้างแต่มันน้อยโยมส่วนมากไปที่ไหนก็เห็นอย่างเงี้ยอาตมาก็สังเกตเวลาเดินทางไปกิจกรรมไปงานกิจนิมนต์ไปบรรยายไปเทศน์เดินผ่านไปที่ไหนขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ขึ้นเครื่องบินยังไม่ตกนะโยมขึ้นเครื่องบินไปมาเห็นลักษณะที่ผู้ใหญ่ทำกับเด็กในลักษณะเช่นนี้แล้วสลดใจมากลูกร้องกระจองอแงหยิบมือถือให้แล้วเด็กก็เงียบแม่ก็ไปนั่งเล่นมือถือเขี่ยก็แก๊กเพลินเด็กก็ดูสิ่งเหล่านั้นเสพอยู่ทุกวี่ทุกวันติดพอแม่หันไปหยิบมือถือออกจากมือเด็กเท่านั้นแหละโยมโอ้โหดิ้นแทบจะตายเลยเคยเห็นไหมถามจริงๆแต่พวกเราเคยเห็นอย่างนั้นไหมอาตมาเชื่อว่าเห็นกันทุกคนนั่นแหละให้ทราบไว้โยมนั่นน่ะคืออาการที่วิปริตผิดมนุษย์มันเกิดขึ้นแล้วแต่ทุกวันนี้เขามองว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาแต่
ผู้รู้ทั้งหลายในต่างประเทศนักวิชาการที่เขารู้ด้านจิตวิทยาเนี่ยเขาบอกว่านั่นคือการทำลายเด็กเยาวชนอย่างตรงไปตรงมาเลยคือไปนำให้เด็กบริโภคและไปเสพสื่อต่างๆโดยที่ไม่มีการกรองและไม่มีการดูแลเด็กก็เสพก็บริโภคอย่างเดียวแล้วมันก็ติดอารมณ์เหล่านั้นมันก็ฝังอยู่ในใจเช่นเล่นเกมฆ่ากันยิงกันฆ่ากันยิงกันจิตใจเด็กที่เล่นเกมฆ่ากันยิงกันอย่างเงี้ยโยมว่าเด็กเนี้ยโตขึ้นมาแล้วเป็นคนยังไงจิตใจโอบอ้อมอารีเมตตากรุณาช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองส่วนรวมไหมเปล่ามันเห็นแล้วมันจะฆ่าอย่างเดียวมันจะจัดการอย่างเดียวหัวรุนแรงเลยนี่ไงคือเด็กเยาวชนที่ได้รับสิ่งเหล่านี้เข้ามาและเดี๋ยวนี้เด็กๆเยาวชนเราทุกวันนี้ได้รับการปลูกฝังในทางที่ดีก็มีเพิ่มขึ้นโดยลำดับมีกลุ่มคนที่เขาเป็นจิตอาสามาพัฒนาด้านจิตใจของเด็กเยาวชนและคนทั่วไปในชื่อองค์กรว่าสถาบันศาสตร์แห่งความสุขและความสำเร็จเป็นอักษรย่อภาษาอังกฤษว่า GTO Academy อาตมาภาพเคยพูดถึงองค์กรนี้มาหลายครั้งแล้วเพราะอยู่ในฐานะเป็นผู้ผ่านการอบรมฝึกฝนกับองค์กรนี้มาตลอด3 วัน 3 คืนจบหลักสูตรแล้วเขาบอกได้เลยว่าองค์กรในลักษณะเช่นนี้มีความจำเป็นต่อสังคมในยุคนี้มากและมีความจำเป็นต่อทุกคนใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรแม่ชีเป็นฆราวาสคฤหัสถ์เป็นข้าราชการระดับสูงระดับกลางระดับต่ำทั้งประเทศถ้าคุณได้เข้าไปอบรมองค์กรนี้3 วันชีวิตคุณจะรู้ทันทีว่าคุณเปลี่ยนแล้วคุณจะรู้เลยว่าโลกนี้มันงดงามแค่ไหนเพื่อนพี่น้องน้องพ้องน้องพี่มนุษย์ที่อยู่ด้วยกันในประเทศชาติบ้านเมืองเดียวกันเนี่ยดีแค่ไหนคุณจะรู้จักด้วยตัวของคุณเองนี่คือสิ่งที่องค์กรนี้เขาทำอยู่ทุกวันนี้และตอนนี้ก็ทราบว่าได้เข้าไปในระดับของอนุกรรมาธิการของวุฒิสภาเพื่อนำเสนอโครงการกิจกรรมเหล่านี้ให้ทางคณะอนุกรรมาธิการเสนอต่อคณะกรรมาธิการของวุฒิสภาเพื่อจัดงบประมาณสนับสนุนกิจกรรมที่องค์กรนี้ทำเพื่อสังคมเริ่มแล้วโยมอาตมาเนี่ยไม่เสียดายเวลาเลยและไม่เสียดายชีวิตที่เกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาได้มีบิดามารดาคอยบอกอบรมคอยสอนให้เป็นคนดีมาโดยตลอดถึงแม้ว่าบิดามารดาของอาตมาเนี่ยในสายตาของชาวบ้านเขาจะมองว่าไม่ดีเพราะขี้เหล้าเมายาอันนี้ไม่ได้มาวิจารณ์นะโยมมันเป็นกันทุกพื้นที่ทุกครัวเรือนแทบจะทุกหมู่บ้านในประเทศนั่นแหละพ่อแม่ใครไม่กินเหล้ามีทั้งนั้นแหละโยมไม่ใช่เป็นสิ่งน่าอายเลยแต่มาไม่เคยอายตัวเองนะพ่อแม่อาตมาถึงแม้จะดื่มเหล้าทะเลาะกันเป็นประจำจนชาวบ้านเขารำคาญแต่อาตมาก็ได้รับการปลูกฝังอบรมพร่ำสอนให้เป็นคนดีจากพ่อแม่ที่ขี้เหล้าเนี่ยโยมเชื่อไหมจึงมีวันนี้ไงอาตมาเนี่ยไม่เคยทำให้พ่อไม่เคยทำให้แม่นี่เดือดร้อนใจแม้แต่นิดเดียวมีเนี่ยก็น้อยนิดมากๆเลยมีแต่จะทำให้สบายใจให้พอใจให้ชื่นใจอาตมาก็ภูมิใจแล้วโยมทุกวันก็เลี้ยงดูโยมมารดาที่เหลืออยู่คนเดียวหลวงพ่อบวชเป็นพระพรรษามากกว่าอาตมาพรรษาหนึ่งป่วยเป็นมะเร็งกล่องเสียงลุกลามไปทั่วร่างมรณภาพกับมืออาตมานี่แหละไปดูแลท่านอยู่ที่โรงพยาบาลสงฆ์เป็นวาระสุดท้ายเมื่อปี
61ถ้าจำไม่ผิดนะฮะท่านก็มรณภาพไปอย่างสงบเหลือโยมแม่อยู่คนเดียวผมขาวไปทั้งหัวแล้วร่างกายก็ทรุดโทรมลงตามลำดับการเดินการเหินอะไรต่างๆอาตมาก็สังเกตอยู่ตลอดเริ่มมีปัญหาแล้ววันนี้ล่าสุดเนี่ยวันเนี้ยถือชามข้าวเดินไปจะล้างบอกรู้สึกชาแขนชามือทั้งสองข้างจับอะไรก็จะจับไม่ได้แล้วมันจะหลุดมืออาตมาภาพก็ได้แต่ทำจิตทำใจไว้สักวันหนึ่งร่างกายที่มันเคยแข็งแรงมันเคยกระปรี้กระเป๋ามันก็จะทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลาตามลำดับของมันนี่แหละคืออริยสัจธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนมนุษย์ในโลกนี้ตลอดและเทวดามารพรหมทั้งหลายว่าสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตายกเว้นพระนิพพานนะพระนิพพานไม่ได้อยู่ในกฎไตรลักษณ์หรือว่าอยู่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะมีใครที่จะตอบอันนี้ได้บ้างว่าพระนิพพานเนี่ยตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์หรือไม่อันนี้เป็นคำถามนะให้ใครก็ตามครับครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์ที่จัดรายการวิทยุอยู่ทั่วไปที่ฟังผมอยู่เนี่ยลองไปหาคำตอบดูนะครับว่านิพพานเนี่ยตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์หรือไม่อันนี้ผมถามขึ้นมาเนี่ยเพราะผมเป็นปุถุชนเหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างไรเพราะครูบาอาจารย์บางสายก็บอกว่าเป็นอย่างนั้นครูบาอาจารย์บางสายก็บอกว่าเป็นอย่างนี้ผมเป็นผู้ฟังครูบาอาจารย์เหล่านั้นกล่าวแล้วผมก็มาสงสัยว่าแท้ที่จริงแล้วนิพพานเนี่ยตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์หรือไม่ลองไปหาคำตอบดูนะครับครูบาอาจารย์สนุกอย่าไปซีเรียสนะฮะอย่าไปทะเลาะกันนะครับเรื่องเนี้ยไม่มีประโยชน์เลยอย่านำเอาคำว่านิพพานมาทะเลาะกันนะครับพวกเราไม่ได้อยู่ในฐานะนั้นครับถ้ามาทะเลาะกันแล้วเสียเวลาเปล่าแต่ตั้งคำถามขึ้นมาเป็นโจทย์ให้พวกเราลองไปหาคำตอบกันเล่นๆลองไปดูนะแต่ถ้าหากว่าอยากจะให้รู้ด้วยตัวเองเนี่ยปฏิบัติให้ถึงนิพพานครับแล้วจบเลยไม่ต้องหาคำตอบแต่ที่ผมยังถามอยู่เพราะผมยังไม่ถึงถ้าผมถึงแล้วผมไม่ถามหรอกผมจะตอบเองแต่ที่ฟังมาเนี่ยยังไม่เห็นใครถึงพระนิพพานสักท่านหนึ่งเลยอ่ะหรือถึงแล้วก็ไม่ทราบแต่ทำไมตอบไม่เหมือนกันนะบางท่านบอกว่านิพพานเป็นอย่างนั้นอีกท่านก็บอกนิพพานเป็นอย่างนี้มันตรงกันข้ามกันนะท่านตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์หรือไม่หาคำตอบดูนะครับและถ้าใครจะส่งคำตอบให้ผมยินดีครับผมยินดีรับคำตอบแล้วผมจะโพสต์คำถามนี้เอาไว้ใน Facebook ตัวใหญ่ๆแล้วคอยติดตามดูนะครับแล้วจะให้คอมเมนต์ตอบกันมาแล้วก็บอกที่มาที่ไปสักนิดหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับว่ามีการกล่าวการแสดงไว้ที่ไหนใครเป็นคนกล่าวอย่างไรหรือไม่ผมอยากทราบครับแล้วเชื่อว่าหลายๆท่านหลายๆคนก็อยากจะทราบนะเพราะว่าผมเนี่ยไปสัมภาษณ์พระเถระหลายๆรูปนะท่านก็ตอบอย่างเนี้ยตอบอย่างนั้นไม่เหมือนกันครับเมื่อตอบไม่เหมือนกันอย่างนี้นั่นก็หมายความว่าทิฏฐิไม่เหมือนกันแล้วครับคือความเข้าใจต่างกันความเข้าใจต่างกันเนี่ยมันเป็นสาเหตุแห่งการทะเลาะเบาะแว้งนะครับเพราะฉะนั้นจะให้ดีก็คือถือทั้งสองอย่างเอาไว้ก่อนยังไม่ตัดสินใจว่านิพพานเป็นอะไรครับนี่สำหรับผมนะส่วนตัวของผมถืออย่างนั้นครูบาอาจารย์ท่านว่าอย่างนั้นถือเอาไว้ครูบาอาจารย์ฝ่ายนี้ว่าอย่างนี้เอาถือเอาไว้ถือทั้งสองอย่างไว้ครับแต่ไม่ตัดสินใจครับเพราะตัดสินใจไม่ได้เพราะเรายังไม่ถึงนิพพาน
นั่นแหละเมื่อไหร่ถึงนิพพานแล้วคำตอบจะมาเองครับเพราะฉะนั้นอย่าไปทะเลาะกันอยู่นะครับเรื่องนิพพานเนี่ยว่าเป็นนั้นเป็นนี้เนี่ยอย่าไปเถียงกันเลยเสียเวลาครับนำเอาเวลามาภาวนากำหนดรู้ดูอาการเป็นไปของรูปนามขันธ์ห้าของเราดีกว่าแล้วเราจะได้กำไรได้ประโยชน์มากกว่าไปนั่งเถียงกันเรื่องนิพพานว่าเป็นอะไรจริงไหมโยมแม่จันทิพย์โยมแม่จันทิพย์งงท่านพูดอะไรโยมไม่เข้าใจเลย ขออภัยนะโยมนะล้อเล่นกันสนุกโยมไม่มีอะไรหรอกไม่มีใครรู้หรอกโยมพวกเราเนี่ยโยมที่ฟังรายการอาตมาก็ไม่มีรู้หรอกว่านิพพานเป็นยังไงก็ยังไม่ถึงกันสักคนหนึ่งใช่ไหมถ้าถึงก็จะมานั่งถามกันอยู่เพื่ออะไรอ่ะไม่ต้องมานั่งถามนะฮะแต่เพราะยังไม่ถึงไงดิก็เลยถามกันถามสนุกตอบสนุกนะโยมนะหรือใครจะไปศึกษาค้นคว้าตำรับตำราฟังครูบาอาจารย์รูปไหนอธิบายเพิ่มเติมก็ยินดีจะได้ความรู้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นไปมาสู่นิพพานกันได้ยังไงเนี่ยเอากลับมาญาติโยมไปถึงไหนกันแล้วล่ะเมื่อสักครู่นี้ก็อย่างที่บอกกับท่านผู้ฟังไปนะว่าเรื่องของเด็กเยาวชนมีความสำคัญมากในสมัยอดีตเมื่อประมาณ100 ปีกว่าหรือไม่ถึง100 ปีประมาณนั้นเนี่ยสังคมไทยเราเนี่ยยังอบรมพร่ำสอนเด็กเยาวชนด้วยหลักสูตรการศึกษาของชาติบ้านเมืองของเราเองแล้วก็นำแบบแผนของต่างประเทศหรือฝรั่งเนี่ยเข้ามาผสมผสานกันบ้างให้เป็นหลักวิชาการพอที่จะรู้เพื่อทำมาหากินทำกิจการงานต่างๆพัฒนาประเทศสังคมได้เท่านั้นแต่สิ่งสำคัญที่ผู้นำของประเทศในยุคนั้นสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชคือองค์พระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยทรงเน้นหลักสูตรที่เป็นไทยหลักสูตรที่เป็นไทยรักษาความเป็นไทยเอาไว้ได้คือหลักสูตรที่เราเรียนกันมาแต่อดีตที่เราเรียนกันที่มีวิชาเบญจศิลป์เบญจธรรมวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยวิชาศิลธรรมหน้าที่พลเมืองสังคมวิชาภูมิศาสตร์วิชาประวัติศาสตร์นั่นแหละญาติโยมคือวิชาการที่บรรพบุรุษบรรพชนเราพร่ำสอนให้พวกเรารู้จักตัวเองมีสำนึกของความเป็นลูกหลานคนไทยแต่พออยู่มาบ้านเมืองถูกปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองคนที่มาปฏิวัติเนี่ยเป็นคนสามัญธรรมดามาปฏิวัติพระมหากษัตริย์นะโยมคิดดูสิว่าจิตใจคนพวกนี้เป็นยังไงจิตใจมีความเคารพมีความศรัทธามีความเชื่อมั่นในพระราชอำนาจพระบารมีขององค์พระมหากษัตริย์ไหมเขามีความเกรงกลัวไหมถ้าเขาเกรงกลัวเขาจะปฏิวัติเพื่ออะไรอ้างยังไงมันก็อ้างไม่ขึ้นหรอกโยมก็ดูสิทุกวันนี้ไอ้ระบบที่คุณเอามาใช้ในประเทศไทยทุกวันนี้ที่คุณไปตามก้นฝรั่งเศสที่เขาปฏิวัติประเทศอะไรเขาเนี่ยโค่นล้มกษัตริย์เขาเนี่ยคุณเอามาใช้ในประเทศนี้แล้วมันเป็นยังไงล่ะประชาชนคนไทยต้องออกมาพูดมาแสดงมากล่าวมาทำอะไรต่อไม่อะไรเพื่อปกป้องรักษาความเป็นประเทศชาติไทยอยู่ทุกวันเนี่ยออกมาทำไมล่ะคนเหล่านี้เขาออกมาปกป้องเพื่ออะไรเพราะอะไรก็เพราะคนในประเทศเดียวกันเนี่ยไปรับเอาแนวความคิดที่ตรงกันข้ามกับแนวความคิดของบรรพบุรุษเราเนี่ยมาใช้ในสังคมแล้วก็ดูเหมือนว่าจะใช้ไปในทางอำนาจผ่านอำนาจทั้ง3โดยตราเป็นกฎเป็นอะไรต่างๆออกมาเห็นภาพกันง่ายๆนะพระราชบัญญัติหรือกฎหมายบางฉบับที่ออกมาแล้ว
อนุญาตให้ตัดไม้ทำลายป่าโดยเขียนในกฎหมายว่าเป็นการสัมปทานเพื่อพัฒนาประเทศอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นเป็นยังไงโยมดีไหมน่ะตัดป่าทั้งประเทศเนี่ยจนป่าแทบจะไม่มีเหลือดีไหมถามจริงๆเถอะมีใครบอกว่าดีบ้างเป็นสิ่งที่ไม่ดีและเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำใช่ไหมแล้วคุณไปทำเนี่ยคุณไปตั้งโรงงานอุตสาหกรรมกันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วเป็นไงมลภาวะสิ่งแวดล้อมของชาติบ้านเมืองเป็นไงแล้วมาร้องแร่แห่กระเชอมาโหนกระแสจะให้นำสิ่งเหล่านี้กลับมามันง่ายไหมล่ะโยมนำเอาสิ่งแวดล้อมกลับนำป่ากลับนำต้นน้ำลำธารกลับง่ายไหมโยมมันยากยิ่งกว่าตัดไม้ทำลายป่าซะอีกใช่ไหมคุณตัดไม่กี่นาทีหนึ่งต้นแต่เวลาปลูกเป็น100 ปีฮะแต่ถึงแม้จะช้าอย่างนั้นขอให้เราได้ช่วยกันทำเถอะประโยชน์จะเกิดขึ้นกับชาติบ้านเมืองอย่างแน่นอนในอนาคตแล้วต้องส่งต่อแนวคิดนี้ให้ลูกหลานเยาวชนเราช่วยกันอนุรักษ์รักษาไว้ซึ่งดินน้ำป่าไม้สัตว์ป่าและระบบนิเวศทั้งหลายทั้งปวงเอาไว้ในบ้านในเมืองให้มากที่สุดนำสิ่งเหล่านี้กลับมาให้ได้จะมากจะน้อยขอให้เราทำสวนป่าสามัคคีธรรมของอาตมาถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่เพียงแค่น้อยนิดแต่ก็เต็มใจที่จะทำให้เกิดขึ้นคือนำระบบนิเวศกลับมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้อาตมาภาพยังจำภาพได้เลยโยมปลูกป่ามาได้ประมาณ 2-3 ปีมีหิ่งห้อยมีจักจั่นป่ามีแมลงทับเข้ามาอาศัยอยู่ในสวนป่าสามัคคีธรรมของอาตมากระรอกกระแตมาแย้มาขุดรูอยู่ที่สวนป่าปูนั่งเดินเข้ามาในที่นี้เลยวันที่มาวันแรกๆฝนตกจำได้ปูเนี่ยเดินเข้ามาขออยู่สวนป่าสามัคคีธรรมหนีมาจากท้องนาเพราะทนยาฆ่าหญ้าไม่ไหวว่ะมนุษย์นี่มันฆ่าจังเลยเอาสารเคมีฆ่าดินฆ่าพืชฆ่าสัตว์ฆ่าสิ่งแวดล้อมฆ่าระบบนิเวศของตัวเองฉิบหายหมดแล้วทำอย่างนี้กันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยอาตมาภาพวันนี้ต้องพูดให้มันชัดๆหน่อยนะโยมไม่เช่นนั้นเดี๋ยวฟังกันไม่รู้เรื่องทำลายกันหมดเลยเพราะไปหลงเชื่อแนวคิดแนวทางต่างๆที่คุณไปรับเอามาจากไหนก็ไม่รู้บรรพบุรุษเราก็ไม่ได้ให้ทำกันแบบนี้นะบรรพบุรุษเรานี่ก็ใช้เกวียนเทียมควายเป็นยานพาหนะใช้ควายใช้งัวนะใส่แอกไถคราดเพื่อไถเพื่อหว่านเพื่อปลูกและไม่มีสารเคมีใดๆทั้งนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นสมบัติอันล้ำค่าของบรรพชนมันสูญหายไปเพราะใครเพราะแนวนโยบายของผู้นำใช่ไหมแล้วผู้นำเหล่านั้นคุณไปทำกันยังไงล่ะจึงให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ในบ้านเมืองแล้วทำไมกลุ่มของอาจารย์ยักษ์ดร.วิวัฒน์ สารยกรรมธรก็ดีกลุ่มนะเคลื่อนไหวเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติเหล่านี้ก็ดีจึงต้องออกมาปกป้องสิ่งเหล่านี้เพื่อให้มันเกิดความสมดุลแก่บ้านแก่เมืองในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเขาออกมาเพื่ออะไรเขาได้ดิบได้ดีกันหรือเปล่าเขาไม่ได้หรอกยศตำแหน่งเงินเดือนเงินดาวเงินใต้โต๊ะเงินบนโต๊ะเงินอะไรต่างๆเขาไม่มีได้หรอกคนพวกเนี้ยแต่ทำไมเขาต้องออกมาทำก็เพราะเขาเป็นห่วงชาติบ้านเมืองห่วงลูกหลานคนไทยของเราในอนาคตจะเดือดร้อนหนักเพราะไม่มีแหล่งอาหารให้รับประทานแหมแต่พูดคำหยาบๆนิยมรับไม่ได้อีกนะ
เพลงคาราบาวเนี่ยจะมีคำพวกนี้อยู่แต่อาตมาไม่ใช้หรอกโยมเกรงใจโยมที่ฟังรายการขออภัยด้วยนะโยมนะนี่คือสิ่งที่คนเหล่านี้เขาออกมาเคลื่อนไหวมารณรงค์มาทำให้สังคมได้เห็นว่าเราสามารถช่วยกันทำได้แต่โลกเนี่ยมันมาถึงจุดนี้ทำให้มนุษย์เราเนี่ยมันติดกับดักของอะไรของความสุขของความสะดวกสบายของความหลงระเริงของความอะไรต่อไม่อะไรก็แล้วแต่เถอะที่มันอยู่ในข่ายของบริโภคนิยมอะมนุษย์เราติดอยู่ตรงนั้นกันแล้วพอจะให้มาลงในตมในโคลนมาขุดคลองขุดบ่อปลูกต้นไม้ปลูกป่าอยู่กับหญ้าอยู่กับดินอยู่กับเผาอยู่กับแดดอยู่กับฝนอยู่กับลมอยู่กับธรรมชาติไม่เอาโอ้ยสกปรกเลอะเทอะทำอะไรก็ไม่รู้ขออภัยนะโยมดัดจริตนิดนึงก็คนพวกนี้มันดัดจริตจริงๆอ่ะทั้งที่พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดมันอยู่กับดินกินกับนาอยู่อย่างเงี้ยปลูกข้าวมันกินทุกวันมันยังลืมต้นตระกูลของมันเลยใช่ไหมอาตมาพูดผิดตรงไหนบอกด้วยนะโยมคนสมัยนี้มันลืมบุญคุณบรรพบุรุษตัวเองมันจึงไม่ค่อยสนใจสิ่งเหล่านี้กันเท่าไหร่ไม่สนใจไม่พอบางทีมันยังต่อต้านด้วยแล้วมันยังด่ากลับมาอีกพวกคุณพวกมึงพวกอะไรก็แล้วแต่ภาษาวัยรุ่นมานะไม่มีอะไรจะทำกันยังไงโลกมันเปลี่ยนไปแล้วมัวจะไปย่ำอยู่กับที่มันพูดกันแบบนี้นะเดี๋ยวนี้ไอเด็กพวกนี้ไอเยาวชนหรือคนไทยในยุคนี้มันอยากจะไปอยู่ดาวอังคารกันยังไงไม่รู้มันอยู่ในโลกนี้แล้วมันไม่สุขสมอารมณ์หมายหรือยังไงเห็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายทำอะไรแบบนี้แล้วมันบอกว่าล้าสมัยคร่ำครึเลอะเทอะสกปรกไม่เอาด้วยหรอกฉันจะไปอยู่ดาวอังคารไปกับอีลอนมัสก์ว่างั้นนั่นแหละนั่นนะคือที่พึ่งของพวกเขาพวกนักวิทยาศาสตร์นักพัฒนาเทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรต่อไม่อะไรนะเขาไปหลงไหลสิ่งเหล่านั้นกันอยู่ท่านผู้ฟังแล้วก็ทิ้งสิ่งที่บรรพบุรุษสืบสานรักษาต่อยอดมาโดยตลอดที่พวกเขาอยู่รอดปลอดภัยมีอะไรกินอิ่มหนีพีมันในประเทศอันอุดมสมบูรณ์นี้ได้ก็เพราะบรรพบุรุษเขาทำกันมาทั้งนั้นแล้วคนรุ่นต่อมาก็สืบสานรักษากันแล้วก็เมื่อพระบรมโพธิสัตว์พระองค์หนึ่งทรงอุบัติขึ้นมาในโลกแล้วมาตกอยู่ในประเทศไทยที่มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงขึ้นครองราชย์เป็นพระบรมกษัตริย์รัชกาลที่9ก็ทรงมาพลิกฟื้นสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาในบ้านเมืองในสังคมอย่างเห็นได้ชัดเลยและพระองค์ท่านก็ทรงถือพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลักในการปฏิบัติครองพระองค์ทรงไว้ซึ่งทศพิธราชธรรมมาโดยตลอดเป็นที่ประจักษ์ทั้งโลกไม่ใช่เพราะพวกเรานะแล้วก็มีผู้คนดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทพระองค์ท่านอย่างน้อยก็พระราชโอรสของพระองค์คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่รัชกาลที่10ของเราทุกวันนี้ทรงดำเนินรอยตามพระราชบิดาพระองค์ท่านเต็มที่เลยก็ดูสิโยมไอสนามม้าที่มันแข่งกันเล่นการพนันกันก๊อกแก๊กไร้สาระไร้ประโยชน์สร้างแต่ปัญหาให้เกิดขึ้นกับบ้านเมืองนั่นแหละพระองค์ท่านคืนหมดเลยแล้วทรงทำอะไรดูสิไปดูสิฮะสวนสาธารณะซึ่งเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ข้างๆวังสวนจิตเนี่ยเห็นหรือยังว่าพระองค์ทำอะไรพระองค์จะทรงสร้างตึกคอนโดสูงใหญ่เสียดฟ้า100 ชั้น200 ชั้นทำไมพระองค์จะทรงทำไม่ได้
ทำไมพระองค์ต้องไปปลูกต้นไม้ทำสวนน้ำทำอะไรที่เป็นธรรมชาติที่สนามม้านางเลิ้งแล้วคนที่ไม่ชอบพระองค์ท่านหมายความว่าไงคนพวกนี้คือคนประเภทไหนลองไปคิดดูให้ดีนะนี่พูดในฐานะเป็นคนไทยลูกหลานไทยเป็นประสบนิกรของพระองค์ท่านผู้มีความจงรักภักดีแล้วก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามเพราะเราคือลูกหลานของท่านพวกเราทุกคนเนี่ยที่ฟังรายการอยู่เนี่ยจงจำไว้นะเราเนี่ยคือลูกหลานของท่านนะท่านคือผู้เป็นบิดาเป็นปู่เป็นย่าเป็นน้าเป็นอาเป็นพี่เป็นน้องเราต้องเคารพเชื่อฟังและเดินตามประเทศเราจะรอดญาติโยมใครไม่ตามไปยก3 นิ้ว3 กีบอะไรก็แล้วแต่เราจงอย่าไปเดินตามคนพวกนั้นและจงห้ามปรามถ้ามีลูกมีหลานเนี่ยตบมือเขานะไม่ใช่ตบมือเราให้เขานะตบมือเขาลงอย่าไปทำอย่างนั้นสอนเขาบอกเขาปลูกฝังเขาให้เขารู้จักว่าสถาบันพระมหากษัตริย์มีคุณต่อบรรพบุรุษของเราต่อชาติบ้านเมืองต่อแผ่นดินของเราขนาดไหนบอกเขาสอนเขาโยมทุกวันนี้เด็กนี่ยังเอ่ยพระนามพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์9รัชกาล10รัชกาลมันยังเอ่ยกันไม่ได้เลยลองถามดูดิลูกหลานโยมรัชกาลที่3มีพระนามว่าอย่างไรมันตอบกันได้ไหมบางทีญาติโยมเองก็ยังตอบกันไม่ได้เลยใช่ไหมกษัตริย์ตัวเองมันยังลืมเลยดูดินะเนี่ยของอย่างเงี้ยง่ายๆเนี่ยเป็นพื้นฐานเป็นอัตลักษณ์ของคนไทยเลยแล้วจะป่วยกล่าวไปยัยกับความหมายพระราชทานธงไตรรงค์ยิ่งไม่รู้เรื่องกันใหญ่เลยใช่ไหมนี่แหละรายการนี้จึงออกมารณรงค์เรื่องนี้กันเนี่ยเพราะนี่คือสัญลักษณ์สูงสุดของชาติบ้านเมืองที่อาตมานำมาพูดเนี่ยถ้าไม่ประสบปัญหาจะไม่มาพูดเลยไม่มารณรงค์ให้เราช่วยกันท่องแต่เพราะมันเกิดปัญหาขึ้นจากคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ไปมีอำนาจอยู่ในหน่วยงานของรัฐแล้วมันก็ไปทำบัตรสีบัตรเถลิงต่อสิ่งนี้ของชาติบ้านเมืองไปบิดเบือนไงบิดเบือนความหมายซึ่งทางรายการเนี่ยย้ำแล้วย้ำอีกว่าวิธีการที่เราจะแก้เผ็ดคนพวกนี้เราไม่ต้องไปด่าไปว่าไม่ต้องไปตำหนิไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเนี่ยเรามาช่วยกันทำสิ่งที่ถูกต้องให้ปรากฏให้เห็นให้เกิดขึ้นแล้วถ่ายทอดให้พี่น้องคนไทยเราให้ทั่วเมื่อวันที่13วันเสาร์วันเสาร์ที่14ขออภัยมีนาคมที่ผ่านมาอาตมาไปร่วมงานทำบุญสถานีวิทยุที่วัดบ้านปลาคูนตำบลท่าหาดยาวอำเภอโพนทรายจังหวัด101มาพบท่านพระครูสมุนิติศาสตร์ยานิสโรผู้อำนวยการสถานีวิทยุแต่ว่าหลวงพ่อเจ้าวาดท่านติดภารกิจศาสนกิจข้างนอกเลยไม่ได้กราบท่านแล้วก็พบคุณโยมแม่ของท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุโยมแม่ลำพูนจำชื่อได้แล้วท่านก็มาทักมาทายมาคุยใหญ่เลยว่าโอ้ยโยมนี่ได้ไปงานเปิดป่าฟังธรรมของท่านด้วยท่านพูดเป็นภาษาอีสานนะโยมอาตมาก็พูดไม่ค่อยเป็นหรอกนะพูดไปได้โยมก็หัวเราะเยาะอาตมาอีกเนี่ยก็พูดลักษณะทำนองนั้นแหละว่าไปงานท่านนะโอ้ยโยมไปนอนหลบอยู่ข้างหลังมันปวดท้องมากๆว่างั้นเอ้าแล้วทำไมโยมไม่บอกแล้วมีใครดูแลไหมล่ะมีเสียงมันก็ดังด้วยนั่งในงานก็ฟังไม่ค่อยจะสับเท่าไหร่ก็ได้ยินในทำนองเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ในสมัยรุ่นแม่รุ่นป้าเราเนี่ยเขายังรักยังเข้าใจในสิ่งที่ทางรายการเนี่ยพูดอยู่ทุกวันนะญาติโยมที่ฟังรายการคดีโลกคดีธรรมก็เข้ามากราบมาทักมาทายกันอย่างดีโดยเฉพาะโยมแม่สุบินแสงสักคูเนี่ยโยมคนนะคนเราเนี่ยนะถ้าเรามีความมุ่งมั่นในการที่จะทำในสิ่งที่ถูกเพื่อแก้ไขสิ่งที่ผิดแล้วเนี่ยโยมอย่าถอยนะขอให้เดินไปข้างหน้า
เดินไปเถอะเดี๋ยวมันถึงเส้นชัยสักวันหนึ่งถ้าเดินไม่หยุดเนี่ยแต่ถ้าหยุดเมื่อไหร่มันไปถึงไหมล่ะไม่ถึงคนส่วนมากเนี่ยพอเดินไปเจออุปสรรคหน่อยเดียวก็หนีกันหมดแล้วหยุดแล้วถอยหลังหายไปเลยการที่เราจะปกป้องรักษาความเป็นประเทศชาติบ้านเมืองไทยของเราเอาไว้ได้เนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องเอาชีวิตเข้าแลกนะทุกท่านที่ฟังรายการผมพระคุณเจ้าครับแล้วก็ญาติโยมทุกท่านทุกคนฟังคำนี้ไว้นะมันต้องเอาชีวิตเข้าแลกและสิ่งที่ทางรายการพาทุกท่านทำเนี่ยไม่ได้ไปตีไปฟันไปแทงไปยิงใครไม่มีนี่ไงเอาชีวิตมาทำสิ่งที่ทางรายการรณรงค์เนี่ยทำไมมันยากนักเหรอท่านไม่ได้ให้ไปตีหัวไม่ใช่ไปฆ่าไปด่าใครเลยมาทำรงรักษาความเป็นชาติเราให้ถูกต้องตามแนวทางพระราชดำริขององค์พระมหากษัตริย์ที่ทางรายการอัญเชิญมาให้พวกเรานี่แหละแค่เนี้ยทำไมจะทำกันไม่ได้ล่ะทำได้ไหมแม่จันทิพย์แม่ฟองจันทร์ทำได้ไหมแม่จันเพ็งจันเพ็งปันจันเพ็งคำมาเมืองนี่อยู่ดอยสะเก็ดใช่ไหมอยู่เชียงใหม่แล้วกันโยมอยู่แม่ริมขออภัยแม่ริมแม่จันเพ็งอยู่แม่ริมฟังรายการคดีโลกที่ทำทุกวันอยู่ไฟหินทำบุญมาเมื่อวานนี้300 บาทร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมสวนป่าสามัคคีธรรมเนี่ยอย่างวันเนี้ยอาตมาที่พูดรายการอยู่เนี่ยก็มาพูดอยู่ที่สวนป่าสามัคคีธรรมนะโยมได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กตอกตอกกุ๊กแกตุ๊กแกอยู่เนี่ยอาตมาไม่มีใครอยู่ด้วยเราอยู่กับตุ๊กแกโยมมีอยู่หลายตัวเลยหน้าตามันน่ารักดีนะลวดลายก็สวยเชียวมองให้มันสวยมองให้ดีมันก็ดีทั้งนั้นนะโยมถ้าเรามองไม่ดีมองน่ากลัวมันก็น่ากลัวแหละก็มองมันน่ารักเอาไว้นั่นแหละพอเห็นมันก็ไปจ้องตามันก็วิ่งหนีเรามันกลัวเรานะไม่ใช่เรากลัวมันโยมพูดไปพูดมาเวลาก็ใกล้จะหมดอีกแล้วเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนญาติโยมทุกท่านที่รายการพูดและรณรงค์เนี่ยนะให้เราเนี่ยช่วยกันทำรงรักษาความเป็นชาติของเราเอาไว้ไม่ใช่ให้ไปทำลายใครโยมไม่ต้องไปพูดว่าพูดตำหนิอาตมานี่หน้าที่มันของอาตมาเองที่จะตำหนิที่จะพูดกับคนพวกนี้เพราะคนพวกนี้ทำอะไรเนี่ยทำแบบพวกแอบทำกันมันไม่กล้าทำซึ่งหน้าหรอกมันจะใหญ่แค่ไหนมันจะโตแค่ไหนมันจะมีอำนาจแค่ไหนก็ตามแต่ถ้ามันกระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วมึงผิดทั้งนั้นแหละไม่มีใครถูกหรอกอาตมายอมได้ที่ไหนละโยมสิ่งที่ไม่ถูกสิ่งที่ผิดไม่เคยเลยที่จะยอมนะแล้วเมื่อเราไม่ยอมแล้วเราเดินไปในทางที่ถูกแล้วไม่ต้องกลัวคนดีเคยได้ยินไหมคนดีเทวดาคุ้มครองพูดผีก็ปกป้องผู้คนก็ยกย่องรักษาส่งเสริมนี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องทราบโดยทั่วกันไม่มีอะไรในจักรวาลนี้ที่น่ากลัวนอกจากวัฏฏะสงสารพระพุทธเจ้าตรัสไว้อาตมาเชื่อเลยน่ากลัวมากเพราะว่ามันไม่มีวันที่จะไปไหนได้มันก็อยู่มันอย่างเงี้ยมันน่าเบื่อทุกวันนี้โยมถามจริงๆเธอเบื่อกันบ้างไหมเดี๋ยวก็ไอ้นั่นเดี๋ยวก็ไอ้นี่เดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็เมื่อยเดี๋ยวไอ้คนนั้นก็ว่าอย่างนั้นไอ้นี่ก็ว่าอย่างนี้ไอ้นู่นก็เป็นอย่างนั้นน่าเบื่อไหมโยมนั่นแหละอยากพ้นไหมล่ะอยากพ้นก็สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีอย่าหยุดทำไปเถอะโยมให้ระลึกนึกอยู่เสมอว่าเราทำเพื่อประเทศชาติพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์อันเป็นเสาหลักของประเทศไทยของเราถ้าเสาหลักแข็งแรงประเทศนี้ก็มั่นคงถ้าเสาหลักอ่อนแอประเทศนี้ก็อ่อนแอไปด้วยช่วยกันนะโยมนะอย่าท้ออย่าถอยอย่าหนี
ไปข้างหน้าด้วยกันทางรายการคดีโลกคดีธรรมนั้นขอย้ำว่าอาตมาภาพผ่านอะไรมาไม่ใช่น้อยแล้วประสบการณ์ต่างๆมันสอนมันบอกมากมายแล้วก็พอสมควรแล้วล่ะกับการที่จะพาตัวเองไปสนุกสนานฮาเฮไปอะไรต่างๆเนี่ยก็คงจะเพลาลงแล้วก็จะหมดไปในที่สุดก็มีแต่จะทำหน้าที่ให้มันถึงที่สุดเท่านั้นยังไงก็ฝากญาติโยมช่วยสนับสนุนอาตมาด้วยนะโยมนะสร้างศาลาเนี่ยลำบากใจอยู่เนี่ยญาติโยมบริจาคกันมายังไม่เท่าไหร่เลยถ้าต้องการจะให้อาตมาเบาๆสบายๆไม่ต้องหนักมากก็ช่วยกันนะโยมคนละไม้คนละมือรายละเอียดต่างๆก็อยู่ใน Facebook อยู่ใน TikTok อยู่ใน YouTube ก็ไปเปิดดูกันได้รายละเอียดมีอยู่หรือจะโทรศัพท์มาถามอาตมาก็ได้0 9 4 6 6 2 6 9 3 5ขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการมาโดยตลอดขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรอ่องบ่เล่าหูลืมนอกจากนั้นตู้ลุงยังมีกรรมธรรมะแบบใหม่ๆมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายพิจารณาแล้วจะไปคิดว่าฮือไผ่นะเอามาเสนอให้ฟังแล้วพิจารณาไปตามนั้นเพราะมันเป็นหน้าที่ของตู้ลุงอยู่แล้วที่จะได้อู้ได้จ๋าได้ปากมันเป็นหน้าที่ของเราแล้วก็เสนอไปแล้วคนจำนวนนักฟังเตอะมันจะประกาศธรรมะธรรมโมเป็นยังประกาศกันไปแถมถ่ายทอดให้พี่น้องทั้งหลายฟังดังไปเปลี่ยวสมุทรสาครปุ่นเมืองลีปุ่นเมืองเถินปุ่นจังหวัดลำปางแม่ทะเคยมาโทรมาแล้วก็แม่เมาะก็มีที่เกาะคานี่ก็มีเมืองลีก็มีเปิ้นได้ฟังกันรู้สึกดีใจที่สถานีวิทยุต่างๆเปิ้นถ่ายทอดให้ชาวบ้านชาวเมืองได้ฟังเป็นจำนวนมากวันนี้จะเอากรรมว่าเหตุที่ทำเมื่ออายุสั้นนั้นมีอยู่5 อย่างใครก็ใครมีอายุมั่นยืนยาวมีมากล้าขึ้นมีโชคมีลาภแต่อยู่5 อย่างเป็นภาษาบาลีร้อนๆอนายุตสักกะกถาเนี่ย1อัสสปายะกาลีนี่เป็นคาถาบาลีนะไม่ใช่แต่งเอามานะข้อ 1อสัปปายการีแปลว่าไม่ทำความสบายแก่ตนเองอันนี้เป็นเหตุที่อายุสั้นฟังไปฟังไปเรื่อยๆ1ไม่ทำความสบายแก่ตนเอง2ไม่รู้จักประมาณในสิ่งที่สบาย3บริโภคสิ่งที่ย่อยยาก4สัญจรไปในการอันไม่สมควร5ไม่ประพฤติเหมือนพรหม5อย่างเนี่ยปาให้อายุสั้นตุลงจะลืมทำกรรมใครจำได้ก็กรรมเดียวจะตอบตุลุงมา1ไม่ทำความสบายแก่ตนเอง2ไม่รู้จักประมาณในการประมาณในสิ่งที่สบาย3บริโภคสิ่งที่ย่อยยาก5สัญจรไปในการอันไม่สมควร45ไม่ประพฤติเหมือนพรหม
5 อย่างเนี้ยเป็นเหตุให้คนเฮาอายุสั้นตุลุงจะได้ขอเมตตาเวลาอธิบายให้ฟังแล้วช่วงนี้ฟังโทรศัพท์มาเตือนเพราะว่าเปิ้นอัดเทปเอาไว้จะได้เอาเผยแพร่แถมวันหน้าวันตาถ้าโทรศัพท์มามันจะสูญกันไปขอเมตตาจะอธิบายว่าข้อหนึ่งอสัปปายะการีนั้นแปลว่าไม่ทำความสบายแก่ตนเองหมายความว่าจังใดหมายความว่าอย่างใดไม่ทำความสบายแก่ตนเองนั้นคือไปทรมานสังขารร่างกายคือตัวนักลำไปรับเลิกเวลานอนบ่นอนแอวเวลากินบ่กินไปกินเวลาบ่กินปุ่นอันนั้นคือบ่ทำความสบายให้แก่ร่างกายคือเอาใจตัวเองว่าบังคับร่างกายเมื่อคืนเป็นนกจันทร์เมื่อวันเป็นนกเก้าเมื่อวันเปิ้นเสาะว่าหากินกันบ่เสาะสกำเอาไปนอนเนี่ยเมื่อคืนปุ้นออกเสาะว่าหากินเสาะลักเสาะจกเปิ้นอันนี้เป็นเหตุที่อายุสั้นถ้าเปิ้นปะก็ใส่ก่อนโดนทรัพย์สมบัติภัยก็ห่วงก็แหนก่อนบ่โดนยิงโดนฆ่าก่อนเดือใดจะหนึ่งคือบ่ทำความสบายแก่ตนเองคือทั้งร่างกายนะ เวลาเมื่อวันเปิ้นเอาบรรยากาศเมื่อคืนเป็นนอนพักผ่อนอันนี้คือถูกต้องคนที่อายุสั้นก็คือคนที่หากินเมื่อคืนมาหากินเมื่อวันสะปะสะเพื่อนขับรถขับรางกายอย่างเงี้ยทรมานสังขารร่างกายอย่างตนนักลำไปการที่ปั้มเป่งภาวนานั่งภาวนาวันค่ำคืนหุ่งอันนี้กดจัดเข้าที่นี่เหมือนกันคือไปทรมานสังขารร่างกายเพราะพระพุทธเจ้าโดนมาแล้วทำมาแล้ว49 วันนั่งภาวนาอยู่เกือบจะหมดชีวิตชีวาแล้วพระพุทธเจ้าหันโทษอันนั้นเพิ่นจึงอย่าไปทรมานสังขารร่างกายที่เราหันเราเอ็กละอ่อนเมื่อค่ำเมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานหายแซบเมื่อคืนนู่นรถเครื่องเหตุการณ์แอวขึ้นล่องอันเนี้ยถ้าไปโดนท่านโดนนี่ก็อายุสั้นอายุบ่ยืนอันนี้เป็นเหตุหนึ่งคือทรมานสังขารร่างกายลำไปในนี้เพิ่นบอกว่าไม่ทำความสบายให้แก่ตนเองพยายามฝืนธรรมชาติอันนี้เป็นข้อหนึ่งอธิบายไปแล้วข้อที่สองไม่รู้จักประมาณในสิ่งที่สบายบ่รู้จักประมาณในสิ่งที่สบายเสี่ยงต่อชีวิตขึ้นหน้าผาขึ้นต้นไม้ผาดผลโดดล่มโดดอย่างมูเนี่ยอันตรายบางทีอายุยังไม่ถึงกำหนดขี่รถเครื่องโวยเปิ้นเอาไว้ใช้การใช้งานเอามาแข่งกันเต็มถนนดังโบโบบ้าคนที่อยู่ใกล้ถนนก็ไม่ได้รับตัวเองก็ไม่ได้รับได้นอนบางทีก็ไปจนกันจนเสาไฟฟ้าพ่องหรือบ่อย่างอันก็บ่ฮู้จักประมาณในสิ่งที่สบายสิ่งที่ควรจะสบายบ่ฮู้จักประมาณกินนักใจนักหมู่นี้เป็นต้นทำให้คนอายุสั้นใครอายุมั่นยืนยาวก็พยายามทำตามธรรมชาติเป็นสร้างไว้มีเมื่อวันมีเมื่อคืนอย่างหมู่นี้เป็นต้นไม่เป็นข้อที่สอง3บริโภคสิ่งที่ย่อยยาก
กระเพาะมันย่อยยากกินของที่มันย่อยยากของแข็งของฮ้อนของเผ็ดของเค็มหมู่นี้กระเพาะมันบรรลับแล้วตายกับกินก็มีจัดนักละอายุสั้นของดิบของแดงหมู่นี้เป็นต้นกินนักลำไปย่อยยากกระเพาะมันย่อยยากคือเอาใจเฮาเองว่ามันลำที่ปากก็กินเข้าไปมันเดือดร้อนกระเพาะจังเสียบต้องเจ็บต้องหมู่นี้เป็นบิดเป็นกิ้วตายบ่ถึงกำหนดกฎเกณฑ์กินของที่มันย่อยยาก ตุลงเคยไปนั่งอู้กับครูบาเจ้าทองคำวัดสันปะคอยเปิ้นว่าธรรมชาติมันเกิดมาอย่างใดเฮาบ่เนี่ยอย่างอั้นไปฝืนมันคนแต่ก่อนนี่อายุถึง100เปิ้นว่าอันหลังจากพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้ว100 ปีคนจะเหลือ99 ปีแถม200 ปีก็เหลือ98 ปีเหลือมัตนาจะน้อยประเดี๋ยวนี้ศักราชล่วงเลยมา 2,500 กว่าปีมาแล้วคนอายุสูงสุดตึก75 ปีเฉลี่ยไปตามนั้น75 ปีจนจะตายเพราะฉะนั้นคนใดอายุ70 ป่ายขึ้นไปละเจ็บป่วยถึงแก้กรรมก็บ่ต้องเสียอกเสียใจเพราะถึงกำหนดตำนานมาเล่ามาแล้วเมื่อเกิดมาใหม่ๆธรรมชาติเปิ้นก็บ่ฮือเขี้ยว เพราะว่ากลัวละอ่อนไปเกี้ยวไปกัดของกินแล้วกระเพาะมันไฟตองมันบ่แห้งเด้อย่อยยากพอขึ้นมาน่ะสักน้อยก็มีเขี้ยวน้ำนมเกิดขึ้นมาคบแห้งก็บ่ได้คบก้อยๆหลังจากเขี้ยวน้ำนมออกมาบ่เหมือนก็เขี้ยวฟันแท้ออกมาแถมเพราะว่าคนเฮามันอายุนักขึ้นมาแล้วเกี้ยวอย่างเข้าไปกระเพาะมันย่อยได้พอเท่าพอแก่มาเปิ้นก็ร่อนออกเตอซี่เพื่อให้คนได้อายุไปถึง75-80เอาเขี้ยวออกแค่ก่อนบ่ฮื้อกินของแข็งธรรมชาติเพิ่นสร้างนี่อัน กระเพาะมันจะย่อยยากเอาเขี้ยวออกแค่มาเดียวนี้เอามันฝืนธรรมชาติเขี้ยวร่อนไปแล้วใส่แต่ไม่เต็มปากเกี้ยวของแข็งเข้าไป ทำเมื่ออายุบ่ยืนแต่ก่อนนี้เพิ่นอายุเต็มที่เต็มตางเพราะธรรมชาติร่อนแล้วร่อนไปของแข็งเกี้ยวบ่ได้ก็ออกแค่เอาของอ่อนๆเข้าไปอันนี้ข้อที่ 3 ลองฟังเถอะบ่มีธรรมะศาสนาไหนจะมาสอนอย่างที่เขาว่านี่มีทางพุทธศาสนาเดี๋ยวนี้ก็ลุงเลยนำเอามาเสนอ คือพี่น้องทั้งหลายฟังเพลงนี่ฟังเมื่อใดก็ได้ผู้สถานีเพิ่นนึงประกาศ แต่ธรรมะอย่างที่ตุลุงนำมาเสนอนี่มันหายากเพราะฉะนั้นก็คือพยายามเมื่ออายุยืนหน่อยบัดทำความสบายให้แก่ตน2บ่รู้จักประมาณในสิ่งที่สบาย3กินอาหารที่ย่อยยากอันนี้เป็นเหตุที่อายุสั้นนะข้อที่ 4สัญจรไปมาในการอันบ่สมควร ดังที่เราอู้กันแล้วสัญจรไปมาในเวลาบ่สมควรคือไปที่ไหนมาที่ไหนบ่ใช่การบ่ใช่เวลาขี่รถโวยลำไปเมื่อค่ำเมื่อคืนแต่ก่อนมีสิ่งสาราสักมันนักงูเลี้ยวเกี้ยวก่อนกาเสือสิงกระติงแรดกามันเสาะให้ว่าหากินเมื่อคืนเอากับปลากันเมื่อค่ำไปกันเมื่อค่ำเมื่อคืนเมื่อวันเปิ้นเสาะหากินเอาไปเสาะไปล่าสิ่งล่าสัตว์ในเมื่อคืนโดนเสือคบเสือกาบไปก็มีบัดเดี๋ยวนี้ได้ยินบ่อยๆหมู่เดียวยิงหมู่เดียวกัน
นึกว่าเป็นสัตว์ป่าเอาปืนเขาจดเอาไปมาเป็นหมู่เดียวกันตายเมื่อค่ำเมื่อคืนอายุยังบ่ถึงกำหนดเตื้อตายไปเห็นแล้วคือไปที่ไหนมาที่ไหนนะเวลาอันบ่สมควรบางทีเข้าบ้านเขาจองเปิ้นเยอะๆบะแฮมบะไอ บะสัญญาณน่ะสักอย่างเจ้าของบ้านก็นึกว่าเป็นขโมยโจรโจรยิงไปใจดำไม่ป้องใจปืนป้องก็ตายเวลาอันบ่สมควรเมื่อวันบ่ไปมาค่ำเมื่อคืนอย่างหมู่นี้เป็นต้นไปก็บ่ใจเมินอย่างบ่เดียวสัก2-3 ทุ่ม4 ทุ่มเพื่อเข้าบ้านเขาจองมานอนหลับอันเนี้ยไปที่ไหนเมื่อค่ำเมื่อคืนเตื้อก็ออกบ้านไปเพิ่นโทรศัพท์มาบอกว่าหมอนั้นเนอะขายรถจนเนอะปุ้นลำปางพูดก่อนเขากระเดียวมันเอี่ยวใกล้ๆเอี่ยวไก่ลำไปละปูนพูดก่อนไปตายในห้วยในดอยปุ่นเนี่ยพี่น้องเดือดร้อนตัวเพราะฉะนั้นขอฝากฝังไว้กับพี่น้องทั้งหลายพยายามเนอะเพื่ออายุยืนประเดี๋ยวนี้ใจรถใจหลางโว้ยลำไปมันบังคับบัดตันมันบ่ใจหูกำเฮามันเป็นเล็กเป็นหลว พอเสนอไว้ให้ลูกให้หลานผู้ฟังทั้งหลายได้พิจารณาเอาไว้เพื่ออายุยืนเนี่ยน้อยกว่าที่เราจะใหญ่มาเลี้ยงเป็นทุกข์เป็นยากข้อที่ 5เพิ่นบอกว่าอพรหมจารีไม่ประพฤติเหมือนพรหมพรหมนี่แปลว่าผู้ใหญ่อพรหมจารีแปลว่าไม่ประพฤติเหมือนพรหมพรหมนี่แปลว่าผู้ใหญ่คือทำตัวฮื้อต่ำต้อยน้อยใจทำตัวฮื้อบ่สูงจะเนี่ยอย่างเอาใจตัวเองว่าบันึกสภาวะของตัวที่เป็นอยู่คือหมายความว่าเฮาเป็นคนก็ต้องทำตัวเป็นคนจะไปทำตัวเป็นสิ่งสารสัตว์บ่ฮู้คุณพ่อบ่ฮู้คุณแม่บ่ฮู้คุณครูบาอาจารย์ บ่ฮู้คุณดินน้ำไฟลมเพราะเอาตึงวันนี้ยังเป็นหนี้เพิ่นอยู่เป็นหนี้พ่อเป็นหนี้แม่ที่เพิ่นเลี้ยงเฮามาเป็นหนี้ครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทความรู้เป็นหนี้ลูกเป็นหนี้หลานผัวเป็นหนี้เมียเป็นหนี้ผัวที่จะต้องชดใช้กันอยู่ต่างคนต่างเป็นหนี้กันคือปฏิบัติตามหลักนั้นก็คือฮู้จักว่าตัวเฮาเป็นอะไรหยังประพฤติพรหมจรรย์คือหมายความประพฤติเป็นพรหมเป็นผู้ใหญ่เป็นคนยังเป็นนักเรียนเนี่ยประพฤติตัวคือเป็นนักเรียน อย่าไปประพฤติตัวเป็นนักเลงเป็นพ่อกาเป็นแม่กาเป็นลูกกาเป็นหัวหน้าคนเป็นลูกน้องคนทำตัวเป็นอันใดอันนั้นเป็นแม่กายึดอาชีพเป็นพ่อกาแม่กาอย่าไปเอากรรมให้เกินน้ำไปอย่าเกินน้ำไปของคนอื่นถูกหรือเขาก็ไปซื้อของคนอื่นเนี่ยเป็นลูกกาแปะของเปิ้นเจื้อของเปิ้นถึงวันเวลาก็เอาไปส่งไปคืนเปิ้นวันหน้าเขาต้องการเอาก็ไปแปะไปแถมได้อยู่เอาของเปิ้นมาแล้วก็บ่ฮื้อเปิ้นอันนี้แบบประพฤติตัวเป็นพรหมยืมลูกหนี้กาเจ้าหนี้กา เป็นเจ้าหนี้ก็เอาดอกเบี้ยแปลงน้ำไปวันหน้าเขางูที่อื่นดอกเบี้ยถูกเขาก็จะไปเอาที่อื่นเป็นลูกหนี้ก็เย็นเดียวกันยืมของเปิ้นละใจเปิ้นถ้าเอาวิดตินวิดมือใกล้ๆเข้ามาต้องการบ่ได้ละเปิ้นบ่ฮื้อละเอาจะเดือดร้อน
ต้องประพฤติเป็นพรหมพระสงฆ์พระเจ้าที่ศรัทธาบ่เคารพบ่นับถือบ่ศรัทธาบ่เลื่อมใสเพราะอะไรหยังเพราะประพฤติตัวเป็นพระสงฆ์พระเจ้าที่ดีอันใดที่เป็นวิถีของเจ้าบ้านบัดสมควรที่ตุเจ้าพระสงฆ์จะทำก็ไปทำอันนั้นเป็นต้นเหตุ บ่ประพฤติพรหมจรรย์บ่ประพฤติเป็นพรหมขอให้พี่น้องทั้งหลายมีความสุขความสบายตลอดวันตลอดคืนตลอดปีแล้วก็จะขอปั่นป้อนให้มีโชคมีลาภผู้คนเน้อยกมือไหว้เน้อสปีติโยวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะตนตรายโยสุขีติคายุโขภวะอภิวาทนาสีริสันนิจังวุธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังรำพันว่าจะไม่ลืมผู้ชายนะโทผู้ชาย
อนกำหนดหมายอย่าน้ำตาไหลนองนาขออำลาแล้วดวงแก้วมณีล้ำค่าหากว่าแม้นชาติหน้ามีจริงค่อยเจอกันกล้วยค่ะใครอดใจไม่ไหวแอบกินโอริโอปีเนี่ยต้องกินแบบนี้สิถึงจะถูกนี่ชิมครีม จุ่มนมจากใจพี่ห่างเพียงตัวหัวใจพี่นี้อยู่ไกลถึงแม้นพี่จะห่างไกลมิใช่ว่าใจพี่จะห่างตาก่อนจะอำลาน้ำตาพี่รินไหลร่วงแสนรักแสนห่วงพุ่มพวงจนสวงนี้ยอกเหมือนเหน็บด้วยน้ำเจ็บแปลบแสบใจ
ทนจนมีอาถรรพ์ก็ลาน้องแม่ชมงามพี่ขอห้ามเตือนสักนิดเถิดกลอยช่างเหน็บน้ำกามประชดอรุณเอ๋ยแบบบทของมาช่างโยดชายย้อยโอ้นกเขาที่เคยน้อยอย่าเลยลืมคู่แม่นกเขาที่เคยคู่อยู่ที่คู่คนคอยกามที่พี่เคยจูบน้อเคยลูกเคยคำน้องจงถนอมแก้มงามอย่าให้มันช้ำเป็นรอยอย่าให้เป็นขีดเป็นคูนอย่าให้ผิวนวลน้องคล้ำไอ้ผิวตรงไหนที่มันดำน้องจงถนอมมาหน่อยน้องจงเอาแป้งคอยลูกอย่าให้ใครจูบซ้ำรอยก่อนจะอำลาน้องนางบ้านนาของพี่น้องเอ๋ยโปรดฟังให้ดีคำเตือนของพี่แม้มีค่าน้อยโปรดจงทำตามแม้นวันละนิดละหน่อยน้องจะมีค่าเลิศลอยสูงกว่าเพชรลอยเป็นดาวบ้านนา S26 Go 3 รางวัลนมผงสูตรที่ดีที่สุดที่ช่วยพัฒนาสมอง ได้มาหาเจอน้องรูปทองบ้านนาโสภาเลิศลอยเหมือนด่างเอื้องดอยที่หอมกรุ่นหากแม้นได้น้องมาครองคู่ชมคงนับว่าบุญขอแนบอายอุ่นหนุนนางต่างมองมาเจอแม่สาวลูกทุ่งที่ใจพี่มุ่งตามหามาเจอแม่สาวบ้านนางทำให้อุราพิสะทนแม่สวยอย่างนี้พี่หรือจะไม่รักขอตายแทบตากน้องนางถ้าหากได้น้องมาเคียงข้างพี่หรือจะห่างบางอ่อนถ้าได้อย่างนี้เข้ามาเป็นแฟนจะหมดเงินแสนพี่ก็ยอมขอเพียงได้กอดเนื้อหอมโดมดอมแม่พิษสมรจะขอเป็นคู่เคียงข้างไม่ยอมเหินห่างโฉมตรูขอเพียงอย่างเดียวแม่หนูอย่าเพิ่งมีคู่เสียก่อนถ้าได้ขึ้นเตียงนอนมุ้งจะไม่ลืมผักบุ้งบ้านดพี่อยู่เมืองกรุงมุ่งมารักน้องถึงแดนป่าดงน้องจงเมตตาเธอควานอ่อน
รักพี่หรือจะตามมาถึงป่าดอนควานเอ๋ยควานอ่อนเจ้าจงเห็นใจเป็นคนจนรถยนต์ก็ไม่มีจะขี่มีแต่เกวียนเทียมควายชั้นดีอยากเอาไปให้ขี่ก็อายเหลือทนรักน้องมาตั้งนมนานไถนาทำงานกลางแดดและฝนรักน้องถนอมน้องนักเป็นเพราะความรักที่จึงยอมสู้ทนเห็นใจบ้างเถิดยอดรักอย่างอนไปนักเลยแม่สาวหน้ามนถึงพี่จะเป็นชาวนาน้องไม่ต้องกลัวว่าพี่จะอับจนขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อนขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อนที่จะพาควันอ่อนไปขี่รถยนต์พี่มันเป็นชาวนาน้องจ๋าอย่าได้คิดมองหม่นรักของพี่ซื่อสัตย์เหลือล้นถึงจะจนไม่มีตึกก็อย่าได้นึกหวั่นเกรง
อนหงายเต็มดวงพี่จะพาน้องควงร้องกล่อมเป็นเพลงหากแม้นไม่มีรถยนต์พี่จะพาหน้ามนต์นั่งหลังคุยแทนเก่งถึงคราวหน้าเก็บเกี่ยวรวงจะขอควงเกี่ยวแทนน้องเองรักพี่ไม่มีเสื่อมคลายขอน้องจงเชื่อใจพี่เถิดอย่าเกรงรักของพี่ไม่มีหลอนหลอกรักของพี่ไม่มีหลอนหลอกไม่เหมือนคนบางกอกที่นั่งรถเก่งคืนหงายเดือนหงายเต็มดวงพี่จะพาน้องควงร้องกล่อมเป็นเพลงหากแม้นไม่มีรถยนต์พี่จะพาหน้ามนต์นั่งหลังคุยแทนเก่งถึงคราวหน้าเก็บเกี่ยวรวงจะขอควงเกี่ยวแทนน้องเองรักพี่ไม่มีเสื่อมคลายขอน้องจงเชื่อใจพี่เถิดอย่าเกรงรักของพี่ไม่มีหลอนหลอกรักของพี่ไม่มีหลอนหลอกไม่เหมือนคนบางกอกที่นั่งรถเก่งวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไรทีแรกพี่คิดจะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพาหนีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพาหนีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจพี่เป็นชายชาตรีควรหรือจางขยี้ประเพณีของไทยรักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายที่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้ตามชื่นใส่ตู้เซฟไว้บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหนจะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจจะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมาทีแรกพี่คิดจะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพาหนีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพาหนีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจพี่เป็นชายชาตรีควรหรือจางขยี้ประเพณีของไทยรักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้ตามชื่นใส่ตู้เซฟไว้บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหนจะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจจะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา เ
ดอกโบตันทุกคืนทุกวันพี่ใฝ่ฝันถึงเจ้าความรักมันหนักอกยากที่จะหยิบยกเหมือนเข็นครกขึ้นเขาวาสนาพี่มันจนถึงต้องจำสู้ทนมองมนอับเฉาเปิดหน้าต่างคอยดูน้องได้แต่มองดวงใจแสนเศร้าวันไหนไม่เห็นหน้าพี่แทบกลุ่มเป็นบ้าน้ำตาไหลพราวเดินเหมือนเสือติดยันและน้องเดินเหมือนเสือติดยันและน้องหัวใจหม่นหมองไม่มีสางเศร้าโอ้แม่คุณคนดีเมตตาสักทีนึกว่าต้องการพี่บ้างความรักที่มั่นคงพี่ขอบอกตรงๆว่าไม่มีเงินขอน้องนางเจ้าก็รู้ว่าพี่จนไอ้จะไปขอหน้ามนต์ก็เห็นจะไม่มีทางหากรักพี่จงมีพ่อที่จะรอน้องอยู่ที่หน้าต่างคืนไหนคืนเดือนมืดพี่จะสวมเสื้อยืดไปยืนคอยน้องนางคืนเดือนไหนพี่จะไม่ไปหาคืนเดือนไหนพี่จะไม่ไปหาพี่กลัวพ่อตาจะคว้าปืนออกมาวางโอ้แม่คุณคนดีเมตตาสักทีนึกว่าต้องการพี่บ้างความรักที่มั่นคงที่ขอบอกตรงๆว่าไม่มีเงินขอน้องนางเจ้าก็รู้ว่าพี่จนไอ้จะไปขอหน้ามนต์ก็เห็นจะไม่มีทางหากรักพี่จงมีพ่อที่จะรอน้องอยู่ที่หน้าต่างคืนไหนคืนเดือนมืดพี่จะสวมเสื้อยืดไปยืนคอยน้องนางคืนเดือนไหนพี่จะไม่ไปหาคืนเดือนไหนพี่จะไม่ไปหาพี่กลัวพ่อตาจะคว้าปืนออกมาวาง 세상에 세 번의 우연은 없다고 했죠. 약혼자도 김현지도 당신이 죽였나?
จะต้องเจ็บช้ำใจตายเพื่อนเมืองใต้ผู้จะหลอกลวงหากเพื่อนได้หาเพื่อนคงทิ้งเราน้ำตาไหลร่วงหากหลงคงโดนหลอกลวงช้ำสวงเหมือนดังหัวบาฉันจึงได้มองหากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้นหากเธอสวยแจ่มดังจันทร์เพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้นถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มองไม่มองเธอสวยน่ารักฉันจึงได้มองให้เทวีที่อยู่บนฟ้าต่อให้สีดาก็ยังเป็นทองต่อให้ไตรฟรีที่โลกยกย่องถ้าเจอกัน2 ต่อ 2ฉันว่าพระอินทร์ยังต้องมองเธอสวยฉันจึงได้มองหากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้นหากเธอสวยแจ่มดังจันทร์เพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้นถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มองเธอสวยน่ารักฉันจึงได้มองเทวีที่อยู่บนฟ้าต่อให้สีดาก็ยังเป็น2ต่อให้ไตรฟรีที่โลกยกย่องถ้าเจอกัน2 ต่อ 2ฉันว่าพระอินทร์ยังต้องมองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มองหากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้นหากเธอสวยแจ่มดังจันทร์เพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้นหากไม่เห็นฉันคงไม่มองเธอสวยน่ารักฉันจึงได้มองให้เทวีที่อยู่บนฟ้าต่อให้สีดาก็ยังเป็น2ต่อให้ไตรฟรีที่โลกยกย่องถ้าเจอกัน2 ต่อ 2ฉันว่าพระอินทร์ยังต้องมองเธอพี่ได้มาเวียงเนื้องามเหลือจึงแม่ขวัญอ่อนใจเจ้าด่วนตาตัวร้อนฟังคำพี่ก่อนอย่าร้อนรุ่มใจคนตายใจซื่ออย่างนี้คนดีน้องเกรงไปได้คนตายไม่เคยรอใครคนตายไม่เคยรอใครน้องจงเชื่อใจพี่หน่อยคนดีตัวพี่ไม่เคยมีน้อยใจน้อยจริงนะน้องพี่รักเจ้าเทียบเท่าชีวิตรักเจ้าเทียบเท่าชีวิตเชื่อคำของพี่เถิดแก้วตาพี่นี้รักจริงพี่ไม่ทอดทิ้งเจ้าหรอกนะจะหาผู้ใหญ่มาจะหาผู้
ใหญ่มาน้องจงตั้งตารอคอยพี่มาเวียงเนืองเมื่อพี่ได้มาเวียงเนืองงามเหลือจึงแม่ขวัญอ่อนใจเจ้ามาด่วนตัดร้อนฟังคำพี่ก่อนอย่าร้อนรุ่มใจคนตายใจตื้ออย่างนี้คนดีน้องเกรงไปได้คนตายไม่เคยรอใครคนตายไม่เคยรอใครน้องจงเชื่อใจพี่หน่อยคนดีตัวพี่ไม่เคยมีน้อยใจน้อยจริงนะน้องพี่รักเจ้าเทียบเท่าชีวิตรักเจ้าเทียบเท่าชีวิตเชื่อคำของพี่เถิดแก้วตาพี่นี้รักจริงพี่ไม่ทอดทิ้งเจ้าหรอกนะจะหาผู้ใหญ่มาจะหาผู้ใหญ่มาน้องจงตั้งตารอคอยพี่มาเวียงเนือง ความต่างอย่างลงตัวใหม่ Halls XS สิงห์เลมอนโซดาลองเลย
คงสุขแท้ใครมีเมียก็จะต้องขาดทุนกินข้าวบ่มีหยังกับนอนบ่หลับก็เพราะขาดไออุ่นหนาวแสนหนาวขาดสาวก็คงว้าวุ่นแม้มีไออุ่นเข้ามาแนบหนุนกายข้าวมันแกงไก่ก็จะแซ่บเหลือทนลมหนาวเริ่มมาอีกแล้วคงไม่แคล้วเห็นจะต้องหนาวปนใครเป็นเศรษฐีคงมีสุขล้นแต่ว่าคนจนคงไม่พ้นหนาวตายกินข้าวบ่มีหยังกับนอนบ่หลับบ่มีสาวก่อนสาวตาบอดกอดได้ก็บ่อุ่นสาวเหนือนุ่นก็สินิ่มนอนนางหากแม่นเคียงข้างอุ่นนักแลลมหนาวเริ่มมาอีกแล้วคงไม่แคล้วเห็นจะต้องหนาวแน่ใครมีเมียสาวก็คงสุขแท้ใครมีเมียก็จะต้องขาดทุนกินข้าวบ่มีหยังกับนอนบ่หลับก็เพราะขาดไออุ่นหนาวแสนหนาวขาดสาวก็คงว้าวุ่นแม้นมีไออุ่นเข้ามาแนบหนุนกายข้าวมันแกงไก่ก็จะแซ่บเหลือทนลมหนาวเริ่มมาอีกแล้วคงไม่แคล้วเห็นจะต้องหนาวปนใครมีคู่หมายก็คงสุขล้นแต่ว่าสุรพลนี่คงจะต้องหนาวตายเดือนจ๋าเดือนยามเจ้าเลือนจากฟ้าเหมือนดังราคาต้องล้างลาจากใจเดือนจ๋าถ้าข้าห้ามเจ้าได้ข้าจะห้ามเจ้าไว้มิให้จากไปหรอกเดือนยิ่งคืนไหนเจ้าไม่ส่องแสงมาเดือนเอ้ยรู้ไหมว่าหัวใจของข้าเหมือนถูกใครเฉือนสงสารข้าบางอย่าได้จากฟ้าเลยเดือนโปรดจงช่วยเยือนเป็นเพื่อนข้าเมื่อคราที่ตรงเดือนเอ๋ยเดือนข้าเจ้าเหมือนข้าคงจะช้ำรักเคยหวานฉ่ำต้องกลับมาคืนคมรักมาแปลเปลี่ยนทิศทางผู้ชมข้าจึงคืนขมใจหรือชายไว้วันเลือนลอยถึงคืนนี้แม้จะมีเมฆมัวฟ้าสลัวลมหนาวข้าก็จะเฝ้าแงนเบิ่งตาคอยสงสารข้าบางอย่าให้ฝันข้างรอคอยโปรดลอยเหนือฟ้าโปรดปลอบบุลาข้าด้วยเถิดเดือน เดือนจ๋าเดือนยามเจ้าเลือนจากฟ้าเหมือนดังราคาต้องล้างลาจากใจเดือนจ๋าถ้าข้าห้ามเจ้าได้ข้าจะห้ามเจ้าไว้มิให้จากไปหรอกเดือนยิ่งคืนไหนเจ้าไม่ส่องแสงมาเดือนเอ้ยรู้ไหมว่าหัวใจของข้าเหมือนถูกใครเฉือนสงสารข้าบางอย่าได้จากฟ้าเลยเดือนโปรดจงช่วยเยือนเป็นเพื่อนข้าเมื่อคราที่ตรงเดือนเอ๋ยเดือนข้าเจ้าเหมือนข้าคงจะช้ำรักเคยหวานฉ่ำต้องกลับมาคืนคมรักมาแปลเปลี่ยนทิศทางคู่ชมข้าจึงคืนผมใจหรือไทยไว้วันเลือนลอยถึงคืนนี้แม้จะมีเมฆมัวฟ้าสลัวลมหนาวข้าก็จะเฝ้าแงนเบิ่งตาคอยสงสาร
ข้าบังอย่าให้ปันข้างรอคอยโปรดลอยเหนือฟ้าโปรดปลอบอุลาคาด้วยเถิดเดือนมันใดจะชื่นใจเท่าแก้มนางเมื่อได้ดอกหอมมิจางหอมไม่ต่างแก้มนางเมื่อหอมชุ่มชื่นใจแม้นใครก็ต้องยินยอมว่ากลิ่นปรางช่างหอมหอมยิ่งกว่าสิ่งใดกลิ่นใดไหนกันร้อยพันไม่หอมยวนยีหอมเท่าแก้มนารีไม่มีลับเพื่อนหอมนักหอมไม่รู้จักเบื่อเลยแม้นใครได้ดมแล้วต้องชมเชยหอมหอมยิ่งสิ่งใดมันใดจะชื่นใจอยู่นานวันช่อผักการ้อยผ่านหอมไม่นานก็พลันหายไปกลิ่นแก้มนางไม่จางหอมกว่าสิ่งใดได้ดมแล้วชื่นใจซึ้งหรือไทยไม่ต่างเศร้าหากได้ดมขอยอมเป็นทาสเทวีถึงจะสิ้นอินทรีย์ก็พลียอมแล้วเราน้องเอ๋ยขอให้พี่เฉยเถิดนงยาวชาตินี้พี่ขอเป็นทาสของเจ้าจะเฝ้าดมหอมแต่แก้มเธอจะชื่นใจอยู่นานวันช่อผักการ้อยผ่านหอมไม่นานก็พลันหายไปกลิ่นแก้มนางไม่จางหอมกว่าสิ่งใดได้ดมแล้วชื่นใจซึ้งหรือไทยไม่ต่างเก่าหากได้ดมขอยอมเป็นทาสเทวีถึงจะสิ้นอินทรีย์ก็พลียอมแล้วเราน้องเอ๋ยขอให้พี่เฉยเถิดนงยาวชาตินี้พี่ขอเป็นทาสของเจ้าจะเฝ้าดมหอมแก้มเธอ วันส่องถึงฝนจะตกฟ้าร้องจะมีน้ำนองถนนจราจรนั้นก็ต้องสู้ทนเพื่อรับใช้ประชาชนเกี่ยวกับยานยนต์ทุกคันกระนั้นไม่ว่าจะโดนด่าต่างๆนานาว่ายิวสะบันโปรดจงเห็นใจฉันเพราะมีหน้าที่อย่างนั้นหากคืนรั้นก็ติดตารางรถคันซ้ายไงวิ่งกินขวารถคันหน้าช้าลงนิดหน่อยรถคันหลังที่มาหยุดคอยขอจงค่อยๆวิ่งให้ถูกทางเอาคันโน้นอย่าเพิ่งวิ่งมาดูสัญญาแน่ชัดหรือยังนั่นเครื่องเสียเลยเกะกะทางจราจรก็ยังช่วยเข็นให้ปวดใจเหลือคมแทบเป็นลมสิ้นใจตายขอจงเห็นใจเพราะงานไม่ง่ายดังใครคิดกันในนาทีจะบังคับ
ถ้าจับมากโดนว่าสารพันถ้าหากคุณเป็นจราจรอย่างฉันอย่างช้า3 วันคุณต้องกลั้นใจตายรถคันซ้ายไงวิ่งกินขวารถคันหน้าช้าลงนิดหน่อยรถคันหลังที่มาหยุดคอยขอจงค่อยๆวิ่งให้ถูกทางเอาคันโน้นอย่าเพิ่งวิ่งมาดูสัญญาณแน่ชัดหรือยังนั่นเครื่องเสียเลยเกะกะทางจราจรก็ยังช่วยเข็นให้ปวดใจเหลือคมแทบเป็นลมสิ้นใจตายขอจงเห็นใจเพราะงานไม่ง่ายดังใครคิดกันในนาทีจะบังคับถ้าจับมากโดนว่าสารพันถ้าหากคุณเป็นจราจรอย่างฉันอย่างช้า3 วันคุณต้องกลั้นใจตายโอ้ความรักที่ร้างแรมไกลดูดสายน้ำไหลผ่านไปลงไหลไปแล้วไม่เคยคืน
ยหยอกเย้าป่านชะนี้แม่นงเย้าแม่จะคิดถึงเราหรือเปล่าเอ้ยป่านชะนี้แม่นงเย้าแม่จะคิดถึงเราหรือเปล่าเอ้ยโอ้ละนายหน่อยเอ้ยจะเอ่ยความไปตามทำนองถึงแม่เนื้อทองน้องสามเชยคิดถึงเนื้อหุ่นที่เคยหนุนตักคิดถึงน้องรักร่วมเคียงกันเอ่ยคิดถึงน้ำพริกก่อนถ้วยเก่าคิดถึงตัวเจ้าเมื่อก่อนเคยคิดถึงแก้วตาแม่งามชื่นกลัวจะเป็นอื่นไปเสียเลยขอบอกตามตรงนะแม่กลิ่นดอกเตยอย่าลืมคู่เคยที่อิงแอบกันเมื่อคืนก่อนเจ้ายังอ้อนออดพี่กระซิกกระซียังสุขสันต์แต่มาบัดนี้เจ้ามีคู่อื่นให้พี่คมคืนทุกคืนวันโอ้เจ้าดอกโอ้เจ้าดอกว่ารักเล่เจ้ามาถ่ายเทแล้วเฮหันหรือเห็นว่าเขานั้นรูปหล่อพันเนาพันนอแม่แจ่มจันเขาเชื่อน้ำพึ่งหรือโปรยยาหอมแล้วแม่พยอมจึงเชื่อมันเจ้าไม่รู้หรอกแม่แจ่มจิตว่ามันคือยาพิษนะอยู่ในขันลงเห็นกลมจักเป็นดอกบัวเจ้าจะมองมัวชั่วชีวันถ้าเขารักใครคงได้สู่ขอต่อแม่และพ่อยังชายชาญแต่เจ้าลงผิดนะกลับคิดว่าดีจึงหอบผ้านี้ไม่มีเดียฉันเจ้าลืมลูกทุ่งที่มุ่งใจซื้อจนคนเขาลือไปทั่วสุพรรณข้าเที่ยวตามหาเองทั่วบางกอกรีบกลับบ้านนอกเธอจอมควันข้าไม่รังเกียจหรือว่าเดียฉันรู้แล้วแจ่มจันรีบกลับมาเอ้ยข้าไม่รังเกียจหรือว่าเดียฉันรู้แล้วแจ่มจันรีบกลับมาเอ้ยโอ้ละนายหน่อย
จานผัดจานหมักต้องแม็กกี้เท่านั้นฝาเหลืองผัดกลมกล่อมฝาเขียวหมักเข้าเนื้อหอมอร่อยถึงรสต้องแม็กกี้ กระท่อมปลายนาหลังนี้ไงล่ะเจ้าคือยาวเรือนหอที่สร้างไว้รอคอยนางน้องแม้ไม่ใหญ่โตร้านใช้ตึกสถานวางทองแต่ถ้าเจ้าครองจะยิ่งสวรรค์กระท่อมปลายนาหลังน้อยนี่แหละเจ้าเข้าเมืองฟ้าถ้าได้แก้วตามังเพียงหวานน้องครองเป็นราชินีส่วนที่จะเป็นราชันร่วมกันสร้างสรรค์วิมานปลายนาจากแรงงานหยาดเหงื่อที่สร้างขึ้นเพื่อนวลน้องเพื่อเราทั้งสองร่วมครองวิวาโปรดเห็นใจพี่มาเป็นเทพีกระท่อมปลายนาที่รักแก้วตายิ่งกว่าดวงใจกระท่อมปลายนาหลังน้อยยังคอยเจ้ายังเฝ้าคอยน้องเป็นผู้ครอบครองรังต้นไม้แม้ย่างเดือนออกพรรษาเสร็จเกี่ยวในนาเมื่อใดจะไปสู่ขอตามประเพณีจากแรงงานหยาดเหงื่อที่สร้างขึ้นเพื่อนวลน้องเพื่อเราทั้งสองร่วมครองวิวาโปรดเห็นใจพี่มาเป็นเทพีกระท่อมปลายนาที่รักแก้วตายิ่งกว่าดวงใจกระท่อมปลายนาหลังน้อยยังคอยเจ้ายังเฝ้าคอยน้องเป็นผู้ครอบครองครั้งต้นไม้แม้ย่างเดือนออกพรรษาเสร็จเกี่ยวในนาเมื่อใดจะไปสู่ขอตามประเพณี
แท้ที่มีนานาแอสซินใช้ชีวิตทำสิ่งที่รักได้ทุกวันด่วนเล่นขึ้นเมืองปทุมเรือด่วนวิ่งไปเหมือนหัวใจพี่ตกหลุมที่หลงรักแม่เนื้อนุ่มแม่ค้าตามชาวบ้านไม่เห็นเนื้อนวลที่นั่งรำรวนใจมุนเวียนคอยหนักน้องที่ท่าเทียนเที่ยวเรือเปลี่ยนไม่เห็นหน้าแฟนเรือด่วนกลับไปมือหัวใจพี่ปวดแสนไม่พบหน้าแม่เนื้อแน่แม่ค้าบ้านเถิดตาตามเฝ้ามองหาแม่ค้าหน้าหนูเที่ยวเรือด่วนน้องที่มองชมใครเห็นแม่ค้าตาคงมาซื้อลำไยงอกส้มอีกทั้งขนมให้ขายเสมอแม่ค้าหน้านวลเคยนั่งเรือด่วนสายบ้านเดินยายหลบหน้าตานี้เป็นเห็นเรือด่วนเล่นเคยฝากจดหมายนายท้ายเรือให้เสมอที่ลงคอยน้องเกินเฝ้าหลงคอยเธอท่าเทียนทุกวันมองว่าดีกว่าวนเลยว่าเองใส่คนเล็กคือยังดีกว่าน้ำท่วมปีนี้ฟ้าล้นมีแต่คราบน้ำตาปีนี้น้ำขึ้นบนเลิงตาน้ำตาไหลเข้าตาจมน้ำท่วมใต้บุญกระนั้นซ้ำซ้อนเหมือนเสียงของนกกระบุนน้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคนเพราะต้องพบกับความยากจนเงินคนหมดเนื้อกินโยบ้านที่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์เหมือนกันไปทุกครอบครัวพื้นเนื้อก็ร่มไรแรงก็จมไปทั่วที่เก่งเหมือนคนหมดตัวแล้วนะแก้วตาน้ำท่วมที่ต้องผิดหวังชอกช้ำเช้าคำปล่อยน้ำขึ้นไปมาน้ำอยู่บ้านนั้นไม่อาทรที่สักตาไม่มาช่วยพี่สักน้ำตาให้มาลองที่บ้าน
ชวนให้คิดอนิจจังทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรังย่อมผุพังตามกาลเวลาจะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกาอย่าได้หวังดังปรารถนาองค์พระพุทธาท่านตรัสสอนไว้เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชราแก่อาคราวแก่สมปัญญาทั่วภารามีถมไปเจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีพ้นใครๆสัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจเกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้นใครหลงคิดหลงติดอัตตาว่าใจแจ้งกมลแม้นใครปลงได้คงสุขล้นชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวาแต่กุศลผลกรรมทำมาย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุนส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญสุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณได้ก่อทำมาติดอัตตาว่าใจแจ้งกมลแม้นใครปลงได้คงสุขล้นชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวาแต่กุศลผลกรรมทำมาย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุนส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญสุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณได้ก่อทำมาตำนาน
1,300 กว่าปีแม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อยพร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอยสลับก้อนหินใหญ่น้อยร้อยเรียงหน้าอัศจรรย์พระธาตุสีทองแงนมองฝูงพึ่งทำรังช่างมีมนต์ขลังพลังศักดิ์สิทธิ์บนนั้นกล่าวคำไหว้สากราบสักการะคนลุกคนชันสัมผัสถึงสายสัมพันธ์คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญวัดดอยน้อยอยู่กลางยอดดอยโรยต่ออำเภอดอยเหล่าเขตติดต่อป่าสางลำพูนเดินทางปลอดภัยจากเชียงใหม่หรือสายลำพูนยินดีต้อนรับนักบุญมาร่วมสร้างทานบารมีตี3 ตี 4เปิดสถานีฟังตุลุงยองนักเทศเสียงทองชื่อเสียงดังก้องทั่วฟ้าธานีตัวจริงเสียงจริงวัดดอยน้อยแม่จามเทวีต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธามาร่วมสร้างบุญวัดดอยน้อยอยู่กลางยอดดอยโรยต่ออำเภอดอยเหล่าเขตติดต่อป่าสางลำพูนเดินทางปลอดภัยจากเชียงใหม่หรือสายลำพูนยินดีต้อนรับนักบุญมาร่วมสร้างทานบารมีตี3 ตี 4เปิดสถานีฟังตุลุงยองนักเทศเสียงทองชื่อเสียงดังก้องทั่วฟ้าธานีตัวจริงเสียงจริงวัดดอยน้อยแม่จามเทวีต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธามาร่วมสร้างบุญอันสมบัติพระสถานบริวารพร้อมจะห้อมล้อมเราไว้ได้เพียงหนพอชีพดับทับถมดินสิ้นฝูงชน